ได้เพราะว่าตอนนี้ก็ยังรับสมัครอยู่อายุไม่เกินถ้ายังไม่จบปริญญาโททางด้านศาสนา Master of Divinity อายุไม่เกิน36แต่ถ้าอายุที่จบMaster of Divinity ที่จะเป็นอนุศาสนาจารย์ต้องอายุไม่เกิน42เป็น full time ถ้าเป็น part time อายุไม่เกิน46ถ้าเป็น part time นะครับตอนนี้สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำกับทางเจ้าหน้าที่ที่นี่ครับโดยเฉพาะทางมหาจุฬาเนี่ยถ้าทางมหาจุฬาได้เปิดหลักสูตรอนุศาสนาจารย์ทางพระพุทธศาสนาก็คือ Master of Divinity in Buddhist Chaplaincy นะครับถ้าเปิดหลักสูตรนี้ได้นะครับอย่างต่ำ72เครดิตเนี่ยเราสามารถแต่เป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษนะครับเราสามารถโอนมาสมัครเป็นอนุศาสนาจารย์ที่อเมริกาได้เลยครับไม่ต้องไปเรียนอื่นไม่ต้องไปเรียนอย่างอื่นแต่ว่าทางศาสนาเนี่ยสามารถโอนมาสมัครเป็นอนุศาสนาจารย์ได้เลยแต่ว่าอย่างต่ำต้อง72เครดิตนะครับอย่างต่ำต้อง72เครดิตแล้วก็ภาษาท่านต้องดีครับแล้วก็สามารถqualification ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คืออยากจะให้มีถ้าเรามีเขาเรียกว่าอนุศาสนาจารย์ก็คืออะไรตรงเมื่อวานนี้ใช่ไหมเห็นพระอาจารย์บอกว่ามีประชุมพระธรรมทูตคฤหัสถ์สายคฤหัสถ์นะครับถ้าเรามีโปรแกรมนี้ก็คือเป็นว่าที่อนุศาสเป็น Buddhist Minister แบบนี้ครับเราสามารถมาเป็นอนุศาสนาจารย์ได้เลยครับอีกอย่างหนึ่งครับตรงนี้ก็คือตรงนี้อยากจะให้มีแล้วก็ถ้าทางสมัชชาเนี่ยทางสมัชชาสงฆ์นะครับได้ขออนุมัติเป็น endorser ก็คือคนรับสมัครเป็นถ้าใครที่จะมาเป็นอนุศาสนาจารย์ในอเมริกาทั้งหมดเนี่ยต้องเป็น endorser นะครับเป็น Department of Defense endorsing agency ก็คือเป็นคนอนุมัติว่าคนนี้มีคุณสมบัติที่จะเป็นอนุศาสนาจารย์ในกองทัพได้ถ้าทางสมัชชาสงฆ์ของเราเนี่ยครับได้ขอเป็นเจ้าหน้าที่แผนกรับสมัครอย่างนี้ครับเราสามารถคนที่จะมาสมัครเป็นอนุศาสนาจารย์ในอเมริกาทั้งหมดเนี่ยต้องมาผ่านสมัชชาแล้วก็ทางสมัชชาสงฆ์สามารถเซ็นอนุมัติว่าคนนี้มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นอนุศาสนาจารย์ได้ก็สามารถไปสมัครได้ครับก็คือในส่วนหนึ่งอยากจะแนะนำอยากจะแบบให้ความร่วมมือกับทางสมัชชาสงฆ์ครับก็คือ1ถ้าเราเป็นendorsing agent สำหรับDepartment of Defense เนี่ยเราก็จะติดต่อกับทาง Department of Defense ได้โดยตรง2ถ้าทางมหาจุฬาเปิดหลักสูตรอนุศาสนาจารย์72เครดิตเนี่ยเราสามารถมาเป็นอนุศาสนาจารย์โดยตรงได้เลยครับที่กองทัพอเมริกาได้เลยครับดังนั้นก็ขอฝาก2เรื่องนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งถ้าพระธรรมทูตท่านใดนะครับหรือว่าที่ศิกขาลาเพศไปแล้วอยากจะเป็นอนุศาสนาจารย์ก็สามารถติดต่อผมได้ครับตอนนี้ผมเป็นเจ้าหน้าที่แผนกรับสมัครอนุศาสนาจารย์โดยตรงนะครับติดต่อผมได้ครับขอบคุณมากนะครับอนุโมทนาบุญพันตรีสมยามารสีแล้วก็เป็นอดีตธรรมทูตนะตอนนี้ก็ไปเป็นธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธซึ่งถือว่าถึงแม้จะอยู่ด้านนอกแต่ว่าก็ช่วยงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่นะทำงานร่วมกันกับพระธรรมทูตอย่างเคียงบ่าเคียงไหลต่อไปไปฟังข้อคิดเห็นจากมหาวิทยาลัยที่ผลิตพระธรรมทูตนะครับวันนี้มีครูบาอาจารย์มาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจำนวนมากหลายรูปด้วยกันนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่ผลิตพระธรรมทูตแล้วก็ส่งไปอยู่ในที่ต่างๆทั่วโลกขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระสิทธิวัชรบัณฑิตรองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศได้เมตตาถวายข้อคิดเห็นหรือแสดงข้อคิดเห็นในวันนี้ขอกราบนิมนต์ครับผมขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระธรรมวชิราจารย์รองประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศปฏิบัติหน้าที่แทนพระเดชพระคุณพระพรหมโมลีประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระเทพวชิรวิเทศประธานสมัชชาสงฆ์ไทย
ในสหรัฐอเมริกา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาทุกท่านทุกรูป ขอถวายความนับถือมายังคณะพระธรรมทูตสายต่างประเทศทุกรูปทุกรุ่นที่ปฏิบัติศาสนกิจณสหรัฐอเมริกาด้วยวิริยะอุตสาหะและด้วยความเสียสละในการนี้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ ในนามของศาสตราจารย์ดร.พระพรหมวัชรธีราจารย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาซึ่งนำโดยพระเดชพระคุณพระเทพวชิรวิเทศที่ได้เมตตาต่อคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่แห่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยด้วยการให้เกียรติและให้โอกาสได้มาร่วมบำเพ็ญบุญกิริยาสามัคคีธรรมและบำเพ็ญสารานิยธรรมในการนี้ซึ่งในการนี้กระผมก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่นำคณะผู้บริหารจากวิทยาลัยพระธรรมทูตได้มาจัดโครงการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ภาคพื้นอเมริกาครั้งที่ 4ที่วัดมงคลรัตนารามแห่งนี้ซึ่งเมื่อปีที่แล้วก็ได้จัดอยู่ที่วัดพุทธธรรมมหานครชิคาโกก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ที่ได้มีโอกาสมาร่วมประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาสมัยสามัญครั้งที่ 18 ครั้งที่ 48ในวันนี้นะครับสำหรับกระผมในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการดำเนินงานโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศซึ่งได้รับผิดชอบมาตั้งแต่ปี 2566 รุ่นที่ 29 จนถึงปัจจุบันก็ได้สนองนโยบายของมหาวิทยาลัยรับใช้กิจการงานคณะสงฆ์แล้วก็ทุ่มเทวิริยะอุตสาหะพร้อมกับคณะทำงานวิทยาลัยพระธรรมทูตซึ่งมีพระครูสุตตะรัตนบัณฑิตผู้อำนวยการวิทยาลัยพระธรรมทูตเป็นเลขานุการก็ได้จัดโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศมาตั้งแต่รุ่นที่ 29 จนถึงรุ่นปัจจุบันนี้คือรุ่นที่ 32ในรุ่นที่ 32 นี้เนี่ยมีพระสงฆ์มาสมัครเข้ารับการอบรมเป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณเกือบ500 รูปแล้วก็ได้มีการสอบคัดเลือกผู้มีคุณสมบัติผ่านเกณฑ์มาตรฐานตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดจำนวน150 รูปผ่านการสอบข้อเขียนและสอบสัมภาษณ์มีคุณสมบัติเข้ารับการอบรมเป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศจำนวน119 รูปนะครับจาก500 รูป119 รูปนี้ก็มีท่านที่มีสุขภาพไม่อำนวยก็ทำการลาออกไปก็เหลือ118 รูปได้ทำการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศตั้งแต่วันที่ 7 เดือนมีนาคมจนถึงวันที่ 5 เดือนมิถุนายนเป็นระยะเวลา 3 เดือนปีนี้ถือว่าทางโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศได้รับเกียรติจากองค์กรความร่วมมือทั้งในประเทศและต่างประเทศในการพัฒนาทักษะการเผยแผ่พุทธศาสนาจากองค์กรนานาชาติเข้ามามีบทบาทและมีส่วนร่วมหลายองค์กรด้วยกันในประเทศก็ได้แก่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งในการนี้ก็ได้รับเกียรติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในการโดยท่านปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ให้เกียรติและก็ให้โอกาสในการทำงานร่วมกันกับมหาจุฬาซึ่งนอกเหนือจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมและก็องค์กรภาคีเครือข่ายความร่วมมือในประเทศเป็นประจำทุกปีที่ผ่านมาปีนี้กระทรวงพม.ได้เข้ามามีบทบาทช่วยในการเสริมทักษะพัฒนาทักษะให้กับพระธรรมทูตหลายด้านด้วยกันทั้งในด้านเรื่องเกี่ยวกับการจัดทำคัมภีร์คันเทศในการเรื่องจัดสวัสดิการและก็ทางสังคมสงเคราะห์ให้แก่พระธรรมทูตโดยก็ได้มีการฝึกอบรมอย่างเข้มแข็งนะครับที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยโดยท่านปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เข้ามามีบทบาทและมีส่วนร่วมในการนี้นอกจากนี้ก็เราก็ได้รับเกียรติจากสถานเอกอัครราชทูตในประเทศไทยหลายท่านด้วยกันมีเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตปูตานประจำประเทศไทย
เอกอัครราชทูตศรีลังกาประจำประเทศไทย แล้วก็ที่น่าประทับใจก็คือท่านเอกอัครราชทูตคาซัคสถานประจำประเทศไทย ซึ่งท่านไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนา แต่ท่านสนใจโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ได้แสดงหนังสือแจ้งความจำนงเพื่อที่จะมาร่วมสังเกตการณ์และมาเป็นวิทยากรบรรยาย ถวายความรู้ให้แก่พระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ 32 ก็ถือว่านับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง นอกจากนี้ในปีนี้เราก็ได้รับเกียรติจากสำนักจุฬาราชมนตรี โดยมีกัลยาณมิตรซึ่งเป็นชาวมุสลิมพร้อมกับสภาคริสเตียน แล้วก็ทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูในประเทศไทยเข้ามามีส่วนร่วมในการนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาภาคีเครือข่าย องค์กรความร่วมมือให้แก่พระธรรมทูตสายต่างประเทศ เพื่อที่ให้มีกัลยาณมิตรและก็มีเน็ตเวิร์กในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วในปีนี้ทางโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศของมหาวิทยาลัยก็ได้รับเกียรติและเป็นสิริมงคลอย่างสูงสุด โดยท่านสมเด็จไวโรจนรินทร์โปเชแห่งราชอาณาจักรภูฏาน ซึ่งทางพระราชวงศ์ของราชอาณาจักรภูฏานได้แสดงความจำนงมาที่มหาจุฬาเพื่อจะขอให้ท่านสมเด็จไวโรจนรินทร์โปเชจากภูฏานมาอบรมเป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศ เมื่อวันที่ 11 เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ท่านก็เสด็จมาเข้ารับการอบรมเป็นพระธรรมทูตประหนึ่งว่าเป็นพระสงฆ์ที่เข้ารับการอบรมกระผมก็ได้นำเรียนถามท่านว่าจะเสด็จมาที่มจรในฐานะเป็นเจ้านายหรือพระบรมวงศานุวงศ์หรือว่าจะเสด็จมาในฐานะเป็นพระสงฆ์ที่เข้ารับการอบรมท่านก็ทางสถานเอกอัครราชทูตภูฏานก็บอกว่าท่านขอเสด็จมาในฐานะเป็นพระรูปหนึ่งเป็นนักบวชเป็นพระ เพราะฉะนั้นเราก็ปฏิบัติท่านในฐานะที่ท่านเป็นในฐานะที่พระองค์เป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศ แล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติและเป็นสิริมงคลเป็นประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่ได้รับเกียรติและได้รับโอกาสจากพระบรมวงศานุวงศ์แห่งราชอาณาจักรภูฏานนะครับ อันนี้ก็แล้วในช่วงที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 4 เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเป็นการประชิมนิเทศและประธานวุฒิบัตรท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตายานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงมีพระบัญชาให้ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนในการเป็นองค์ประธานวุฒิบัตรและให้โอวาทในพิธีนะครับซึ่งในปีนี้มีพระธรรมทูตที่สำเร็จการศึกษาอบรมเป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศจำนวน118รูปรวมทั้งพระธรรมทูตสมทบพระธรรมทูตกิติมศักดิ์พระธรรมทูตนานาชาติกิติมศักดิ์พระธรรมทูตกิติมศักดิ์ธรรมทูตคฤหัสถ์กิติมศักดิ์ธรรมทูตคฤหัสถ์กิติคุณแล้วก็มียุวธรรมทูตเกียรติคุณในการนี้ด้วยในพิธีก็มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์แล้วก็มีพระราชมารดาของสมเด็จพระราชาธิราชแห่งราชอาณาจักรภูฏานเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเป็นเกียรติในพิธีมอบประธานวุฒิบัตรในวันที่ 4 เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติและเป็นสิริมงคลแก่พระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ 32แล้วก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของวงการพระธรรมทูตไทยที่ได้รับเกียรติจากคณะสงฆ์นานาชาติซึ่งปีนี้มีพระสงฆ์นานาชาติเดินทางไปร่วมเป็นเกียรติในพิธีหลายประเทศด้วยกันทั้งจากศรีลังกาจากเมียนมาจากจีนไต้หวันจากฮ่องกงจากอินโดนีเซียจากสิงคโปร์มาเลเซียแล้วก็ประเทศอื่นๆได้มาร่วมเป็นเกียรติในพิธีก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจและเป็นความปราบปลื้มใจต่อวงการคณะสงฆ์ไทยที่ได้มีโอกาสได้แสดงบทบาทของพระธรรมทูตสายต่างประเทศแห่งราชอาณาจักรไทยให้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์แก่คณะสงฆ์ในแวดวงนานาชาตินะครับในส่วนของโครงการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ในช่วงที่ผ่านมาโดยปีนี้ทางวิทยาลัยพระธรรมทูตนอกจากร่วมมือกับสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาจัดประชุมแล้วก็อบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ที่ภาคพื้นอเมริกาที่วัดมงคลรัตนารามเมื่อ
วันที่ 11-12 ที่ผ่านมา ในเดือนกรกฎาคมปฏิทินการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ซึ่งญาติโยมทั้งหลายประสงค์จะเดินทางไปร่วมสังเกตการณ์หรือเป็นเกียรติในพิธีก็มีปฏิทินตารางออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือในวันที่ 11-12 เดือนกรกฎาคมจัดอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ภาคพื้นเอเชียครั้งที่ 2 ที่วัดระฆังญี่ปุ่นมหานครโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับส่วนวันเดือนสิงหาคมมีการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์อยู่2ที่ก็คือในวันที่7 8 9ถ้าจำไม่ผิดนะครับมีการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ที่มหานครจาการ์ตาร่วมกับวัดพระธรรมกายที่อินโดนีเซียที่นครจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียและในปลายเดือนสิงหาคมวันที่28 29 30จัดอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ร่วมกับสมัชชาสงฆ์ไทยในฮ่องกงและวัดพระธรรมกายฮ่องกงในการจัดอบรมในเดือนสิงหาคมส่วนในเดือนกันยายนจะมีการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ที่นครเฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์ร่วมกับสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรปจัดอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ที่ประเทศฟินแลนด์ระหว่างวันที่ 19-20 เดือนกันยายนนะครับส่วนในเดือนพฤศจิกายนทางมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยร่วมกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วก็กระทรวงอื่นๆซึ่งจะได้แจ้งให้ทราบต่อไปจะมีการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ในประเทศแล้วก็มีการอบรมยุวธรรมทูตคฤหัสถ์ด้วยเพื่อเป็นการฝากพระพุทธศาสนาไว้กับคนรุ่นต่อไปนะครับซึ่งนอกจากนี้ในปีนี้ทางวิทยาลัยพระธรรมทูตได้เปิดหลักสูตรเพิ่มขึ้นมาอีก1หลักสูตรคือหลักสูตรประกาศนียบัตรเพื่อการเผยแผ่พุทธศาสนาก็นอกจากหลักสูตรประกาศนียบัตรพระธรรมทูตสายต่างประเทศซึ่งมีการเรียน1 ปีแล้วก็มีหลักสูตรปริญญาโทสาขาพระธรรมทูตซึ่งมีพระสงฆ์มาสมัครเป็นจำนวนมากเราก็มีการสอบคัดเลือกวัดคุณสมบัติไปในบางส่วนสำหรับปริญญาโทส่วนหลักสูตรประกาศนียบัตรก็จะมีการสอบคัดเลือกในวันที่ 17 นี้ก็มีพระสงฆ์มาสมัครเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นพัฒนาการอีกก้าวหนึ่งของวิทยาลัยพระธรรมทูตที่ได้มีโอกาสสนองนโยบายของคณะสงฆ์รับใช้พระพุทธศาสนาแล้วก็ได้มีบทบาทแล้วก็มีส่วนสำคัญเล็กๆน้อยๆในการที่จะช่วยจันลงพระพุทธศาสนาให้เจริญวัฒนาสถาพรสืบต่อไปสุดท้ายในนามของพระเดชพระคุณองค์อธิการบดีพระพรหมวัชรธีราจารย์ก็ขอกราบขอบพระคุณสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาโดยมีพระเดชพระคุณพระเทพวชิรวิเทศประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาทุกท่านและพระธรรมทูตสายต่างประเทศทุกรูปจำได้ว่ามีทั้งรุ่นที่1จนถึงรุ่นที่31ซึ่งได้มาทักทายผมก็รู้สึกปลาบปลื้มปีติยินดีที่ได้เห็นความเจริญรุ่งเรืองของพระธรรมทูตสายต่างประเทศโดยมีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นศูนย์กลางในการผลิตพระธรรมทูตก็ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของทุกท่านมาในโอกาสนี้ด้วยความเคารพครับครับกราบขอบพระคุณในเมตตาของพระเดชพระคุณนะครับที่ได้นำข่าวดีๆมาบอกพระธรรมทูตนะครับต่อไปขอนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูศรีรัตนธรรมวิเทศนะครับรองประธานองค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์เมตตาได้แสดงความคิดเห็นขอเวลา5 นาทีนะครับจะพูดจากตรงนู้นใช่ไหมครับขอนิมนต์เอาไมค์ไปถวายท่านด้วยหรือว่ามาตรงนี้ครับจะได้เห็นชัดๆนะครับเพราะว่าวันนี้ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกนะครับใช้โปรแกรม StreamYard ถ่ายทอดไปได้8 ช่องทางนะครับทั้ง Facebook YouTube Twitter Instagram นะครับคนที่อยู่ที่ไหนก็สามารถรับชมได้นะครับหรือว่าจะช่วยกันเผยแผ่ก็สามารถกดแชร์กดไลค์ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานฝ่ายถ่ายทอดสดนะครับขอนิมนต์ครับจะให้นั่งพูดเขาต้องได้ไหมขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระธรรมวชิราจารย์รองประธานสำนักกำกับดูแลพระธรรมทูต
ไปต่างประเทศพระเดชพระคุณพระเทพวชิรวิเทศประธานสมัชชา พระเดชพระคุณพระมงคลรัตนวิเทศและพระเถรานุเถระทุกรูปขอถวายความเคารพรักนับถือเพื่อนพี่น้องพระธรรมทูตทุกรุ่น และขอเจริญพรพี่น้องญาติโยมตัวแทนเจ้าหน้าที่สำนักพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวกับผมในนามตัวแทนประธานองค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ในนามเจ้าคุณอาจารย์พระราชวิเทศปัญญาคุณวัดพุทธประทีปกรุงลอนดอนและในนามตัวแทนรองประธานองค์กรพระธรรมทูตวันนี้รู้สึกปลาบปลื้มประทับใจและยินดีเพราะว่าการมาแทมป้าครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วเมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วครั้งแรกที่มาอเมริกาได้ไปช่วยงานท่านอาจารย์ถนัดหลวงตาชีที่วัดวอชิงตันดีซีเมื่อประมาณ24 ปีที่แล้วครั้งแรกอันนี้เป็นครั้งที่2ก่อนอื่นขอรายงานเรื่องราวในอังกฤษแล้วก็ขอนิมนต์ทุกรูปที่ยังไม่เคยไปอังกฤษครับเมื่อกี้หลวงพ่อผมเดินไปทางนู้นท่านบอกว่าอ้าวมาจากไหนผมก็เลยบอกว่ามาจากอังกฤษครับโอ้ยดีจังขอไปอังกฤษได้ไหมบอกว่าไม่ยากหลวงพ่อจะไปวันไหนบอกผมเดี๋ยวผมทำจดหมายนิมนต์ส่วนค่าเครื่องก็ถ้าหลวงพ่อมีก็ไปได้ตลอดแต่ถ้าไม่มีต้องไปจริงๆผมนิมนต์ผมถวายได้ท่านก็สาธุครับฉะนั้นในช่วงนี้ขอนิมนต์ทุกรูปนะครับองค์ไหนยังไม่เคยไปอังกฤษโดยเฉพาะอังกฤษเมืองที่ดังคือเมืองไหนครับตักกศิลาอังกฤษมี2 เมืองไม่ใช่แมนเชสเตอร์นะครับผมอยู่แมนเชสเตอร์20 ปีอยู่เบอร์มิงแฮม5 ปีอยู่สวิตเซอร์แลนด์1 ปีอยู่เยอรมัน1 ปีครับเมืองที่เป็นตักกศิลาของอังกฤษอายุเกือบ1,000 ปีคือเมืองออกฟอร์ดครับไม่ใช่ออกฟอร์ดนะครับออกเสียงเป็นออกฟอร์ดเป็นเมืองเป็นมหาวิทยาลัยที่สร้างตั้งแต่ปี1096 900 กว่าปีแล้วครับเป็นเมืองตักกศิลาและเมื่อประมาณ9 ปีที่แล้วหลวงพ่อดร.คำหมายได้รับทุนจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของรัชกาลที่9ครับประมาณ10 กว่าปีที่แล้วขอไปได้ถวายทุนให้ตั้งคณะพุทธศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดจำนวน19 ล้านบาทให้พระไทยหรือใครที่ต้องการเรียนพุทธศาสนาที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดไปเรียนได้ครับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนี่ที่จริงเกิดจากบาทหลวงไปเดินไปเปิดโรงเรียนคริสต์วันอาทิตย์ครับตรงที่เกิดขึ้นมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนั่นน่ะท่านอาจารย์ดร.ขมายท่านบรรยายให้ฟังว่าตรงเนี้ยตรงที่เป็นโดมตรงนั้นเป็นเดิมเป็นตลาดขายนัดโคกระบือครับตลาดขายวัวครับออกแปลว่าวัวนะครับตลาดขายวัวท่าวัวออกฟอร์ดคือท่าขายวัวบาทหลวงก็เกิดแนวคิดเราน่าจะเอาพวกลูกหลานชาวบ้านที่มาขายวัวขายควายนี่มาเรียนหนังสือก็เลยตั้งตลาดคอกงัวกลายเป็นตลาดนัดวิชาการตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเปิดได้ประมาณเกือบ100 ปีมีคดีเกิดขึ้นกลางออกฟอร์ดคือโสเภณีถูกข่มขืนแล้วก็ฆ่าปิดปากครับปรากฏว่ามีการสอบสวนอาจารย์ท่านหนึ่งถูกจับได้ว่าเป็นคนฆาตกรรมก็เลยมีศาลเตี้ยจับเชือกแขนคอครับคณาจารย์ลูกหนึ่งไม่เอารูปอื่นคนอื่นไม่พอใจก็เลยประท้วงอพยพไปตั้งมหาวิทยาลัยใหม่ชื่อว่าเคมบริดจ์เคมแปลว่าสะพานบิดเคมแปลว่าคลองบิดแปลว่าสะพานข้ามคลองครับถ้าไปเมืองนี้จะมีคนพายเรือครับพายเรือข้ามคลอง2 มหาวิทยาลัยนี้ก็เลยแตกแยกกันไปโทษทีที่แค้นที่พวกอาจารย์เพื่อนถูกฆ่าก็เลยย้ายไปตั้งมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ครับนี่ที่มาของ2 เมืองดังที่เป็นตักกศิลาครับต่อมาเข้ามาสู่ปัจจุบันพุทธศาสนาไทยเข้าอังกฤษปีประมาณพ.ศ. 2000
2501 รัฐบาลไทยให้เงินงบประมาณ2ประเทศที่ให้พุทธศาสนาไปสร้างวัดหนึ่งคือที่วัดพุทธคยาอินเดียครับได้เงินงบประมาณให้ไปสร้างฉลองพุทธศาสนา 2,500 ปี อีกวัดหนึ่งคือวัดพุทธประทีปกรุงลอนดอนแต่ไปปีพศ 2001 นั้นไปเช่าบ้าน2 ห้องนอนเล็กๆเช่าอยู่5 ปีค่อยซื้อที่ปัจจุบันได้ปี 2007 ฉะนั้นพุทธประทีปจะครบ66 ปีของการตั้งวัดและจะมีพิธีฉลองประมาณเดือนสิงหาครับองค์ไหนจะไปก็นิมนต์นะครับทำบุญครบรอบ66 ปีของพุทธศาสนาไทยในอังกฤษนะครับอันนี้คือสรุปวัดในอังกฤษตอนนี้ที่เป็นมหานิกาย25เป็นวัดจานี่หมดแล้วประมาณ15ก็เป็นนี่อยู่ใหญ่ล้วนแต่เป็นกำลังใจให้ญาติโยมได้มีที่พึ่งนะครับส่วนวัดสายหลวงปู่ชานีมีทั้งหมด4 วัดมีพระอย่างยกวัดอมรวตรีวัดอมรวดีนี่มีพระประมาณ28 รูปพระฝรั่งนะครับพระไทยประมาณ2 รูปแล้วก็ในส่วนงานอื่นๆงานเผยแพร่นะครับผมเองในฐานะเป็นรองประธานนะแล้วก็มาทำหน้าที่อาจารย์คุณที่อังกฤษนะมีความหลายท่านมีความรู้สึกว่าอังกฤษทำไมมันเข้ายากเข้าไม่ยากครับเข้าง่ายองค์ไหนยังไม่เคยไปต้องรีบไปนะครับองค์ไหนไปแล้วอยากไปก่อนนิมนต์ครับนะครับ สรุปการทำงานที่อังกฤษนั้นโดยตอนนี้โดยเฉพาะทางบทบาทของพระสงฆ์ไทยในอังกฤษมีเยอะหรือสอนในคุกผมนี่ก็เข้าคุกหลายรอบแล้วครับโดยเฉพาะคนที่ติดคุกประเทศอังกฤษติดคุกสามารถโทรหาพระโทรหาใครก็ได้เขาจะโทรมาคุยสนทนาธรรมแล้วก็นิมนต์ไปเยี่ยมนะครับสรุปก็คือว่าที่อังกฤษนั้นมีการทำงานนะพระสงฆ์ทั้งหมดตอนนี้ประมาณ60-70 รูปงบประมาณค่าใช้จ่ายก็ตามมีตามเกิดแต่ละวัดนะครับส่วนองค์กรเกิดขึ้นประมาณปี 2005 นะครับยังเกิดขึ้นไม่นานยังเกิดขึ้นใหม่และที่สำคัญอังกฤษไม่ขึ้นกับยุโรปครับยุโรปก็ไม่จะให้ขึ้นแต่ว่าอังกฤษไม่ยอมขึ้นที่จริงพระก็อยากขึ้นอยู่หรอกครับแต่ว่าเห็นว่าอังกฤษออกนอกยุโรปอังกฤษก็ผมก็เลยต้องออกตามเอาละครับฝากเป็นกำลังใจว่าพระคุณท่านทุกรูปนะเราทำงานกันในต่างประเทศนี่เมื่อกี้ท่านอาจารย์ชื่อได้นะอาจารย์โสบินท่านกระซิบผมว่าครั้งที่แล้วเนี่ยไปที่มหาจุฬาไปขอดูสำนักงานพระธรรมทูตสายต่างประเทศปรากฏว่าถูกปฏิเสธไม่ให้ไปดูอาจารย์โสบินท่านกระซิบผมก็เลยเป็นพายกระซิบต่อครับผมสรุปพวกเราท่านทั้งหลายที่ทำงานต่างประเทศนี่ผมได้วิเคราะห์ว่าพระธรรมทูตต่างประเทศนี่อดทนเป็นเลิศประเสริฐขยันยึดมั่นกตัญญูรู้ระเบียบวินัยมีใจเมตตาและพัฒนาชุมชนพระธรรมทูตทุกรูปที่อดทนอย่างยิ่งเลยนะถ้าอดทนไม่เป็นเลิศเนี่ยไม่ได้เป็นทหารนะครับ เมื่อกี้พันตรีสมญาก็เป็นเพื่อนธรรมทูตรุ่นที่7กลางเต็นท์กลางกฎใกล้ๆกันครับแล้วก็มีอเนกนะรุ่นที่7นี่เป็นรุ่นที่ยังเป็นเจ้าวาดอยู่ไม่ต่ำกว่า10 กว่ารูปในอเมริกาส่วนที่อังกฤษก็จะมีผมรูปเดียวเอาละขอบพระคุณที่ในโอกาสแล้วก็ในการเสนอแนะไม่ขอเสนอแนะเพียงแต่ว่าเป็นปลื้มใจประทับใจที่เห็นองค์กรพระธรรมองค์กรสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกานี้พระคุณท่านพระเดชพระคุณล้วนแต่เสียสละเอาชีวิตเป็นเดิมพันนะแม้เราจะทราบว่าความชั่วในโลกล้วนเหลือหลายรอบลุมกายใจเกินแท้จะหาสิ่งอื่นใดช่วยแก้หรือไหวเว้นไว้แต่ความดีช่วยแก้เข้าแก้ช่วยทันท่านหลวงพ่อสมเด็จพุทธาจารย์อาสภะกราบขอบพระคุณกราบขออนุโมทนาครับผมสวัสดีครับขออนุญาตนิดนึงจันปิยะท่านที่จะขึ้นถวายคำแนะนำต่อไปก็
ไม่ต้องทักที่ประชุมนะครับ เสียเวลาว่าผมคือใครแล้วก็ว่าไปเลย ทีนี้อยากจะคือพวกผมเนี่ยอยากจะรู้ว่าองค์กรที่ท่านอยู่เนี่ยหรือว่าองค์กรในประเทศนั้นๆน่ะที่จะขึ้นนำเสนอเนี่ยเป็นองค์กรแบบไหนทำอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็คล้ายๆว่าที่นี่อยากจะรู้เพราะบางที่ไม่รู้เลยครับว่าองค์กรที่ว่านี่บริหารงานยังไงอยากจะรู้การบริหารงานขององค์กรนั้นๆนะครับผมเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากครับขอบคุณมากครับไม่ต้องทักที่ประชุมครับกับผมคือใครว่าไปเลยครับ ครับกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณนะครับ ที่เมตตา ต่อไปนิมนต์จากญี่ปุ่นครับ พระครูรัชอุทัยรัชวิเทศนะครับนิมนต์ครับผมจากญี่ปุ่นนะครับ กราบถวายความเคารพครับผมกับผมพระครูไทยรัชวิเทศในนามพระเดชพระคุณพระราชรัชวิเทศประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในญี่ปุ่นใกล้ขอกล่าวกับที่ประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในอเมริกาการเผยแผ่พระศาสนาในประเทศญี่ปุ่นนั้นโดยเฉพาะจากพระสงฆ์เถรานุเถระพระธรรมทูตของเราสมัชชาสงฆ์ไทยในญี่ปุ่นนั้นก่อตั้งมาประมาณ5 ปีครับผมในระหว่าง5 ปีนี้เรามีวัดใน วัดสมาชิก27 วัดกระจายอยู่ในหลายๆเมืองในแนวทางการบริหารงานการปกครองการทำงานนั้นผมขอชี้แจงใน2 เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือว่าการเผยแผ่ประเทศญี่ปุ่นนั้นเป็นประเทศที่เติบโตมาภายใต้วัฒนธรรมชินโตและพุทธศาสนามหายานพูดถึงศาสนาพุทธมหายานนั้นก็มีหลากหลายนิกายเมื่อคณะสงฆ์พระธรรมทูตเราฝ่ายเถรวาทได้เข้าไปเผยแผ่ศาสนาในประเทศญี่ปุ่นนั้นเหมือนกับว่าพวกเราได้นำสัจธรรมของพระพุทธเจ้าในอีกมุมหนึ่งเข้าไปนำเสนอให้กับชาวพุทธในประเทศญี่ปุ่นได้รับทราบซึ่งการเผยแผ่นั้นก็เป็นไปด้วยดีครับผมไม่ได้รับการต่อต้านการต่อต้านนั้นจะเป็นไปในลักษณะที่บางสิ่งบางอย่างที่พวกเราเข้าไปแล้วกระทำก็ร่วมกันกระทำแล้วก็กระทบกับคนท้องถิ่นอันนั้นคิดว่าคงจะไม่ใช่ปัญหาเฉพาะที่เกิดขึ้นกับพุทธศาสนาเถรวาทของเราอย่างเดียวเกี่ยวกับวัฒนธรรมอื่นๆแล้วก็ศาสนาอื่นที่เข้าไปด้วยแต่โดยเฉพาะศาสนาพุทธเถรวาทของเรานั้นคิดว่าค่อนข้างเข้ากับสังคมญี่ปุ่นได้ไม่ยากครับผมเพราะอะไรเพราะว่าพวกเรานั้นกับคนญี่ปุ่นมีความคุ้นเคยกันแต่โบราณด้วยภายใต้พื้นฐานวัฒนธรรมพุทธเหมือนกันการสั่งสอนพระศาสนาในแนวทางเถรวาทในประเทศญี่ปุ่นนั้นสมัชชาสงฆ์ไทยในญี่ปุ่นจึงให้อิสระครับผมให้อิสระในการเผยแผ่ไม่ว่าท่านทั้งหลายจะจบจากสำนักไหนมีความชำนาญในเรื่องแนวปฏิบัติอันใดอาจารย์ไหนก็ตามทุกคนสามารถนำสิ่งที่ตัวเองชำนาญนั้นไปเผยแผ่และสั่งสอนแก่ชาวพุทธในประเทศญี่ปุ่นได้ตราบใดที่วิธีปฏิบัตินั้นไม่ขัดต่อกฎหมายและจารีตประเพณีอันดีงามของญี่ปุ่นเพราะญี่ปุ่นนั้นเคยมีบาดแผลเกี่ยวกับความเชื่อซึ่งเป็นบาดแผลครั้งใหญ่ที่เป็นบทเรียนของญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยศาสนาพุทธของเราโดยเฉพาะเถรวาทนั้นเป็นศาสนาหรือว่าเป็นความญี่ปุ่นนั้นเคยอยู่ที่ความสามารถของเราพระธรรมพูดว่าสามารถที่จะนำคำสอนของพระพุทธเจ้าในแนวเถรวาทนั้นไปสู่คนญี่ปุ่นอย่างไรวิธีการก็สำคัญครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสมัชชาสงฆ์ได้กำหนดนโยบายหรือว่ารูปแบบตายตัวว่าจะต้องเป็นแนวทางนั้นแนวทางนี้ท่านถนัดแนวไหนท่านสามารถเผยแผ่ไปในแนวนั้นได้เลยคนญี่ปุ่นรับได้ครับผมถ้าเขารับไม่ได้เขาจะถอยออกไปเองอันนี้คือการเผยแผ่แนวที่1ในการปกครองในการจัดการเรื่องเกี่ยวกับวัดในสมัชชาสงฆ์อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากสำคัญกว่าทุกเรื่องครับผมคิดว่าวัดในญี่ปุ่นก็ดีหรือว่าวัดในสหรัฐอเมริกาก็ดีก็คงจะเจอปัญหาไม่ต่างกันพระเดชพระคุณพระราชวิเทศท่านให้นโยบายว่าวัดทุกวัด
ในในที่ในในการดูแลของสมัชชา พระสงฆ์จะต้องเป็นส่วนสำคัญครับผมเป็นส่วนสำคัญในการบริหารจัดการวัดนั้น ให้เป็นไปอย่างเรียบร้อย ถูกต้องตามหลักกฎหมายของญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นการจัดการภายในวัดก็ดี การแต่งตั้งการตั้งสมาคม หรือองค์กรที่จะมาซัพพอร์ตพระสงฆ์เจ้าพระธรรมทูตจะต้องเป็นผู้มีสำคัญการชี้นำนโยบายและสั่งการได้นี่ถึงจะทำให้เราท่านทั้งหลายอยู่อย่างมีความสุข ส่วนว่าบางวัดที่ญาติโยมทั้งหลายอยากมีส่วนร่วมนั้น ท่านก็บอกว่าให้ทำเหมือนเรามีสองขาที่จะเดินซ้ายขวาสองขานั้นไม่สามารถเดินไปพร้อมกันได้ แต่ต้องเดินคนละก้าวถึงจะก้าวหน้าต่อไปได้ อันนี้คือข้อสรุปที่ผมอยากกล่าวนำเสนอในฐานะตัวแทนสมัชชาสงฆ์ไทยในประเทศญี่ปุ่นครับผมขอกราบพระคุณครับ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์พระครูอุทัยรัชวิเทศนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำญี่ปุ่นนะครับตัวแทนองค์กรสมัชชาสงฆ์ไทยในญี่ปุ่นต่อไปนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูสุคนคุณวิเทศวินะครับประธานสมัชชาพระธรรมทูตไทยในสาธารณรัฐอินโดนีเซียขอนิมนต์ครับผมอินโดนีเซียปีที่แล้วก็มีการเดินธุดงค์เพื่อสันติภาพนะก็เป็นภาพที่น่าประทับใจแล้วก็มีจัดวิสาขะที่บุโรพุทโธด้วยนะครับขอนิมนต์ครับกระผมพระครูสุคนคุณวิเทศประธานสมัชชาพระธรรมทูตไทยในสาธารณรัฐอินโดนีเซียครับ คือประเทศอินโดนีเซียนี่เป็นดินแดนที่เป็นเมืองพุทธเก่า คือพุทธศาสนาเคยรุ่งเรืองตลอดระยะเวลาที่ยาวนานมาก ก็เพิ่งจะถูกบดบังแล้วก็ลดความสำคัญไปเมื่อ500 ปีที่ผ่านมานี้เอง แต่ก็นับว่าเป็นความโชคดี ว่าขณะนี้พระพุทธศาสนาโดยเฉพาะพระพุทธศาสนาเถรวาทได้กลับเข้าไปในอินโดนีเซียอีกครั้ง การทำงานเผยแผ่ในอินโดนีเซีย เราต้องเข้าใจหลักว่าการจะเข้าไปเผยแผ่ไม่ใช่การเข้าไปเปลี่ยนแปลงหรือเข้าไปแทนที่ความเชื่อใดๆวัฒนธรรมใดๆประเทศอินโดนีเซียปัจจุบันมีประชากรมากกว่า210 ล้านคนประกอบด้วย700 กว่าชาติพันธุ์ภาษาย่อยก็700 กว่าภาษาวัฒนธรรมต่างๆที่แตกต่างกันก็700 กว่าวัฒนธรรมหลักของประเทศอินโดนีเซียเขาจะมีหลักในการที่จะรวมคนทั้งหมดให้เป็นหนึ่งเดียวกันก็คือมีความเป็นหนึ่งเดียวบนความหลากหลายอันนี้อยู่ในหลักการของประเทศอินโดนีเซียถึงจะมาจากชาติพันธุ์ต่างๆหลากหลายแต่ต้องมีความเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาหนึ่งที่ได้รับการรับรองเป็นทางการในจำนวน6 ศาสนาฉะนั้นในปัจจุบันนี้วันสำคัญของพระพุทธศาสนาคือวันวิสาขบูชาได้รับการยอมรับให้เป็นวันหยุดแล้วก็จัดงานเฉลิมฉลองได้การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในอินโดนีเซียไม่อาจจะอาศัยเพียงการ
จัดกิจกรรมเป็นครั้งคราว คือมีความจำเป็นต้องวางยุทธศาสตร์ระยะยาว เพื่อสร้างความมั่นคงและความยั่งยืนให้กับพระพุทธศาสนากระผมขอเปรียบเทียบการพัฒนางานพระพุทธศาสนาเหมือนกับการปลูกต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้จะเติบโตแข็งแรงได้ต้องมีรากที่มั่นคง เปรียบเสมือนวิสัยทัศน์และหลักคิดที่ถูกต้องมีลำต้นที่แข็งแรง เปรียบเสมือนระบบองค์กรและการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ต้องมีกิ่งก้านที่แผ่ขยาย เปรียบเหมือนกิจกรรมโครงการและภารกิจต่างๆที่เข้าถึงประชาชน และท้ายที่สุดก็ต้องเกิดผลไม้คือผลลัพธ์ที่ยั่งยืน อันได้แก่การสร้างคนดีการสร้างเยาวชนการสร้างผู้นำรุ่นใหม่และการสืบทอดงานพระพุทธศาสนาไปสู่อนาคตในมุมมองของยุทธศาสตร์ผมสมมุติว่าการพัฒนาการงานพระพุทธศาสนาในอินโดนีเซียควรดำเนินไปบนเสาหลัก2 ต้นเสาตัวแรกคืองานนานาชาติการสร้างเครือข่ายเราต้องเชื่อมโยงกับองค์กรพุทธทั้งในประเทศและต่างประเทศสร้างความร่วมมือแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และเปิดประตูสู่เวทีโลกเพื่อให้พระพุทธศาสนาในอินโดนีเซียเติบโตอย่างมีพลังในระดับสากลนี่คือการที่เราจะต้องแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์มุมมองกับองค์กรที่มีลักษณะเดียวกันที่อยู่ภายนอกประเทศอินโดนีเซียเสาต้นที่ 2คืองานพัฒนาทรัพยากรบุคคลเราต้องยอมลงทุนกับการสร้างคนการพัฒนาเยาวชนฝึกอบรมผู้นำสร้างทีมงานปลูกฝังศรัทธาพร้อมวินัยในการทำงานเพราะมันคือหัวใจสำคัญของความสำเร็จทุกประการหากมีเพียงแค่เครือข่ายอย่างเดียวแต่ไม่มีคนรุ่นใหม่งานก็จะไม่สามารถเติบโตต่อไปได้ในทางกลับกันหากเรามีคนแต่ไม่มีวิสัยทัศน์หรือเครือข่ายที่กว้างไกลงานก็จะเติบโตได้อย่างจำกัดดังนั้น2 เสานี้จึงต้องทำงานควบคู่กันอย่างสมดุลเป้าหมายสูงสุดของเราไม่ใช่เพียงการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้แต่คือการสร้างระบบสร้างทีมสร้างผู้นำสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่สามารถส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นได้เพราะแท้จริงแล้วการพัฒนาพระพุทธศาสนาในอินโดนีเซียคือการสร้างอารยธรรมแห่งคุณธรรมและสันติภาพที่จะเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไปในอนาคตเรามีความจำเป็นต้องร่วมมือกับทุกภาคส่วนทั้งคณะสงฆ์พุทธบริษัทเครือข่ายที่เป็นมิตรสร้างมิตรภาพทั้งในและต่างประเทศรวมกันเป็นทั้งผู้มองไกลและผู้สร้างคนเพื่อค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองตลอดไปกิจกรรมต่างๆที่เราทำไม่ว่าจะเป็นการอบรมสมาธิวิปัสสนาหรือว่าการจัดงานที่บรมพุทโธอันนี้มันจะเป็นลักษณะที่เราจะให้เกิดความยั่งยืนต่อไปในอนาคตการจัดงานที่บรมพุทโธไม่ใช่เพียงแค่ลักษณะงานของอีเวนต์แต่มันเป็นการที่จะสร้างแรงกระเพื่อมเพราะในประเทศอินโดนีเซียประกอบด้วยหมู่เกาะ 18,000 เกาะมีคนอยู่ในเกาะประมาณ 2,000 เกาะเท่านั้นเองการเดินทางยากลำบากชาวพุทธมีจำนวนน้อยไม่ถึง 1% เราจะทำยังไงให้ชาวพุทธทั้งหมดเนี่ยมีความภูมิใจความมั่นใจว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ดีที่สุดที่เขายังรักษาเพราะเขารักษาด้วยชีวิต500 กว่าปีบางคนยอมเสียชีวิตบางคนยอมไปอยู่ในที่ที่มันกันดารเพื่อให้รอดพ้นจากการโน้มน้าวหรือบังคับให้เปลี่ยนศาสนาฉะนั้นการจัดงานที่บรมพุทโธในแต่ละปีเราไม่ได้หวัง
เพียงแค่จำนวนของผู้มาร่วมงาน หรือว่าเป็นที่อะไรล่ะชื่นชมทั้งในและต่างประเทศผ่านสื่อหรือมีเดียทุกแพลตฟอร์มเท่านั้น แต่อันนี้ที่เราปรารถนาลึกๆคือภาพทั้งหมดจะกลับไปสู่ชาวพุทธท้องถิ่นในแต่ละส่วนเพื่อให้เกิดความมั่นใจแล้วเกิดกำลังใจที่จะยืนหยัดแล้วก็กระทำการรักษาพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนต่อไปส่วนอีกอันหนึ่งซึ่งเราได้เริ่มทำมาแล้วเป็นปีที่ 7คือการสร้างเยาวชนโดยผ่านคุณธรรมสากลหรือความดีสากลแล้วก็ผ่านหนังสือหรือสูตรในพระพุทธศาสนาคือมงคลชีวิตผ่านการสอบเรียกว่าสอบตอบปัญหาธรรมะมงคลชีวิตในปีนี้เรามีผู้ผ่านการสอบแล้วจำนวน 10,000 คนมาจากเด็กทุกศาสนาไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามแล้วก็ผู้ที่ได้รางวัลได้รับโล่เกียรติยศได้รับเงินรางวัลบางทีก็ไม่ใช่ศาสนาพุทธเท่านั้นมีทั้งนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมมัธยมอุดมศึกษามหาวิทยาลัยครูอาจารย์และภาคเอกชนเข้ามาร่วมสอบเรามีเป้าหมายเพราะการทำอะไรต้องมีเป้าหมายต้องมีทาร์เก็ตที่สามารถวัดความสำเร็จได้มิฉะนั้นมันจะกลายเป็นการว่าเราจะไว้ประชาสัมพันธ์หรือเกิดความชื่นใจในตัวเราเองเท่านั้นเรามีเป้าหมายมีทาร์เก็ตว่าอีก5 ปีเราจะต้องเพิ่มจำนวนมีผู้เข้าร่วมสอบไม่ต่ำกว่า 100,000 คนซึ่งมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เราจะต้องกลับมาสู่การทำแผนนั่นเองฉะนั้นนี่ก็คงจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะฝากไว้ว่าจะเก็บอะไรไปใช้ได้สำหรับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปในดินแดนที่เป็นพหุวัฒนธรรมซึ่งอันนี้ก็จะถวายเป็นตัวอย่างในการทำงานขอถวายความเคารพครับขอบคุณท่านอาจารย์พระครูสุคนคุณวิเทศนะครับประธานสมัชชาพระธรรมทูตไทยในสาธารณรัฐอินโดนีเซียต่อไปขอนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูวิเทศอัศวานุรักษ์เลขานุการองค์กรสมัชชาสงฆ์ไทยในเอเชียตะวันออกท่านอยู่ที่วัดเหมอัศวารามประเทศจีนนะครับขอนิมนต์ครับผมกราบถวายความเคารพทุกรูปครับกับผมอาตมาภาพพระครูวิเทศอัศวานุรักษ์ประธานสงฆ์วัดเหมอัศวารามเมืองลุ่ยหยางสาธารณรัฐประชาชนจีนเลขาธิการสหภาพพระธรรมทูตไทยในเอเชียตะวันออกนะครับก็ขอบคุณทางสมัชชาสงฆ์ไทยนะครับที่ให้เกียรติขึ้นแสดงความคิดเห็นนะครับจริงๆแล้วแรกเริ่มเดิมทีก็ตั้งใจว่าจะไม่แสดงความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้นนะครับเนื่องจากสหภาพพระธรรมทูตไทยในเอเชียตะวันออกนะครับเป็นองค์กรเล็กๆนะครับประกอบด้วยสาธารณรัฐประชาชนจีนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามสาธารณรัฐเกาหลีมองโกเลียและสาธารณรัฐจีนหรือว่าไต้หวันในองค์กรยูเทียของกระผมจะไม่เรียกประเทศเด็ดขาดเพราะมันเป็นอันตรายนะครับบางทีเราไปเรียกผิดเราก็จะหมดโอกาสอยู่ในประเทศนั้นๆเพราะฉะนั้นเราจะเรียกกลางๆว่าสาธารณรัฐประชาชนจีนหรือสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนะครับที่ตอนแรกกล่าวไปว่าไม่ตั้งใจเสนอความคิดเห็นนะครับเพราะว่าของพวกผมที่ส่วนมากอยู่ในระบบการปกครองอีกรูปแบบหนึ่งก็คือสังคมนิยมนะครับนิยมคุยกับทางผู้มีอำนาจโดยตรงนะครับซึ่งก็เคยไปคุยแล้วเสนอความคิดเห็นแล้วก็ได้รับคำตอบมาแล้วนะว่ารอให้
องค์กรมีความเข้มแข็งขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ พวกผมก็พยายามจะทำให้มันแข็งขึ้นนะครับค่อยๆทำไป ซึ่งความคิดเห็นที่แสดงในที่ประชุมเนี่ยโดยมากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิราจารย์ของผมเนี่ยท่านรู้ทุกอย่างอยู่แล้วครับท่านรู้ทุกอย่างนะครับ แต่ท่านก็เปิดโอกาสให้พระธรรมทูตได้ขึ้นมาแสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วถามว่าเมื่อไม่มาแสดงความคิดเห็นจะมาทำอะไรนะครับ จริงๆแล้วการเดินทางมาของผมในครั้งนี้นะครับ คือต้องการมาขอโทษทางสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาด้วยตนเองนะครับ ซึ่งเรื่องอะไรก็คือสืบเนื่องจากเมื่อปีที่แล้ว 2569 ทางสหภาพพระธรรมทูตไทยในเอเชียตะวันออกนะครับ ได้จัดการประชุมสมัยสามัญครั้งที่3/2568 นะครับ เมื่อกี้ขออภัยพศผิด และการสมโภชวัดเหมอัสวารามครบ 10 ปีกำหนดวันที่ 15 ถึง 19 พฤษภาคม และสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาได้มีพระเดชพระคุณพระวิเทศรัตนาพรนะครับ หรือว่าท่านเจ้าคุณสมัครเป็นผู้เดินทางไปร่วมประชุม แล้วก็ปรากฏว่าทางสำนักศาสนาแห่งมณฑลเหอหนานได้สั่งระงับการประชุมนะครับ ก่อนเริ่มงาน3 วันนะครับ เริ่ม 15 ทางสำนักศาสนาของมณฑลเหอหนานสั่งให้จริงๆเขาสั่งให้เลื่อนนะครับ วันที่ 13 ตอนเย็นนะครับ ซึ่งเราไม่มีทางเป็นอื่นไปได้นะครับ ก็ได้แต่ยอมรับในการปฏิบัตินะครับ แต่ต้องขอโอกาสชี้แจงนะครับว่าหลายเสียงที่มันผ่านเข้ามาในหูนะครับ ว่ากับผมทำงานแบบมั่วทำงานแบบไม่ได้ขออนุญาตตามขั้นตอนไปทางหน่วยงานรับผิดชอบของทางจีนกับผมไปอยู่จีนไม่นานแค่10 ปีนะครับ แต่ทุกวันนี้ผมแทบจะจบนิติศาสตร์เรื่องกฎหมายศาสนาของจีนอีกฉบับหนึ่งแล้วนะครับ ผมได้ดำเนินตามขั้นตอนไปทุกอย่างนะครับ ซึ่งจะมีหลักฐานรองรับนะครับ ด้วยทางเจ้าวาดวัดมะขาวปีที่แล้วท่านก็จะเป็นเจ้าวาดครบ 20 ปีเหมือนกันนะครับ ท่านก็ขอเอางานของท่านมารวมอยู่ในการประชุมของผมด้วย ผมก็ถามท่านว่าแล้วซองใครถวายท่านก็บอกว่าให้ผมถวายนะครับ นี่ก็เป็นหลักฐาน1 ชิ้นนะครับ ที่ผมได้รับการอนุญาตให้จัดงาน แล้วก็สิ่งที่เป็นหลักฐานชัดเจนว่าผมไม่มีการมั่วนะครับ ไม่มีการมั่วจัดได้โดยที่ไม่ได้บอกทางรัฐบาลเขานะครับ คือช่วงก่อนวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับ ทางหน่วยงานราชการของจีนเนี่ยเขายังมาให้ผมเนี่ยได้จัดทำส่งสิ่งที่ท่านเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งจะพูด และก็ท่านผู้อำนวยการสำนักงานศาสนาพุทธศาสนาแห่งชาติคนที่แล้วคือท่านอินทพรจันทร์เอี่ยมว่าจะพูดอะไรให้ส่งเปเปอร์นั้นให้ทางการจีนตรวจสอบก่อน ทางประเทศจีนนี่คุณไม่สามารถพูดโดยไม่มีสคริปต์ได้นะครับ ทุกอย่างต้องมีการตรวจสอบนะครับ มีคนเดียวที่ไปพูดโดยไม่มีสคริปต์คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิต ซึ่งวันนั้นก็เหงื่อแตกกันเป็นแถวนะครับ ในงานอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วท่านไม่ส่งสคริปต์นะครับท่านพูดสดนะครับ นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมไม่ได้มีการมั่วนะครับในการจัดงานนะครับ ผมมีการขออนุญาตจริงๆนะครับ แต่ก็มาประสบเหตุที่ไม่มีสิ่งที่จะเป็นอื่นไปได้นะครับ ที่ถูกสำนักศาสนาสั่งเลื่อนนะครับ เหตุผลที่แท้จริงก็คือผู้นำอันดับ1ของประเทศเขามาที่วัดนะครับเขามาที่วัดพอดี ซึ่งทางวัดมะขาวเนี่ยเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะมาเมื่อไหร่ครับเขาทราบแต่มาแต่ช่วงนั้นนะครับ ท่านก็พยายามเต็มที่ที่จะทำให้การประชุมของสหภาพพระธรรมทูตไทยในเอเชียตะวันออกเนี่ยดำเนินไปได้นะครับ แต่มันก็สุดวิสัยจริงๆจนทางรองเจ้าวาดนะครับมาคุยกับผมว่าขอให้เลื่อนไปก่อน
ในวันที่ 13 พฤษภาคม บางรูปอยู่บนเครื่องบินนะบางรูปก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เมื่อต่อรองกันแล้วไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้ ผมก็โทรไปกราบขออภัยหลวงพ่อเจ้าคุณพระพรหมเสนาบดีเป็นรูปแรกนะครับ เนื่องจากท่านเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เราได้หน้าปากพูดท่านก็บอกว่าให้ผมไปแก้ไขปัญหาก่อนนะครับ เพราะว่าปัญหามันชุลมุนจริงๆ แล้วก็ผมก็ต่อสายไปหาท่านทางสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งนะครับ ทางสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งเนี่ยเขาก็เหมือนไม่ยอมนะครับ เพราะว่าท่านทูตรับเชิญ แล้วก็ท่านทูตนี่ก็คือผู้แทนประเทศนะครับ ถึงประเทศไทยจะเป็นประเทศเล็กๆแต่มันก็เสียหน้าไม่ได้นะครับ ทางสถานทูตก็ติดต่อไปที่ทางกรมพิธีการทูตของทางจีน แล้วก็สอบถามว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะครับ ถึงต้องยกเลิกการประชุม ซึ่งทางกรมพิธีการทูตเขาก็ตอบมาว่ามันมีเขาเรียกอะไรมีงานฉุกเฉินแต่ไม่สามารถบอกได้ว่างานอะไรนะครับ ไม่สามารถบอกว่าได้ว่างานอะไร ก็ต่อมาก็ท่านสำนักท่านผู้อำนวยการอินทพรนะครับ ท่านก็ตอบว่าเข้าใจนะแต่ว่าก็จริงๆอาจจะไม่เข้าใจกันนะเพราะเขาไม่รู้ว่ายกเลิกด้วยเหตุอะไรนะครับ ตอนนั้นนะครับ ไม่รู้เรื่องจริงๆก็สุดท้ายยกเลิกนะครับ ผมก็ไปรับหลวงพ่อที่มาแล้วที่เมืองเจิ้งโจวแล้วเขามีร้องขอนะครับว่าพระสงฆ์ที่เดินทางไปที่เมืองจ้งโจวห้ามเข้ามาในเขตพื้นที่เมืองลั่วยาง ก็ยังดีนะครับ ที่พระเถระที่เดินไปประชุมทั้งหลายเป็นพระธรรมทูตก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ผมก็ส่งท่านไปสนามบินบ้างส่งไปสถานีรถไฟความเร็วสูงบ้างแล้วท่านก็ไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ ก็เป็นการปลดเปลื้องความทุกข์ของผมในส่วนนั้นเยอะพอสมควร หลังจากนั้นผมได้รับคำสั่งให้เดินทางกลับวัดวันที่ 16 พฤษภาเพราะว่าวันที่ 17 เช้าผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจมณฑลเหอหนานขอพบผม ไม่ใช่ขอพบผมนะเขาบอกสั่งให้ผมไปพบเขาสั่งให้ผมไปพบเขาแล้วเขาก็ถามว่าพระธรรมทูตที่มาเนี่ยมาทั้งหมดกี่รูปมาเพื่ออะไรเข้าโดยวีซ่าอะไรน้ำหนักส่วนสูงเขายังถามเลยครับเขาถามน้ำหนักส่วนสูงเราก็ตอบเราก็ไม่มีอะไรต้องปิดบังเพราะเขารู้อยู่แล้วครับเขารู้อยู่แล้วก็ตอบเข้าไปตามความเป็นจริงทุกอย่างสุดท้ายผมก็ถามเขาว่าซุปเปอร์ VIP ที่จะมาเนี่ยคือใครนะครับผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจมณฑลเหอหนานเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าใครจะมานะครับนี่ขนาดระดับมณฑลนะครับเขาก็ไม่รู้ว่าใครจะมาจะรู้อย่างเดียวก็คือตอนซุปเปอร์ VIP คนนั้นลงรถมาแล้วถึงจะรู้ว่าเป็นใครก็ปรากฏว่าวันที่ 19 พฤษภาซุปเปอร์ VIP คนนั้นก็มาจริงๆนะครับก็คือผู้นำเบอร์ 1ของประเทศจีนในปัจจุบันแล้วก็เป็นความโชคดีนะครับตอนนั้นผมก็มึนๆอยู่นะครับผมก็ไม่รู้จะไปตอบพรรคพวกไงว่ายกเลิกเพราะอะไรใครมาไม่รู้โดยปกติก็จะไม่รู้จริงๆนะครับเพราะว่าประธานาธิบดีที่อยู่ตำแหน่งไม่เคยมีภาพที่อยู่แล้วก็ส่งออกมานะปรากฏว่าทางรัฐบาลกลางเขาเผยแพร่ภาพนี้ออกมาคือภาพผู้นำสูงสุดเข้ามาที่วัดม้าขาวผมก็เลยได้ส่งภาพนี้ออกไปสถานทูตไปสำนักพุทธนะครับทางสำนักพุทธก็โอเคทางสถานทูตก็โอ้ซุปเปอร์ VIP จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นกับผมไม่ได้มั่วนะครับแต่มันเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับก็เลยต้องเดินทางมาขอโทษทางสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศใหญ่นะครับ128 วันนะครับเดี๋ยวลุมผมจะแย่นะครับแล้วก็ขอเลยไปนิดหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านประธานพิธีพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตนะครับท่านพูดถึงเรื่องแผนนะครับตอนแรกก็จะไม่ว่านะครับแต่ว่าไปแล้วเรื่องแผนเนี่ยถ้ามันไปอยู่ในมือของผู้มีอำนาจเนี่ยแผนนั้นมันก็จะตรงประสิทธิภาพอย่างยิ่งนะครับหลายท่านคงได้ยินแผนที่ประเทศจีนเขาเรียกว่าแผน 15-5 ก็คือแผน 5 ปีฉบับที่ 15 ของประเทศจีน
นะครับ หลายท่านคงจะได้ยินที่ผู้นำเขาพูดตลอดนะครับว่าความเจริญแบบจีนนะครับ ตอนนี้พุทธศาสนาในจีนค่อนข้างมีความเข้มข้นนะครับ เพราะว่าเรื่องศาสนาประเทศจีนเข้าไปอยู่ในแผน ไปอยู่ในแผน 15-5 ของประเทศจีนด้วยนะครับ ซึ่งแผนของ 15-5 ที่เกี่ยวกับเรื่องศาสนาเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าพุทธศาสนาแบบจีน แล้วก็คือข้อ 1 ข้อ 2 ก็คือพุทธศาสนาที่เป็นไปตามแนวทางสังคมนิยม โดยมีพันธกิจ 4 เรื่องด้วยกันก็คือ 1. ศึกษากฎหมายและกฎระเบียบ คือตอนนี้เขาก็ให้พระไปเรียนหนังสือแล้วเดี๋ยวนี้พระจีนนะครับ ข้อ 2 คือรักษากฎระเบียบและพระวินัยนะครับ ข้อ 3 ก็คือฟื้นฟู และก็ข้อ 4 คือสร้างภาพลักษณ์นะครับนี่คือพันธกิจของพุทธศาสนาในจีนนะครับที่บรรจุอยู่ในแผน 15-5 นะครับซึ่งพอลงไปอยู่ในเป็นแผนแล้วเนี่ยมันทรงประสิทธิภาพนะครับในจีนไม่ทำไม่ได้นะครับแล้วก็ทำแบบจริงๆจังๆนะครับแต่ทางสำนักพุทธอย่าเอาไปใช้นะครับไม่ต้องเอาไปปฏิบัติแค่รู้ไว้เฉยๆพอไม่งั้นเดี๋ยวพวกอาตมาจะอยู่กันลำบาก ฟังไว้เฉยๆพอแล้วก็ต่อมาในเรื่องนะครับ มาที่นี่หลายรูปก็ถามว่าพวกเราซึ่งเป็นพระสงฆ์ไทยเข้าประเทศจีนยากจริงหรือเปล่าเขาห้ามพวกเราเข้าประเทศจริงไหมนะครับขอตอบในตรงนี้เลยครับว่าไม่จริงนะครับพาสปอร์ตราชการหรือพาสปอร์ตน้ำตาลเข้าไปได้เลยนะครับในประเทศจีนนะครับแต่ขอความเมตตาให้เข้าไปเที่ยวนะครับเข้าไปเที่ยวจริงๆจังๆนะครับเข้าไปเที่ยวไปเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามท้องถนนอะไรไม่ต้องไปอิติปิโสภควาไม่ต้องนะครับเที่ยวจริงๆเลยครับเขาไม่ว่าครับเขาไม่ว่าเรื่องการเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นนิมนต์ทุกรูปเข้าไปที่จีนได้นะครับไปเยี่ยมผมที่วัดก็ดีนะครับนะที่ดีนะครับแล้วก็ในส่วนข้อสุดท้ายนะครับก็ขอกราบขอบคุณพระธรรมทูตพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับที่ถามถึงอาการป่วยของหลวงพ่อผมคือพระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมวิเทศนะครับซึ่งตอนนี้หลวงพ่อผมป่วยด้วยอาการโรคหัวใจรั่วหัวใจตีบนะครับขออภัยพูดผิดหัวใจตีบนะครับแล้วก็อาการโดยรวมก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงอย่างเดียวคืออารมณ์ฉุนเฉียวเพราะว่าท่านไม่ได้มาที่อเมริกานะครับโดยเฉพาะที่ท่านเสียอกเสียใจอย่างยิ่งก็คือเรื่องไม่ได้ไปร่วมงานพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงตาชีนะซึ่งท่านนัดกันไว้อย่างดีสองผู้เฒ่าอาวุโสกับผู้เฒ่าไม่อาวุโสจับมือกันว่าจะต้องไปร่วมงานแล้วท่านก็ไม่ได้ไปท่านเสียใจอย่างยิ่งจองเรียบร้อยทุกอย่างนะครับนี่ถ้าประชุมสมัชชาที่แทมป้านี้ประชุมสักวันที่20 มิถุนายนนี่หลวงพ่อผมลงมือรักษาวันที่15ตอน7 โมงเช้านะครับหมอจะเริ่มใส่ท่อขึ้นไปนะครับใส่ท่อขึ้นไปถ้าประชุมสักวันที่20หลวงพ่อผมจะขึ้นเครื่องมาประชุมเลยนะครับเพราะว่าท่านมีความผูกพันกับอเมริกามากนะครับเวลาท่านกลับจากอเมริกาไปครั้งไหนนะครับถึงแม้ท่านจะมาป่วยที่นี่ทุกครั้งในระยะหลังแต่เวลาท่านกลับถึงไทยหลวงพ่อผมจะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับโดยหลังจากการรับอากาศของสหรัฐอเมริกานะครับก็คงจะรบกวนเวลาที่ประชุมแค่นี้นะครับขอบคุณทุกรูปครับผม ครับขอบคุณอาจารย์พระครูวิเทศอัศวานุรักษ์นะครับขอเชิญคุณโยมสรยาวณิชวัฒนาประธานองค์กรธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธภาคพื้นอเมริกาขอเจริญพรได้ถวายข้อคิดเห็น5 นาทีกราบถวายความเคารพกับผมนายสรยาวณิชวัฒนาประธานองค์กรธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธภาคพื้นอเมริกา
ซึ่งเป็นองค์กรที่ร่วมดำเนินงานภายใต้แผนงานฝ่ายเผยแผ่ของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา โดยมีพระเดชพระคุณพระวิเทศสิทธิธรรมาภรณ์รองประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา เป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายสงฆ์องค์กรมีวิสัยทัศน์ว่าเป็นองค์กรคนดีทำหน้าที่เพื่อสังคม และมีเป้าหมายสร้างคนดี มีสมาชิกเครือข่ายทั่วโลกทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาและสังคม โดยมุ่งส่งเสริมการทำงานเชิงพุทธนวัตกรรม ให้สอดคล้องกับบริบทของสังคมร่วมสมัย พร้อมทั้งสนับสนุนความร่วมมือระหว่างคณะสงฆ์และคฤหัสถ์เพื่อประโยชน์ต่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างยั่งยืน ในโอกาสนี้กระผมขอกล่าวรายงานผลการดำเนินงานตามภารกิจสำคัญ5ด้าน ได้แก่ การสร้างคนดี การสร้างเครือข่าย การสังคมสงเคราะห์ การปกป้องคุ้มครองและเผยแผ่พระพุทธศาสนา ตลอดจนการส่งเสริมวิถีพุทธวิถีธรรมในช่วงปีพุทธศักราช 2568 ถึง 2569 โดยสรุปดังนี้องค์กรได้ดำเนินการด้านพัฒนาคนศึกษากรมศาสนพิธีและการเสริมการนำหลักธรรมไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อสร้างบุคลากรและเครือข่ายคฤหัสถ์ที่มีคุณภาพและเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนา ด้านการสร้างเครือข่าย ได้จัดการประชุมธรรมทูตคฤหัสถ์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งในครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 4 รวมทั้งส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสมาชิกและองค์กรภาคี ตลอดจนดำเนินโครงการดาร์มาฟอรัมเพื่อเป็นพื้นที่แห่งการศึกษาธรรม สนทนาธรรม และปฏิบัติธรรมร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ อันเป็นการส่งเสริมความเข้มแข็งของเครือข่ายธรรมทูตคฤหัสถ์ทั้งในอเมริกาและนานาประเทศ ด้านการสังคมสงเคราะห์ได้ร่วมดำเนินโครงการธรรมทูตทูไทยแลนด์แบ่งปันเพื่อสังคม ร่วมกับสมัชชาสงฆ์ไทยในประเทศสหรัฐอเมริกา สวนธรรมบุญญภาวนา และเครือข่ายในประเทศไทย โดยจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้ประสบความเดือดร้อน พร้อมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค และถุงยังชีพตามกำลังศรัทธา ด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ได้ดำเนินการจัดตั้งโรงทาน ซุ้มหนังสือธรรมะ ผลิตและเผยแผ่สื่อธรรมะ รวมทั้งส่งเสริมในการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อสารและการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ และสังคมในวงกว้าง ผลการดำเนินงานทั้งหมดเกิดขึ้นจากความเมตตาและการสนับสนุนของคณะสงฆ์ตลอดจนความร่วมมือจากสมาชิกและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ซึ่งช่วยให้องค์กรสามารถดำเนินงานได้ตามวัตถุประสงค์ และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา สังคม และประชาชนทุกระดับ องค์กรธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธภาคพื้นอเมริกา มุ่งเป็นศูนย์กลางแห่งการรวมพลังของผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา เพื่อร่วมกันพัฒนาคน พัฒนาสังคม และสนับสนุนงานพระธรรมทูต ด้วยการประยุกต์ใช้หลักธรรมควบคู่กับองค์ความรู้และเทคโนโลยีสมัยใหม่ อันจะนำไปสู่การสร้างประโยชน์สุขแก่สังคม และความมั่นคงยั่งยืนของพระพุทธศาสนาในระดับสากล ดำเนินงานตามปรัชญาขององค์กรคือศรัทธา ฝึกฝน อดทน พัฒนา เพื่อพระพุทธศาสนา โลการ่มเย็น กระผม นายสรยาวณิชพัฒนา ประธานองค์กรธรรมทูตคฤหัสถ์ ครับขออนุโมทนาบุญกับ
กับท่านประธานธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธภาคพื้นอเมริกา อันนั้นก็เป็นตัวแทนองค์กรต่างๆ ที่เข้าถวายข้อคิดเห็นนะครับ ก็จบลงไปนะครับ ต่อไปก็จะเข้าสู่วาระการประชุมนะครับ ก็คือไล่ไปตั้งแต่วาระที่1นะครับ เรื่องแจ้งให้ทราบนะครับ ซึ่งในลำดับแรกก็จะกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระธรรมวชิราจารย์ รองประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศเผื่อพระเดชพระคุณมีเรื่องอะไรที่อยากแจ้งให้พระธรรมทูตได้ทราบครับ ขอกราบนิมนต์ครับผม ขอไมค์ให้หลวงพ่อด้วยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเดี๋ยวตอนจบต้องมี ครับต่อไปก็ไปวาระที่2นะครับ เรื่องการแถลงผลงานนโยบายแผนงานโครงการของฝ่ายต่างๆ ในรอบปีที่ผ่านมาฝ่ายที่1นะครับก็คือฝ่ายบริหารในเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะได้รับใบตั้งนะใบแต่งตั้งต่างๆ ในเบื้องต้นขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระวิเทศรัตนาพรกรรมการฝ่ายกฎหมายนะครับพระเดชพระคุณจะได้แจ้งเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายที่สำคัญต่อพระธรรมทูตในต่างประเทศขอกราบนิมนต์ครับผม ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระธรรมวชราจารย์พระเดชพระคุณพระเทพวชรวิเทศพระเทรานุเทระเพื่อนพระธรรมทูตทุกรูปด้วยความเคารพและขอเจริญพรท่านผู้แทนจากสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินักครูบาอาจารย์จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเพื่อนพระธรรมทูตทุกรูปด้วยความเคารพครับก็ขอใช้เวลาไม่มากนะครับเพราะว่าการที่จะนำเสนอในฝ่ายกฎหมายก็คือในเรื่องการทำพินัยกรรมชีวิตนะครับหลายท่านอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไม่สำคัญเราบวชมาเราก็ควรที่จะสละร่างกายหรือว่าสังขารอย่าไปห่วงไปอะไรมันมากอนิจจังทุกขังอนัตตาถ้าพูดตามหลักพุทธแต่ว่าพอมาอยู่เมืองนี้แล้วเนี่ยนะครับมันมีความจำเป็นที่จะต้องมีโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือมันเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายนะครับการทำพินัยกรรมชีวิตหรือเรียกว่าAdvanced Medical Directive นะครับคือกฎหมายเมืองนี้ก็คือว่าเมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ในร่างกายของเราคือว่าในชีวิตของเราแต่ถ้าเราไม่ได้สั่งไว้เนี่ยใครก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อันนี้คือปัญหาในเรื่องของการรักษาในเรื่องของการแพทย์ดังนั้นการทำพินัยกรรมชีวิตเนี่ย พินัยกรรมชีวิตหรือ medical directive หรือ advanced medical directive เนี่ยเป็นวิธีการหนึ่งที่วางแผนแนวทางการรักษาพยาบาลโดยการที่ผมอยู่รัฐแมริแลนด์นะครับแต่ว่ารัฐอื่นก็จะมีเหมือนกันซึ่งก็ควรที่จะได้ปรึกษาพูดคุยกันในระหว่างครอบครัวในระหว่างคนที่อยู่ใกล้ชิดในระหว่างแพทย์ผู้ทำการรักษาพระธรรมทูตเราเนี่ยนะครับต่างอยู่ห่างจากบ้านเกิดเมืองนอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแต่ละรูปแต่ละองค์ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็บวชมาก็ทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งครอบทิ้งครัวบางทีก็ไม่ได้กลับไปแล้วก็มาอยู่ต่างประเทศนี่ก็การที่จะเอาญาติหรือเอาพ่อเอาแม่มาเนี่ยมันก็ลำบากดังนั้นเมื่อเราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเวลาที่จะผู้ที่จะตัดสินใจในการจะให้แพทย์รักษาหรือไม่ให้แพทย์รักษาเนี่ยก็คือจะเป็นญาติเท่านั้นนะครับจากพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องถ้าไม่มีญาติพี่น้องจะทำไงจะต้องมีพินัยกรรมจะต้องมีการเขียนไว้ดังนั้นในแบบฟอร์มเขาจึงให้มีการเขียนมีการลงชื่อไว้นะครับอันนี้ยกตัวอย่างพระเดชพระคุณหลวงตาพระเดชพระคุณพระเทพมงคล
วชิระรังสีพระเทพมงคลที่หลวงตาของเรานะครับ ก็ได้ทำ medical directive เอาไว้ ท่านได้เซ็นเอาไว้ว่าไม่ให้ทำอะไรโดยการที่เมื่อท่านจะหมดลมเนี่ยให้หมดไปโดยธรรมชาตินะครับ ไม่ให้ปั๊มหัวใจไม่ให้ใส่สายยาง ไม่ให้ยื้อชีวิตโดยการใส่ทูบที่เป็นสารอาหารเข้าไปในร่างกายเพื่อที่จะยืดออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นใน medical directive เนี่ยเขาก็จะมีส่วนเนี้ยว่าเมื่อเรายัง conscious อยู่คือยังมีลมหายใจรู้เรื่องอยู่เนี่ยเรายังพูดคุยกับหมอบอกได้ใช่ไหมแต่ถ้าเมื่อเราช่วยตัวเองไม่ได้แล้วเราจะให้หมอใส่สายยางไหมแล้วถึงขั้นสุดท้ายเนี่ยใครจะเป็นคนถอดสายยางอันนี้เป็นปัญหาใหญ่เพราะถ้าไม่เขียนไว้เนี่ยหมอเองหรือใครเองก็ไม่สามารถที่จะทำได้มันผิดกฎหมายนะครับ ดังนั้นพินัยกรรมชีวิตเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะเป็นแนวทางให้พระธรรมทูตเราเนี่ยได้เขียนได้บันทึกเอาไว้นะครับซึ่งมันมีแบบฟอร์มในที่นี้ทางฝ่ายกองงานเลขาก็ได้ใส่ไว้นะครับอยู่ในสแกน QR Code ในเรื่องของแบบฟอร์มนะครับอันนี้ก็จะมีในส่วนที่หนึ่งก็คือการเลือกผู้แทนที่จะตัดสินใจในการรักษาพยาบาลแทนเรานะตัวแทนคนที่หนึ่งก็คือเราจะได้แต่งตั้งเขาเอาไว้ว่าเมื่อข้าพเจ้าเข้าโรงพยาบาลเนี่ยคนนี้จะเป็นผู้ที่จะไปดีลกับหมอไปคุยกับหมอเป็นการตัดสินใจแทนนะครับส่วนคนที่สองก็ต้องมีแบบฟอร์มเช่นเดียวกันในกรณีที่คนที่หนึ่งไม่สามารถที่จะติดต่อได้ก็จะมีตัวแทนคนที่สองในการตัดสินใจให้เราเพราะฉะนั้นก็จะเลือกบุคคลที่สองก็จะมีชื่อมีนามสกุลมี address มีเบอร์โทรศัพท์มีสถานที่ติดต่อนะครับในกรณีที่ตัวแทนคนที่หนึ่งและคนที่สองไม่สามารถติดต่อได้ด้วยเหตุผลใดก็ตามหรือไม่ต้องการที่จะมีผู้ที่จะตัดสินใจแทนข้าพเจ้าก็เลือกบุคคลดังต่อไปนี้แทนอันนี้ก็เป็นคนที่สามต่อไปก็จะมีลักษณะนั้นอำนาจและสิทธิของผู้แทนที่จะตัดสินใจในการดูแลรักษาในการที่จะยินยอมหรือไม่ยินยอมในกระบวนการดูแลรักษาพยาบาลซึ่งบุคลากรทางการแพทย์แนะนำรวมถึงสิ่งที่จะรักษายืดชีวิตของข้าพเจ้าเช่นการใช้เครื่องช่วยหายใจหรือการใส่สายยางสายอาหารเข้าไปเพื่อที่จะยื้อชีวิตการตัดสินใจเลือกแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์ที่จะให้การรักษาการตัดสินใจเลือกสถานที่รักษารวมถึงการเลือกว่าข้าพเจ้าควรได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์ที่ใดหรือส่วนใดที่ดีที่สุดที่จะให้การรักษาพยาบาลและข้าพเจ้าต้องการให้ตัวแทนเป็นผู้ปฏิบัติตามที่ได้สั่งเสียเอาไว้ในพินัยกรรมอันนี้ดังนั้นเนี่ยนะครับอันนี้เป็นสิ่งรายละเอียดมากแล้วก็ซึ่งเป็นประโยชน์กับพระธรรมทูตแล้วก็อันนี้ยังเป็นสิ่งที่จะทำให้ผู้ที่เราอยู่ร่วมนะครับหมายถึงว่าเมื่อป่วยหรือว่า unconscious เพื่อนฝูงธรรมทูตด้วยกันเนี่ยง่ายต่อการตัดสินใจยกตัวอย่างพระเดชพระคุณหลวงตาเนี่ยเมื่อท่านหมอไม่ได้ให้การรักษาแล้วนำมาไว้ที่วัดไทยดีซีพวกเราก็พยาบาลดูแลไปเท่าที่คือแล้วว่า make ท่าน comfortable ให้ท่านได้อยู่อย่างสบายอย่างสงบก็ไม่มีอาการเจ็บปวดอะไรเพราะว่าท่านไม่มีโรคนะหลวงตาในดีอย่างหนึ่งว่าท่านอายุมากแล้วก็ไม่มีโรคดังนั้นก็พอออกมาก็ทาง hospice เราไปเข้าโปรแกรมของ hospice ก็คือเขาก็จะมาดูทุกอาทิตย์นะมาดูว่าขั้นตอนนี้ท่านยังทานฉันอาหารได้ไหมท่านทิ้งอาหารจากนั้นมากี่วันทิ้งอาหารแล้วท่านไม่ดื่มน้ำหรือดื่มแต่น้
นะเราจะคอมฟอร์ตท่านยังไงเขาก็จะมาดูเป็นระยะซึ่งพวกนี้เขาก็จะมีความชำนิชำนาญเพราะเขาอยู่ในสถานที่และบุคคลคุกคีมาตามหลักวิชาการของเขาบอกว่า7 วันทิ้งข้าว5 วันทิ้งน้ำต่อไปก็จะหมดละนะอันนั้นคือขั้นตอนสุดท้ายของชีวิตดังนั้นทางลูกศิษย์ลูกหาก็ไม่มีการยื้อไม่มีการที่จะใส่ชูบไม่มีการที่จะให้ใส่ท่อถ้าไม่ทำไว้เนี่ยลูกศิษย์นี่แหละจะทะเลาะกันนะคนนั้นจะเอาอย่างนั้นคนนี้จะเอาอย่างนี้ก็จะมีแต่คนห่วงคนรักแล้วก็ทะเลาะกันดังนั้นเมื่อมีพินัยกรรมชีวิตนี้แล้วเขียนไว้แล้วเนี่ยทุกคนก็ follow ตามอันนี้ทุกอย่างนะครับอันนี้คือประโยชน์นอกนั้นก็เป็นประโยชน์ทางด้านกฎหมายที่เราสามารถที่จะบริจาคร่างกายบริจาคส่วนใดส่วนหนึ่งของในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเนื้อเยื่อเป็นลูกกระตาเป็นตับหรือหัวใจที่ยังใช้ได้นะเราสามารถที่จะมีแบบฟอร์มกรอกแล้วก็สุดท้ายก็คือanatomy ก็คือการบริจาคทั้งล่างนะครับซึ่งหลายท่านไปทำ driver license ก็เขาก็จะมีให้body donor ใช่ไหมบริจาคร่างกายหรือว่าบริจาคส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายแต่ว่าอันนี้ก็สามารถที่จะเลือกบริจาคได้เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับสังคมโลกที่ทางการแพทย์การหมอเขาจะได้เอาร่างกายเราไปทำประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็ขอนำเสนอในที่ประชุมถ้าพระธรรมทูตท่านใดสนใจก็มีแบบฟอร์มแล้วก็ถ้ากรอกไม่ได้เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับกับผมก็ยินดีที่จะอำนวยความสะดวกให้แล้วก็ให้คำแนะนำนะครับเพราะว่าตัวผมเองก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับพินัยกรรมชีวิตชิ้นนี้ผมเซ็นเรียบร้อยแล้วครับบริจาคแล้วได้การ์ดมาจากแมรี่แลนด์แล้วว่าบริจาคร่างกายถ้าผมมรณะเมื่อไหร่เขาก็รับศพไปดำเนินการก็เอาแต่รูปมาสวดก็แล้วกันนะครับไม่ต้องตั้งศพตั้งอะไรไม่ต้องสร้างเมนให้ลำบากอะไรก็เราก็เขียนไว้หมดแล้วอันนี้คือในส่วนที่ได้บริจาคร่างกายแล้วก็ทำโปรแกรมอันนี้ครับผมก็ขอฝากถวายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้ามีปัญหาจุดใดข้อใดก็ค่อยคุยกันในอันดับต่อไปครับผมขออนุญาตเสริมกฎหมายเล็กน้อยเพราะว่าท่านพอดีท่านอาจารย์เจ้าคุณถนัดหรือว่าท่านเจ้าคุณวิเทศรัตนาพรฝ่ายกฎหมายของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องพินัยกรรมต่างๆนะครับในฐานะที่ได้พูดคุยกับทางฝ่ายกฎหมายของสมัชชาสงฆ์ไทยสหรัฐอเมริกาหลายครั้งในส่วนของธรรมทูตเนี่ยอยากจะมีกฎหมายบางฉบับซึ่งอาจจะต้องขอฝากท่านปรินาได้ช่วยตามให้หน่อยนะครับคือเรื่องแรกเลยคือเรื่องพาสปอร์ตเป็นสิ่งที่น่าอึดอัดใจสำหรับพระธรรมทูตสายต่างประเทศเป็นอย่างยิ่งเพราะอะไรคือตอนนี้คณะสงฆ์เราก็ทำพาสปอร์ตได้เพียงครั้งละ5 ปีนะซึ่งจริงๆแล้วแม้แต่เด็กเพิ่งเกิดเขาก็ทำได้10 ปีแต่พระเราเนี่ยทำได้แค่5 ปีเป็นมติของคณะสงฆ์นะครับแต่ก็สามารถที่จะแก้ไขได้เพราะจริงๆแล้วพระธรรมทูตเราเนี่ย5 ปีมาอยู่อเมริกาเนี่ยหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ยครับแป๊บเดียวเองในขณะที่กำลังทำงานเพลินๆที่ต้องเดินเรื่องต่อพาสปอร์ตใหม่ทีนี้ต่อพาสปอร์ตใหม่ไม่เหมือนกับฆราวาสทั่วไปถือบัตรประชาชนก็ไปต่อได้แต่ของพระธรรมทูตเนี่ยโอ้โหครับมันไม่ใช่เรื่องปกติสามัญที่จะต่อกันได้ง่ายๆเพราะอะไรต้องใช้กฎระเบียบถึง10 ข้อด้วยกันนะครับในเนี่ยที่เขาเห็นเมื่อกี้นี่เขียนแวบๆอยู่10 ข้อด้วยกันในข้อนั้นเนี่ยมีอยู่ข้อหนึ่งบอกว่าจะต้องให้เจ้าวาดต้นสังกัดในประเทศไทยเซ็นรับรองซึ่งเป็นไปไม่ได้นะฮะเป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะต้องเสียเงินอีกหลายหมื่นต้องบินไปที่เมืองไทยเพื่อจะให้เจ้าวาดในเมืองไทยเซ็นรับรองว่า
อนุญาตให้ทำพาสปอร์ตได้นะครับ อันนี้นะครับกฎนี้เนี่ยต้องฝากคุณหมวย เพราะอันนี้ออกโดยสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตซึ่งผมก็เป็นรองประธานนะครับเป็นรองประธานแต่ผมไม่เห็นระเบียบนี้ไงผมก็ไม่เห็นตรงนี้เองว่าโอ้มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอฮะโอเคจัดการด้วยกันตรงนี้นะคือหนึ่งคือพระที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยออกจากประเทศไทยแล้วบางครั้งเจ้าวาดเขาตัดออกจากสังกัดก็มีอันนี้คือเรื่องจริงนะครับเขาไม่ได้รับเข้าสังกัดเหมือนเดิมแล้วเพราะอะไรเพราะมันใหญ่กว่าเจ้าวาดเมืองไทยนะครับเพราะมานี่อาจจะเป็นพระครูเจ้าคุณที่นู่นอาจจะเป็นพระอธิการธรรมดานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาตัดนะตอนนี้เนี่ยผมก็เลยต้องทำสร้างวัดขึ้นมารองรับพระธรรมทูตนะครับใครที่ไม่มีสังกัดไปอยู่กับผมนะครับวัดบาลีเถรวาทสังฆารามผมเปิดแล้วนะครับเปิดแล้วนะแล้วก็มีสำนักงานพระธรรมทูตกำกับดูแลพระธรรมทูตสายต่างประเทศเรียบร้อยแล้วสำรองไว้ในกรณีมหาจุฬายังไม่เรียบร้อยแต่ของผมมีเรียบร้อยแล้วไปนอนได้พ่อประธานเคยไปนอนมาแล้วไปพักมาแล้วมีห้องพักอย่างเรียบร้อยเพราะฉะนั้นช่วยดูแลเรื่องพาสปอร์ตให้หน่อยถึงแม้จะไม่ได้10 ปีก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ในกรณีการต่อพาสปอร์ตเนี่ยเมื่อมีมติมศ.มาแล้วครั้งก่อนทำไมจะต้องย้อนกลับไปเดินเรื่องเหมือนเดิมอีกในเมื่อมันมีมติมศ.มาแล้วว่าครั้งนั้นครั้งนี้เราก็อ้างมติเก่ามันก็สามารถใช้ได้หมดนะยกเว้นในกรณีที่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสมณศักดิ์ก็เสนอเข้าไปว่าโอเคนี้เปลี่ยนสมณศักดิ์อย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งบางรูปเนี่ยครับยังใช้ชื่อเดิมอยู่อย่างเช่นหลวงพ่อเจ้าวาดผมเนี่ยครับหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวชิรวิเทศเนี่ยแหละครับผมก็ยังใช้พระมหาประเสริฐเหมือนเดิมนะเพราะอะไรเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆของอเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อเนี่ยไม่สำคัญแต่ว่าไงขอให้มันยาวๆหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ10 ปีได้เป็นดีอันนี้คือเรื่องของพาสปอร์ตฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งซึ่งพระธรรมทูตอเมริกาเนี่ยครับประชุมกันหลายครั้งแล้วก็มีการนำเสนอหลายครั้งนั่นคือการออกระเบียบมหาเถรสมาคมว่าด้วยพระธรรมทูตสายต่างประเทศนะครับพระธรรมทูตในเมืองไทยมี9 สายเขามีของเขาอยู่แล้วแต่พระธรรมทูตสายต่างประเทศเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของระเบียบตอนนี้เนี่ยไปแทรกอยู่ในของสำนักกำกับดูแลพระธรรมทูตซึ่งกำลังร่างระเบียบแต่ว่านั่นคือเรื่องของสำนักงานแต่เรื่องของตัวตนบุคคลเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องระเบียบว่าโดยพระธรรมทูตสายต่างประเทศเราจะรู้ว่าโอเคใครทำอะไรแล้วก็จะต้องมีหน้าที่อย่างไรอันนี้ฝากด้วยอยากจะให้มีระเบียบมหาสมาคมว่าด้วยพระธรรมทูตไม่อย่างนั้นจะเป็นพระธรรมทูตเถื่อนตลอดนะฮะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับเรื่องจริงซึ่งพูดหลายครั้งนะครับพูดหลายครั้งก็อยากจะฝากว่าท่านสมัยท่านปรีนานี่น่าจะเรียบร้อยนะฮะถ้าในกรณีถ้าตั้งอาตมาเป็นคณะกรรมการยกร่างเลยก็ได้อาตมาไม่ได้ว่าอาตมาเป็นอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งไปเลยหมวยนะตั้งไปเลยนะแล้วก็ช่วยนำเสนอให้ด้วยเพราะอย่างนั้นมันไม่จบคือตั้งแล้วก็ทำไว้ก่อนส่วนจะ100%หรือไม่นั้นก็ขอให้มันได้ออกประกาศใช้ก่อนเพราะมันแก้ไขได้ในอนาคตเราจะได้เพราะตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่อเมริกานะทางยุโรปอะไรต่างๆก็ต้องการเหมือนกับสมัยก่อนเนี่ยเรามีพระวินยาธิการซึ่งไปจับคนโน้นคนนี้ไปอะไรต่างๆไปจับพระด้วยการต่างๆเขาก็ฟ้องร้องเอาคุณมีอำนาจอะไรนะครับทีนี้มาย้อนกล่าวพระธรรมทูตเราถ้าไม่มีกฎหมายฉบับนี้หรือว่าไม่มีระเบียบรับรองพระธรรมทูตที่ว่านี่ก็แฝงไว้ข้างฝาเฉยๆมหาจุฬาก็อบรมตอนนั้นกับเมืองพุทธก็เพียงแค่ว่าออกไปนะจ๊ะแล้วเอาไปทำอะไรได้บ้างนะอันนี้ก็ฝากไว้นะเจริญพรอันนี้คือส่วนที่2อีกอันหนึ่งไหนๆก็มาแล้วคือเมื่อวันที่3พระเดชพระคุณที่เมื่อ3 พฤษภานี้ที่ขณะที่กำลังเผาหลวงตากำลังที่ประกอบพิธีเผาหลวงตาก็มีทูตทหารของทางกรุงวงชิตันก็มาพูดคุยก็ถามว่าโยมเป็นทูตอะไรทูตทหารบกทหารอากาศแล้วโยมเป็นทูตอะไรทูตการเกษตรแล้วโยมเป็นทูตอะไรทูตพาณิชย์อาตมาก็เลยว่าโยมเรามีพระธรรมทูตในสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำไมว่าถ้าเราจะนำคำว่าทูต
ด้านพุทธศาสนาหรือว่าทูตด้านศาสนาเข้าไปด้วยเนี่ยทางเอกอัครราชสถานทูตเนี่ยสามารถรองรับได้ไหมคือแทนที่จะมีแค่ทูตพาณิชย์ทูตเกษตรทูตอะไรต่างๆเนี่ยเอาทูตศาสนาเข้าไปประกบอีกสักทูตได้ไหมไปเป็นส่วนหนึ่งของเอกอัครราชทูตประจำประเทศนั้นๆเนี่ยมันจะมีศักดิ์และสิทธิ์ใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยนะคือหนึ่งถ้าบอกว่าพระเป็นไม่ได้ตอนนี้เรามีธรรมทูตคารวะเครือขัดแล้วเอาพระคุณคารหัดไปก็ได้แต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องใช้คำว่าทูตด้านพระพุทธศาสนาถ้าใช้คำว่าทูตด้านศาสนาอย่างเดียวเนี่ยอีกหน่อยศาสนาอื่นก็ไปกินหมดนะครับเพราะว่าถ้าให้ตั้งอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวศาสนาอื่นเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวของเราก็แย่เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อของเรามีพระธรรมทูตสายอเมริกาสายต่างประเทศเยอะเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าให้มีทูตเป็นตำแหน่งหนึ่งของในส่วนของสถานทูตไทยในประเทศนั้นๆเนี่ยสักอันมันน่าจะดีนะครับผมว่าอันนี้ก็ฝากไว้เผื่อจะได้นะเผื่อจะได้นะอันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงย่อๆก่อน3 ข้อ 3 ประเด็นด้วยกันเจริญพรครับขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระธรรมวชิราจารย์นะครับซึ่งดูแลในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับต่อไปก็นิมนต์ท่านอาจารย์พระครูรัตนปัญญาวิเทศเลขานุการฝ่ายบริหารนะครับเผื่อท่านจะมีอะไรแจ้งให้มวลสมาชิกทราบขอนิมนต์ครับมันทำไมไม่สักทีอะไรไม่มันห้อยเลยเอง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 กราบคารวะพระเถระผู้ทรงคุณนามผู้มีบุญคำจุนพระศาสนากราบคารวะพระเถระที่เมตตาที่ท่านมารวมประชุมสมัชชากราบคารวะพระธรรมวชิราจารย์ที่เคารพขอนอบนบในธรรมนำศึกษากราบคารวะพระเทพวชิรวิเทศประธานสมัชชาพระเถระที่ทั้งหลายท่านมาด้วยดวงใจขอรายงานฝ่ายบริหารในวันนี้ลองฟังให้ดีๆจะสดใสมีหลายเรื่องร่วมด้วยช่วยกันไปเพื่อจะให้งานเราก้าวหน้าเดินหน้ากิจกรรมที่กองเลขาได้ทำแล้วมีหลายอย่างเป็นแนวไม่ขัดเคินมีโครงการเยี่ยมวัดที่เหลือเกินนับเป็นเรื่องที่เจริญอย่างเพลินใจมีหลายวัดที่ไปเยี่ยมเปี่ยมในธรรมนับเป็นสิ่งเลิศล้ำกว่าสิ่งนายได้พบปะเพื่อนพระธรรมทูตไทยเป็นกำลังใจให้กันมันความดีงามมีสิ่งที่ได้ทำคือประสานงานกับองค์การอย่างสดสิ้นมจรวัดต่างๆตามที่มีนับเป็นที่ดีแท้แน่นอนจริง
แม้องค์กรที่ได้ทำเพื่อพิสูจน์เป็นองค์กรธรรมทูตทั้งชายหญิงทำหน้าที่ด้วยใจไม่ประวิงทุกสิ่งทำแล้วสบายใจองค์กรอื่นเช่นยูเคและยุโรปบางครั้งนั้นได้อบอุ่นสดใสสามัคคีดีแท้แน่กว่าใครจึงทำให้เป็นเรื่องที่โมทนางความร่วมมือกับวัดใน USA นั้นจะต้องมั่นในธรรมนำหันสร้างช่วยแบ่งปันเอื้อเฟื้อทุกอย่างมานับเป็นเรื่องที่มีค่ากว่าสิ่งใดสมัชชาบริหารเป็น4 ภาคไม่ลำบากถ้ามุ่งมันไม่หวั่นไหวมีภาคกลางตะวันออกภาคใต้ตกไปซึ่งจะได้อธิบายให้ท่านฟังรัฐภาคกลางมี20 รัฐ27 วัดซึ่งได้จัดให้เป็นเช่นมนคลังเจ้าคณะรัฐคือพระเทพวชิรวิเทศพลันพระครูรัตนปัญญานั้นเป็นเลขาพาชื่นใจรัฐภาคใต้มี3 รัฐพัฒนา36 วัดจัดให้มาพาสดใสเจ้าคณะรัฐพระราชวัชรวิเทศเจ้าคุณศักดิ์ชัยพระมหาสมบัติปท9ไซเลขานุการรัฐภาคตะวันออกขอบอกท่าน20 รัฐ15 วัดนั้นพลันสื่อสารพระราชมงคลวิเทศเจ้าคณะรัฐผู้ทำงานพระวิเทศวิสุทธิคุณนั้นท่านมุ่งมันไม่หวั่นใจรัฐภาคเหนือรัฐภาคเหนือก็ได้จัดไม่คล่องขัดมี8 รัฐ30 วัดจัดแก่ไขพระวิเทศสิทธิธรรมาภรณ์เจ้าคณะจัดตั้งไปเลขานั้นใสพระมหาปิยะปท9ผู้เก่งงานทั้งหมดนี้คือฝ่ายบริหารสมัชชามีพระสงฆ์รวมกันมาพาประสานจุดมุ่งหมายคือร่วมกันเพื่อทำงานนับเป็นการก้าวไปไม่อาทรขอขอบคุณฝ่ายบริหารทุกท่านที่ได้รวมทำงานในภายตอนแต่ทุกอย่างต้องทำตามขั้นตอนดีแน่นอนเพราะมีธรรมนำข้างคุณถ้าอยากรู้เกี่ยวกับเอกสารลองเปิดอ่านทรงไทยใสเกลือนุนให้รู้ว่าทุกรูปเป็นผู้ที่มีบุญได้คำจุนพระศาสนาในต่างแดนขอพระคุณพระมงคลรัตนวิเทศที่เมตตาที่ท่านพาให้สถานดีเหลืองแสนให้ทุกท่านที่มาประชุมอย่าขาดแคลนสุขใจแสนให้มีสุขทุกมือเถิดถ้าอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ
กิจกรรมฝ่ายบริหารดูได้ในสงฆ์ไทยนะครับไม่ต้องอธิบายเยอะเพราะเจ็บคอครับผมนะแล้วก็วิธีการต่อหนังสือเดินทางอย่างที่พระเดชพระคุณพระธรรมวชิราจารย์ได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับพระเดชพระคุณจะเป็นผู้ดำเนินการว่าจะทำยังไงให้พระธรรมทูตต่อพาสปอร์ตได้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับต้นสังกัดที่วัดเพราะบางรูปบอกว่าเจ้าอาวาสต้นสังกัดที่รู้จักมรณภาพแล้วขอกราบพระคุณครับผม ครับขอบพระคุณท่านอาจารย์เลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาท่านเป็นเลขานุการฝ่ายด้วยนะครับ ก็คือฝ่ายบริหารครับผมอันดับต่อไปก็จะเป็นประกาศแต่งตั้งเจ้าวาดรองเจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาดแล้วก็แต่งตั้งเจ้าคณะเขต เจ้าคณะแขวงแล้วก็ประกาศแต่งตั้งวัดอยู่ในเครือสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาซึ่งในลำดับแรกก็จะอ่านใบแต่งตั้งนะครับเจ้าวาดซึ่งปีนี้ก็มีหลายวัดนะครับเสนอเรื่องแต่งตั้งมาที่สมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาซึ่งการแต่งตั้งเจ้าวาดของแต่ละวัดนี่ก็จะมีหลักการอย่างนี้นะครับก็คือทางวัดส่งจดหมายถึงหลวงพ่อประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาพร้อมแนบมติที่ประชุมของคณะกรรมการวัดไปด้วยนะครับส่งไปแล้วทางสมัชชาก็จะทำใบประกาศแต่งตั้งให้นะครับก็ขออนุญาตอ่านตราตั้งเจ้าอาวาสนะครับที่ 003/2569 ตราตั้งเจ้าอาวาสเพื่อให้การบริหารงานตามนโยบายของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์อาศัยอำนาจตามความในข้อ 12 แห่งระเบียบข้อบังคับของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาพุทธศักราช 2520 แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช 2560 ตามประกาศสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาฉบับที่ 1 พุทธศักราช 2560 ข้อที่ 5.1 วงเล็บ 6 และโดยความเห็นชอบของคณะสงฆ์และคณะกรรมการวัดนั้นๆครับวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียเมืองอาซูซารัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาจึงแต่งตั้งให้พระราชภาวนาวชิรวิเทศวิสมบูรณ์สัมมาปุญโญจงพลัดทาอายุ 74 พรรษา 41 วิทยาฐานะนักธรรมเอกปริญญาธรรม 4 ประโยคปริญญาโทวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียเมืองอาซูซารัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียลำดับที่2นะครับพระครูประกาศพุทธิวิเทศอายุ 66 พรรษา 39 นะครับดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดพระธรรมกายฟลอริดา 3 นะครับพระครูวิสิทธิธรรมวิเทศสงวนสุริยวังโสสุริยะนะครับเป็นเจ้าวาดวัดพระธรรมกายดีซีนะครับ 4 นะครับพระครูภาวนาวิเทศวิรัตมณีกันโตแซ่หิงนะครับเป็นเจ้าวาดวัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์นะครับ 5 พระครูภาวนาสุทธิวิเทศวินะครับวิจักรสุทธิวโรพรพิสุทธิ์พันธ์เป็นเจ้าวาดวัดพระธรรมกายจอร์เจีย 6 พระมหาประภาสประภาโสบุญสอนเป็นเจ้าวาดวัดพระธรรมกายเซียโตร 7 พระครูสุวรรณพัฒนวิเทศเป็นเจ้าวาดวัดภาวนาโตรอนโต 8 พระมหาสมบัติอินทปัญโยศรีนรัตน์เป็นเจ้าวาดวัดพระธรรมกายออริกอน 9 พระมหาพิษณุวิสุทธิยาโนรัตนบุรีเป็นเจ้าวาดวัดพระธรรมกายบอสตัน 10 พ
พระครูวิเทศภาวนาวิธานวิชาญชัยปิยวาจโก หมายสุขเป็นเจ้าวาดวัดพระธรรมกายเทนเนสซี11พระครูวิเทศบุญยวัฒน์สิทธิพันธ์ทีปะธรรมโมแขมน้อย เป็นเจ้าวาดวัดพระธรรมกายเท็กซัส12พระครูวิเทศชยาภิวัตรวุฒิพงศ์วุฒิวังโสเป็นเจ้าวาดวัดพระธรรมกายชิคาโก13พระสมุปอมาธรรมนัสทิโตเป็นเจ้าวาดวัดพระธรรมกายมินเนโซตา14พระมหาสุขสันติสุปภาโสต่อการวัดเป็นเจ้าวาดวัดพระธรรมกายแวนคูเวอร์15พระไปดีกากิติโกเป็นเจ้าวาดวัดพระธรรมกายแคนซัส16พระบุรินทร์ทิตากุสโรเป็นเจ้าวาดวัดมัชฌิมารามนิวยอร์ก17พระประหลัดสิริชัยฐานวโรเป็นเจ้าวาดวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์18พระมหาสิริกรชัยกิติเมโทเป็นเจ้าวาดวัดพระธรรมกายปานบิด19พระครูภาวนาสุธรรมวิเทศเป็นประธานสงฆ์วัดพระธรรมกายเทนเนสซีแล้วก็รองเจ้าวาดนะครับพระครูโสธิธรรมวิเทศปรัชญาโสธิธัญโยเป็นรองเจ้าวาดวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียแล้วก็ผู้ช่วยเจ้าวาดนะครับพระมหาประสิทธิ์ทิติชโยที่มาใจเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย22นะครับพระครูสมุวิรัตสัจจวโรแสงหาดนะครับเป็นเจ้าวาดวัดนาคพุทธวิหาร23นะครับพระมหาวชิรศักดิ์วชิราวุโธเป็นเจ้าวาดวัดมงคลรัตนารามฟอร์ตวอร์ตันบีช24พระสุวพันธ์ธนโพธิเนียมฤทธิ์นะครับเป็นเจ้าวาดวัดพุทธมารดาหรือมหามายาแล้วก็26นะครับพระวิเทศรัตนาพรคณอัตตาจารีอินทิแสนเป็นเจ้าวาดวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีซึ่งพระเดชพระคุณได้รับไปแล้วนะครับเมื่อวันที่7มิถุนายน2569ณวัดไทยลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับอันนี้ก็อ่านเพื่อเก็บไว้เป็นที่เป็นประวัติเป็นบันทึกไว้ในที่ประชุมนะครับตาตั้งรับไปแล้วนะครับเมื่อวันที่7ที่ผ่านมาครับมอบไว้เป็นถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกก็ได้ครับผมชัยยันโตพลเลสังกยานังนันดิวัตโนเอวังวิจโยโหยชยาต่อไปก็เป็นตาตั้งเจ้าคณะแขวงนะครับก็คือมีการแต่งตั้งเจ้าคณะแขวงแล้วก็เจ้าคณะเขตนะครับก็คือรูปแรกนะครับขอนิมนต์เจ้าคณะเขตนะครับขอนิมนต์พระครูชัยศรีชัยวิเทศเกษตรปัญญาทีโปเจ้าวาดวัดชัยมงคลรัฐแคลิฟอร์เนียเป็นเจ้าคณะแขวงซานฟรานซิสโกเขต1นะครับรูปที่2พระมหาสมชายคุณาลังการโรศรีเลิศอายุ57พรรษา37วิทยาฐานะนักธรรมเอกปท6ปริญญาโทวัดอตัมมยตารามรัฐวอชิงตันเป็นเจ้าคณะเขตวอชิงตันอลาสก้าฮาวายแคนาดาตั้งเลขานุการเจ้าคณะแขวงซานฟรานซิสโกเขต1นะครับพระมหาวรจักรเก่าวัฒโนอายุ37พรรษา16วิทยาฐานะนักธรรมเอกปท9ปริญญาโทวัดชัยมงคล
รัฐแคลิฟอร์เนียเป็นเลขานุการเจ้าคณะแขวงซานฟรานซิสโกเขตหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นก็มีตั้งวัดนะครับตั้งวัดอยู่ในเครือ ซึ่งทางคณะกรรมการคณะอนุกรรมการได้พิจารณาแต่งตั้งวัดให้อยู่ในเครือสมัชชาสงฆ์ไทยนะครับ ก็คือสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกามติของคณะกรรมการอำนวยการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ปีพุทธศักราช 2569 ให้ประกาศรับรองวัดพุทธมารดาสิริมหามายา เป็นวัดสังกัดในเครือสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาลำดับที่ 82 ขอให้คณะสงฆ์และคณะกรรมการบริหารวัดพุทธมารดาสิริมหามายา จงดำเนินการปฏิบัติศาสนกิจเพื่อประโยชน์พุทธศาสนิกชนสืบไปประกาศณวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2569 พระเทพวชิรวิเทศประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา และอีกวัดหนึ่งนะครับก็คือวัดพุทธประทีปลีโน่นะครับขอนิมนต์เข้ารับนะครับเป็นวัดสังกัดในเครือสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาลำดับที่ 83 นะครับแล้วก็มีเลื่อน1วัดนะครับจากวัดในความอนุเคราะห์เป็นวัดที่อยู่ในความดูแลก็ประกาศให้ที่ประชุมทราบนะครับก็คือวัดพุทธนาควิหารนะครับวัดนาคพุทธวิหารนะครับเป็นวัดที่อยู่ในความดูแลของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาขอนิมนต์เจ้าวาดนะครับที่ได้รับแต่งตั้งใหม่นะครับแล้วก็เจ้าคณะเขตเจ้าคณะแขวงถ่ายภาพกับประธานในพิธีในช่วงบ่ายนะครับก็คือพระธรรมวชิราจารย์ครับนิมนต์ทุกรูปนะครับแล้วก็เลขาด้วยนะครับเลขาเจ้าคณะแขวงนะครับถ่ายรูปไว้เป็นภาพประวัติศาสตร์เป็นที่ระลึกของชีวิตนะครับทำยังไงจะให้ได้ครบทุกรูปนะครับอยู่ข้างหน้าบ้างไหมครับ2 แถวครับท่านอาจารย์โอฬารช่วยจัดด้วยนะครับจัดด้วยจะได้สวยๆนะครับเห็นทุกรูปไหมครับดูด้วยนะครับครับอันนี้ก็เป็นพระธรรมทูตที่เรียกว่าทำงานปฏิบัติศาสนกิจอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างที่ได้แจ้งให้สมาชิกทราบนะครับก็คือว่าถ้าวัดไหนอยากให้ทางสมัชชาแต่งตั้งเจ้าวาดก็คือให้ทำจดหมายถึงหลวงพ่อประธานพร้อมแนบมติที่ประชุมของคณะกรรมการวัดไปด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ยืนยันนะครับเพราะว่าสมัชชาสงฆ์ไทยเนี่ยก็คือสามารถแต่งตั้งได้แต่ต้องมีมติจากที่ประชุมของวัดนะครับครับถ้าอยากถ่ายรูปเดี่ยวเดี๋ยวหลังประชุมนะครับหลังพักประชุม ครับนิมนต์เข้าที่นะครับเพราะว่าจะไปฝ่ายที่2นะครับก็คือฝ่ายการศึกษาฝ่ายแรกก็คือฝ่ายบริหารก็ผ่านไปเรียบร้อยนะครับฝ่ายการศึกษาทราบว่าจะมีการมอบประกาศนียบัตรให้กับครูบาอาจารย์แล้วก็วัดที่อุปถัมภ์การศึกษา
ของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาด้วยก็ขอนิมนต์ท่านพระอาจารย์มหาสมบัติหรือว่าท่านพระอาจารย์มหาสุวัตนะครับได้ขึ้นมาครับจะได้เรียกนะวัดหรือว่าผู้ที่อุปถัมภ์ฝ่ายการศึกษาเข้ารับประกาศนียบัตรจากพระเดชพระคุณพระธรรมวชิราจารย์ขอนิมนต์นะครับผมรายงานก่อนสักหนึ่งได้ไหมหรือว่าไม่รายงานตอนบ่าย ในขณะที่กำลังรอมอบ ก็ขอฝากท่านที่ปรึกษาอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่จะลืม เพราะว่าเดี๋ยวตอนไปเปิดสอบอาจจะลืมเรื่องของจัดตั้งสำนักเรียนคณะสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาฝากหน่อยเจริญพรตามมติหรือว่าตามระเบียบของพรบการศึกษาปริยัติธรรม 2562 เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบนะฮะก็ตอนนี้เรามี1 สำนักเรียนของสหรัฐอเมริกาทีนี้ก็ส่วนสนามสอบจะแบ่งเป็นโซนยังไงค่อยอนาคตค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ก็ขอให้เป็นสำนักเรียนก่อนเพราะไม่งั้นครูจสป.ก็ตามหรือว่าผอ.ก็ตามหรือว่าเจ้าสำนักเรียนต่างๆเราจะดำเนินการไม่ได้เพราะนั้นก็ฝากท่านที่ปรึกษาก็ขอให้คุณหมวยได้ประสานกับท่านอีกทีนะมีอะไรก็ปรึกษาท่านครับยังไม่ในฝ่ายการศึกษายังไม่รายงานผลการศึกษาของปี 2568 นะครับแต่ว่าจะอ่านวัดที่เป็นเจ้าภาพจัดบาลีสัญจรจัดอบรมบาลีก่อนสอบและสอบบาลีขอนิมนต์เจ้าวาดและผู้แทนเข้ารับใบเกียรติบัตรจากหลวงพ่อประธานสมัชชาหรือว่าหลวงพ่อพระธรรมวชิราจารย์ก็ได้นะครับครับหลวงพ่อจะได้ไม่ง่วงนะครับหลวงพ่อนิมนต์มอบใบประกาศให้พระลูกพระหลานด้วยนะครับครับก็นิมนต์นะครับวัดแรกนะครับก็คือวัดไทยลอสแอนเจลิสเจ้าวาดก็คือหลวงพ่อพระธรรมมงคลวชิรวิเทศนิมนต์พระมหาดุสิตหรือว่าอาจารย์อำพรอาจารย์พระครูอำพรเป็นผู้รับแทนหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับวัดที่สองผมอ่านไปเรื่อยๆก่อนนะครับวัดที่สองวัดสุทธาวาสเจ้าวาดก็คือพระราชวชิรวิเทศนิมนต์พระครูวิเทศวัชรสุนทรรับนะครับวัดที่สามวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียเจ้าวาดพระราชภาวนาวชิรวิเทศวัดที่สี่วัดประยุรวงศาวาสอเมริการัฐยูทาห์เจ้าวาดพระครูศรีวิเทศชัยคุณนะครับแล้วก็รูปที่วัดที่ห้านะครับวัดพุทธวรารามเดนเวอร์เจ้าวาดพระมหาพัฒนศักดิ์สติสัมปันโนเข้าแถวรอรับเลยนะครับแล้วก็รูปที่วัดที่6วัดพุทธประทีปรีโนเนวาดาเจ้าวาดพระครูวรสิทธิวิเทศนะครับวัดที่7วัดธรรมภาวนารัสกาเจ้าวาดพระมหาสมปองสุกิโตนะครับวัดที่8วัดศรีเจริญธรรมเจ้าวาดพระมหานันฉันทโกวัดที่9วัดป่าพุทธยานันทารามเจ้าวาดพระมหาภัยประพังกโรวัดที่10วัดพุทธิวงศมุนีสต็อกตันเจ้าวาดพระครูวิเทศพุทธิคุณนะครับวัดที่11วัดไทยธรรมจาริกสังฆวิหารเจ้าวาดพระครูพิสารธรรมจารีพระครูวินัยธรบุญยกรปิยศิโลรองเจ้าวาดรับแทนนะครับแล้วก็วัดที่12วัดโพธิวารีรังสฤษเจ้าวาดพระครูวิเทศวิริยคุณไม่ได้มานะครับวัดที่13วัดพุทธศาสตร์กาญจนารามเจ้าวาดพระมหาคำจันทร์อิทธิเตโชพระอาจารย์ณัฐพันธ์ธีรปุญโญเป็นผู้รับแทนนะครับวัดที่14วัดพระธาตุพนมอเมริกาเจ้าวาดพระมหาฤเดชวรวังโสปริญญาธรรม9 ประโยคนะครับแล้วก็วัดที่15วัดป่าธรรมชาติเจ้าวาดพระราช
ยานโสพลนะครับไม่ได้มา วัดที่ 16 วัดพุทธจักรมงคลรัตนาราม เจ้าวาดพระครูวิเทศวีราพรนะพระมหาเชิดชัยรับแทนนะครับ วัดที่ 17 วัดชาวพุทธเจ้าวาดพระครูประหลัดละไมทิตธรรมโม วัดที่ 18 วัดพุทธปัญญานะเจ้าวาดนะพระมหาจัญญาสุทธิยาโนท่านพระอาจารย์มหานรินทร์รับแทนนะครับ วัดที่ 19 วัดรัตนปัญญาเจ้าวาดพระครูรัตนปัญญาวิเทศนะครับ แล้วก็ให้ท่านอาจารย์พระครูสมุโอฬารรับแทนนะครับ วัดที่ 20 วัดพุทธวิปัสสนาเจ้าวาดพระครูวิเทศญาณวิมลให้หลวงพ่อพัดนะรับแทน แล้วก็วัดที่ 21 วัดพระธาตุดอยสุเทพ USA เจ้าวาดพระครูวิเทศกัลยาณธรรมให้พระครูเจติยธรรมวิเทศรับแทนนะครับ วัดที่ 22 วัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีนะเจ้าวาดพระครูธรรมธรสวัยแล้วก็วัดที่ 23 วัดสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าวาดพระมหาสามารถชวนปัญโยอันนี้ก็เป็นรายนามวัดนะที่เป็นเจ้าภาพจัดบาลีสัญจรจัดอบรมบาลีก่อนสอบและสอบบาลีนะครับ ขอนิมนต์เข้ารับไปประกาศเกียรติคุณนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นครูสอนนะครูสอนบาลีของนะสำนักเรียนสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาก็นิมนต์ท่านได้เข้ารับใบประกาศเกียรติบัตรจากหลวงพ่อประธานสมัชชาด้วยนะครับ รูปที่1นะครับพระมหาดุสิตญาณภูสิโตปริญญาธรรม9 ประโยควัดไทยลอสแอนเจลิสรูปที่2พระมหาสมบัติอินทปัญโยปริญญาธรรม9 ประโยควัดพระธรรมกายออเรกอนรูปที่3พระมหาสุวัตปัญญาวชิโรปริญญาธรรม9 ประโยควัดรัตนปัญญารูปที่4พระมหาประทวนธรรมรักขิโตปริญญาธรรม9 ประโยควัดพระธาตุดอยสุเทพ USA รูปที่5พระมหาเลอเดชวรวังโสปริญญาธรรม9 ประโยควัดพระธาตุพนมอเมริกาและรูปที่6พระมหาเกษมอานันโทปริญญาธรรม9 ประโยควัดพุทธจักรมงคลรัตนารามไม่ได้มานะครับ รูปที่7พระมหาพิชาติกัลยาวสีปริญญาธรรม9 ประโยควัดพุทธจักรมงคลรัตนารามอันนี้ก็ไม่ได้มานะครับ รูปที่8พระมหาฉัตรนรงค์คุณูปเสวีปริญญาธรรม9 ประโยควัดปทุมสุวรรณารามรูปที่9พระมหามนตรีวัฒโนปริญญาธรรม8 ประโยควัดป่าโพธิญาณรูปที่10พระมหาชยพลกันตสีโรวัดไทยลอสแอนเจลิสพระเจ้าหน้าที่ช่วยงานนะครับแล้วก็รูปที่11พระมหาวุฒินันท์กิติวุฒโธวัดไทยลอสแอนเจลิสอันนี้เป็นพระเจ้าหน้าที่ที่ช่วยงานนะครับอันนี้ก็เป็นครูสอนนะของนะฝ่ายการศึกษาสอนบาลีสอนนักธรรมนะตอนนี้กำลังรอความพร้อมแล้วนิมนต์ชยันโตด้วยนะครับก็นิมนต์วัดที่เป็นเจ้าภาพอายุวันทังโกตังนาวันทังโกสิริวันโอยสวันทังโกปะลาวันวัดธรรมกายนะครับ วันนาวันทังโกสุขวัน วัดสุทธาวาสนะครับตุสัมปันตาโต วัดประยุรวงศาวาสอเมริกา ยาเวราอาสันตุจุปันตา วัดสุทธาวาสนะค วา รับ เนการายาบิวินาสัน วัด ตุ ประยุรวง เต ศาวาสอเมริกา ยสินติตานัง พระครูศรีวิเทศชัยคุณนะครับ ภาคายังสุขังพลัง วัด สิริ ต่อไปวัดพุทธวรารามเดนเวอร์พระมหาพัฒนศักดิ์สติสัมปันโน จยสวาสัตวาสาโย วัดพุทธปฏิรีโนเนวาดานะครับ เอบวันตุเตอายุวันตะโก วัดธรรมภาวนาอารัสกา ตะ นะค โก รับ สิริวันตะโกยสวันปะลาวันตะโกวันนาวัน วัดศรีเจริญธรรม
โก วัดป่าพุทธยานันทาราม ปัตตาทุกขโรกปยาราโสกาสัน ห ตุ ลวง จุ พ่อ ปั มหาสมปองมาจากอลาสก้านะ กา เพิ่งจัดบริสัญจรไปที่อลาสก้า เวนาสั วัด น ศรี ตุ เจริญธรรมนะครับ โตชัยสิทธิทานังลาปังโสดปะขยังสุขังพลัง วัดป่าพุทธยานันทาราม วันจะพ อาจารย์มหาภัยประพังกโร ดีจยสวา วัดพุทธิวงศามุนีสต็อกตัน จโยจะจิวสิหิภวันตุเตอายุวัน วัดไทยธรรมจาริกสังฆวิหารค อ รับ โกสิริวัตตะโกยัสวัตตะ วัด โก พุทธศาสตร์กาญจนาราม วันตะโกวันนา วัดพระธาตุพนมอเมริกา วันตะโกอนตุสัมปทา วัดพุทธจักรมงคลรัตนาราม เวราสันตุจุปันตวา วัดชาวพุทธนะครับ อะรายาเบเวนาสั วัด น พุทธปัญญา เสสัตโตชยัสเสติทานังอังโสติปะขยังสุขังสิริอายุจา วั วั ดรัตนปัญญา จะโปคังอิจยัสสวาสัตตวา วัดพุทธวิปัสสนา อายุจะจิวสิอิภวันตุเตอายุวั วัดพระธาตุดอยสุเทพ USA โกสิริวันดังโก วัดพระธาตุตุ้งเศรษฐี โอปะละวันตะ และ โก วัดสมเด็จพระมหารัตมังคลาจารย์นะครับอันนี้เป็นวัดที่เป็นเจ้าภาพจัดปริสัญจร ต่อไปนิมนต์ครูสอนบาลีนะเข้ารับประกาศนียบัตรเกียรติคุณไปประกาศเกียรติคุณนะครับพระมหาดุสิตนะครับญาณภูสิโต พระมหาสมบัติอินทปัญโย อันตุอาเสสะโตชัยเสน พระมหาสุวัตปัญญาวชิโร โสติปะขยังสุขังสิริอายุ พระมหามนตรีวัฒโน อังโวติจยสวาอายุจะจิวสิทธิปะวันตุเต หลายรูปไม่ได้มานะครับ ตาลาตาสุขิตารุณาปุตตะสาสะเนอาโรสุขิตาโหสหัสสะเปยาติปิสาธุ ครับท่าน สาธุสาธุอนุโมทามิ ครับท่านขอถ่ายภาพหมู่เป็นที่ระลึกนะครับหลวงพ่อประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา อันนี้ก็เป็นการให้กำลังใจกับทีมงานของฝ่ายการศึกษานะครับที่ทำงานดูแลเรื่องการศึกษาภาษาบาลีบาลีนักธรรมนะเรียกว่าก็ทำงานทั้งปี ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จปีนี้ก็มีนักเรียนสอบได้หลายรูปหลายท่านด้วยกันก็อาศัยครูบาอาจารย์ที่ท่านเสียสละ แล้วก็ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังนะครับในการทำงานขับเคลื่อนทำให้งานฝ่ายการศึกษาเดินไปได้อย่างคล่องตัวต้องอาศัยทั้งกำลังคนกำลังทรัพย์ แล้วก็กำลังสติปัญญาของครูบาอาจารย์นะครับซึ่งพระเดชพระคุณพระราชวัชรวิเทศซึ่งเป็นประธานฝ่ายการศึกษาท่านก็เรียกว่าให้ความสำคัญกับบุคลากรพยายามเทรนพระธรรมทูตรุ่นใหม่ขึ้นมา เพื่อที่จะได้รับงานเรียกว่าส่งไม้ต่อรับงานพระศาสนาต่อไปในอนาคตก็หลายรูปนะครับก็อนุโมทนากับครูบาอาจารย์เพื่อนพระธรรมทูตทุกรูปนะครับ
ใบประกาศสมัชชาก็สวยไม่แพ้ของมจรเหมือนกัน ก็อนุโมทนานะครับ ครับก็ในฝ่ายการศึกษาไม่แน่ใจนะว่าพระเดชพระคุณพระราชวชิรวิเทศนะประธานฝ่ายการศึกษามีเรื่องจะแจ้งให้ที่ประชุมทราบไหมครับเหลือเวลาอีกประมาณ20 นาทีนะครับก่อนจะได้พักการประชุม เพราะว่าเวลา 16 นาฬิกาจะมีพิธีทักษิณานุปทานอุทิศถวายแก่บุรพาจารย์ของวัดมงคลรัตนารามแถมป้าครับเราจะพระเดชพระคุณพระธรรมวชิราจารย์รองประธานสำนักการกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศพระเทพวชิรวิเทศประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาคณะกรรมการสมัชชาและพระธรรมทูตทุกรูปครับผมในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายการศึกษาขออนุญาตที่จะกราบเรียนที่ประชุมว่าในปีนี้มีผู้เข้าสอบจำนวนมากแล้วก็ได้ในรอบแรกแล้วเนี่ย9รูปคนครับและในรอบที่2อีก28รูปคนดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการต่างๆไม่เสียเวลามากก็จะขอนิมนต์ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะได้ถวายความรู้หรือว่าถวายประสบการณ์ต่างๆแก่ท่านได้ดำเนินการต่อไปครับขอบคุณครับ กับถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระเทพวชิรวิเทศประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาพระเดชพระคุณพระธรรมวชิราจารย์รองประธานสำนักงานกำกับธรรมทูตไปต่างประเทศแล้วก็พระมหาเถระทุกรูปครับขอเจริญพรเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและคณะอาจารย์จากมจร.ทุกท่านครับก้าวกับผมพระมหาดร.สมบัติอินทปัญโยรองเลขานุการรองเลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาเลขานุการฝ่ายการศึกษาจะได้แจ้งรายงานในการดำเนินการของฝ่ายการศึกษานะครับซึ่งจะมีผู้รายงานทั้งหมด4รูปด้วยกันรูปละ5 นาทีนะครับก็มีพระมหาสมบัติอินทปัญโยพระมหาสุวัตปัญญาวชิโรพระมหาดุสิตแล้วก็พระครูวิเทศวัชรสุนทรนะครับทีมงานช่วยเตรียมวิดีโอให้ด้วยนะครับครับเดี๋ยวจะได้รายงานในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับการจัดการเรียนการสอนปีการศึกษา 2518 ถึง 2009 สำนักเรียนคณะสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาครับซึ่งจะได้ให้ดูภาพบรรยากาศพร้อมไปกับการรายงานในครั้งนี้นะครับขอทีมงานได้เปิดวิดีโอต่อเนื่องไปได้เลยนะครับผมกับการจัดการเรียนการสอนบาลีสำนักเรียนคณะสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาของมหาเถรสมาคมอนุมัติให้เปิดการสอบประโยคบาลีสนามหลวงในประเทศสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ชั้นประโยค 1-2 ถึงชั้นประโยคปท5โดยใช้ชื่อว่าสนามสอบสำนักเรียนคณะสงฆ์ไทยในประเทศสหรัฐอเมริกาลดเสียงลงก็ได้ครับปิดเสียงก็ได้และให้เปิดศูนย์การเรียนการสอนปริยัติธรรมแผนกบาลีในสถานที่ที่สมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริการ่วมกับกองบาลีสนามหลวงพิจารณาสถานที่ภายใต้การอุปถัมภ์ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติโดยเริ่มจัดสอบตั้งแต่ปี 2558 ซึ่งเป็นปีแรกที่ได้จัดการอบรมบาลีก่อนสอบและสอบบาลีสนามหลวงมีผู้สอบได้จำนวน8รูปปี 2559 มีผู้สอบได้จำนวน10รูปปี 2560 มีผู้สอบได้7รูป
ปี 2561 มีนักเรียนบาลีศึกษามาร่วมสอบด้วยนะครับ มีพระภิกษุสอบได้ 6 รูป นักเรียนบาลีศึกษา 2 ท่าน รวม 8 รูปท่าน ปี 2512 มีผู้สอบได้ พระภิกษุ 6 รูป นักเรียนบาลีศึกษา 2 ท่าน รวม 8 รูปท่าน ปี 2513 ถึง 2564 ไม่ได้จัดสอบ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทางแม่กลองบาลีสนามหลวงไม่สามารถได้เดินทางมาจัดการสอบบาลีสนามหลวงที่สหรัฐอเมริกาได้ ปี 2565 มีผู้สอบได้ดังนี้ พระภิกษุจำนวน 3 รูป นักเรียนบาลีศึกษา 2 ท่าน รวม 5 รูปท่าน ปี 2565-66 มีผู้สอบได้ พระภิกษุจำนวน 7 รูป นักเรียนบาลีศึกษา 2 ท่าน รวมทั้งหมด 9 รูปท่าน ปี 2517 ผู้สอบได้ พระภิกษุ 7 รูป นักเรียนบาลีศึกษา 1 ท่าน รวม 8 รูปท่าน ปี 2518 ผู้สอบได้ พระภิกษุ 5 รูป นักเรียน 12 ท่าน รวมทั้งหมด 7 รูปท่าน 17 รูปท่านนะครับ แล้วก็ปีนี้อย่างที่พระคุณหลวงพ่อพระราชวัชรวิเทศได้กล่าวไว้ สอบรอบแรกนะครับ ได้พระภิกษุทั้งหมด 5 รูป นักเรียนบาลีศึกษา 4 ท่าน รวมเป็น 9 รูปท่านนะครับ แล้วก็จะมีผู้ได้สอบซ่อมอีก 28 รูปท่านนะครับ ก็มีการเรียนบาลีสัญจรตามวัดต่างๆ อย่างที่ได้เห็นภาพที่ปรากฏอยู่ในจอตอนนี้นะครับ ก็มีวัดไทยลอสแองเจลิส วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย วัดไทยธรรมจาริกสังฆวิหาร วัดพระธาตุพนมอเมริกา วัดสุทธาวาส วัดรัตนปัญญา วัดชาวพุทธ วัดโพธิวารีรังสฤษฎ์ วัดพุทธจักรมงคลรัตนาราม วัดพุทธปัญญา วัดพระธาตุดอยสุเทพ USA วัดพุทธวิปัสสนา วัดไทยศรีโสดาซันวันเล่ วัดป่าธรรมชาติ วัดพุทธประทีปรีโน วัดสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ วัดพระธาตุทุ่งเศรษฐี วัดธรรมภาวนา วัดพุทธวราราม วัดประยุรวงศาวาสอเมริกา วัดพุทธศาสตร์กาญจนาราม วัดศรีเจริญธรรม วัดป่าพุทธญาณันทาราม วัดพระพุทธวงศ์สามมุนี มีวิทยากรจำนวน11 รูปนะครับ พระมหาดุสิตญาณโพสิโตพท9วัดไผ่ลอสแองเจลิส พระมหาประทวนธรรมรักขิโตพท9วัดพระธาตุดอยสุเทพ USA พระมหาบุญเทิดเตชะวัฒโนพท9วัดพุทธจักรมงคลรัตนาราม พระมหาสุวัตปัญญาวิชโรพท9วัดรัตนปัญญา พระมหาเลเดชวรวังโสพท9วัดพระธาตุพนมอเมริกา พระมหาสมบัติอินทปัญโยพท9วัดพระธรรมกายออเรกอน พระมหาดุสิตกัญญาวพระมหาอภิชาติกัลยาวสีปท9วัดพุทธจักรมงคลรัตนาราม พระมหาฉัตรนรงค์พุโนปเสวีปท9วัดปฐุมสุวรรณาราม พระมหาเกษมอนันโทปท9วัดพุทธจักรมงคลรัตนาราม พระมหามนตรีวัฒโนปท8วัดป่าโพธิญาณ และพระมหาสมบัติภูริปัญโยปท6วัดสุทธาวาส มีทีมสนับสนุนจำนวน 3 รูป พระครูวิเทศวัชรสุนทรวัดสุทธาวาส พระครูวินัยธรบุญยกรปิยศรีโล วัดไทยธรรมจาริกสังฆวิหาร พระมหาธนากรโชติปัญโยวัดสุทธาวาสครับนี่ก็คือผู้ที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนในการเรียนบาลีสัญจร และก็การเรียนการสอนบาลีของสำนักเรียนคณะสงฆ์ไทยในประเทศสหรัฐอเมริกาครับแล้วก็ต่อจากนี้ไปก็มีเวลาเหลืออีกนิดหน่อย ก็ขอนิมนต์พระอาจารย์พระมหาสุวัตปัญญาวิชโรได้บรรยายในการรายงานฝ่ายการศึกษาต่อกับอาราธนาครับผมกราบขอบพระคุณทุกรูปทุกท่านที่ได้ฟังในเรื่องราวของการรายงานของฝ่ายการศึกษาในช่วงต้นดังนี้กราบขอบพระคุณครับ พระบาลีที่เรียบเรียงดังสร้อยเสียงพระศาสนาหากเราเรียนเขียนด้วยปัญญาเหมือนการบูชาพระพุทธองค์ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณผู้เป็นประธานในที่ประชุมพระเถรานุเถระ
คณะพระธรรมทูตทุกรูปนะครับ9พระมหาสุวัตปัญญาวชิโร เรียนธรรมครับประโยคขอโอกาสรายงานเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับพระบาลีของสำนักเรียนคณะสงฆ์ไทยในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเพิ่มเติมจากท่านพระอาจารย์พระมหาสมบัตินะครับขอใช้เวลาไม่นานนะครับสำหรับสำนักเรียนคณะสงฆ์ไทยในประเทศสหรัฐอเมริกานั้นดำเนินการเรียนการสอนมาตั้งแต่ปี 2557 นะครับปีนี้ 2569 เป็นเวลา 12 ปีแล้วนะครับตั้งแต่ปีแรกนะครับที่เริ่มการเรียนการสอนมานะครับก็มีพระมหาเถระนะครับเสียงลงก็ได้นะครับมีพระมหาเถระที่เป็นผู้ต้นคิดดำรินะครับในการที่จะเปิดการเรียนการสอนบาลีที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับกว่าจะดำเนินการเปิดนะครับมาได้ก็ใช้ความเพียรพยายามหลายๆอย่างนะครับมีหลวงพ่ออดีตประธานสมัชชาหลวงพ่อพระเทพพุทธิวิเทศนะครับมีหลวงพ่อสุขุมนะครับซึ่งเป็นผู้ผลักดันนะครับพร้อมทั้งหลวงพ่อประธานในปัจจุบันนะครับหลวงพ่อรองประธานฝ่ายการศึกษานะครับพร้อมทั้งคณะกรรมการดำเนินการฝ่ายการศึกษามาจนถึงปีนี้เป็นปีที่ 12 แล้วนะครับอันนี้ก็บรรยากาศของการเรียนปีแรกนะครับนะไม่คิดว่าจะผ่านมา10 ปี10 กว่าปีแล้วนะครับเปิดเรียนปฐมนิเทศที่วัดไทยลอสแองเจลิสนะครับตอนนั้นคณะกรรมการสมัชชาสงฆ์ไทยก็เดินทางไปเพื่อประชุมวางแผนนะครับในการเปิดการเรียนการสอนแล้วก็ดำเนินการสอบขึ้นสไลด์ไหมครับสไลด์ยังไม่ขึ้นนะครับก็ดำเนินการมานะครับเป็นภาพบรรยากาศขออนุญาตย้อนอดีตไปเมื่อ12 ปีที่แล้วนะครับ12 ปีที่แล้วนะครับสมัยเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ยังเป็นแม่กองบาลีสนามหลวงอยู่นะครับในสมัยนั้นนะครับคณะกรรมการฝ่ายการศึกษาคณะกรรมการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกานั้นได้ดำเนินการส่งเรื่องนะครับไปที่สำนักงานแม่กองบาลีสนามหลวงเพื่อจะขอเปิดสนามสอบนะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็ได้รับมติของมหาเถรสมาคมนะครับให้มีการเปิดการสอบเปิดการเรียนการสอนได้นะครับหลังจากนั้นคณะกรรมการฝ่ายการศึกษาสมัชชาสงฆ์ไทยนำโดยพระเดชพระคุณปราชญ์วชิรวิเทศนะครับพร้อมทั้งคณะกรรมการได้ดำเนินการนะครับจัดการเรียนการสอนเปิดปฐมนิเทศนะครับมีครูสอนมาช่วยสอนเป็นปริญญาธรรม9 ประโยคนะครับทั้งหมดนะครับเกือบทั้งหมดนะครับปริญญาธรรม9 ประโยคที่เป็นพระธรรมทูตที่มาปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับจากการสำรวจเกือบ40 รูปนะครับหลวงพ่อบอกว่าประโยค 9อยากให้มีงานทำนะครับก็เลยเปิดเป็นสำนักเรียนบาลีที่อเมริกาด้วยนะครับก็มาช่วยการสอนนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศของการเปิดปฐมนิเทศเรียนนะครับครั้งแรกนะครับปี 2558 ที่วัดไทยลอสแองเจลิสนะครับแล้วก็ช่วยกันวางแผนว่าเราจะทำการเรียนการสอนอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็จัดการอบรมก่อนสอบอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ได้อบรมบาลีก่อนสอบครั้งแรกที่วัดสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์นะครับโดยหลวงพ่อสุขุมนะครับพระมุนีวิเทศเป็นเจ้าสำนักสถานที่อบรมนะครับแล้วก็ดำเนินการอบรมปีแรกนั้นมีนักเรียนนะครับที่ส่งสอบจำนวน84 รูปนะครับมีเฉพาะพระสงฆ์นะครับแล้วก็ทำการสอบนะครับแล้วก็สอบได้ด้วยนะครับปีแรกดังที่ท่านพระอาจารย์สมบัติได้รายงานไปนะครับจำนวน8 รูปนะครับ
นะครับหนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์พระครูรัตนปัญญาวิเทศนะครับเลขาธิการสอบได้ประเรียนธรรม3 ประโยคนะครับเป็นมหาเมืองนอกนะครับรูปแรกนะครับและพร้อมหลายๆรูปนะครับที่สอบผ่าน อันนี้เป็นภาพบรรยากาศปีแรกของการเปิดการสอบนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมโมลีนะครับแม่กองบาลีสนามหลวงในปัจจุบันพร้อมทั้งเป็นประธานกำกับสำนักงานประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตเป็นต่างประเทศได้เมตตาเดินทางมาเปิดข้อสอบด้วยท่านเองนะครับแล้วก็มีพระมหาเถระได้ติดตามมาเป็นกรรมการในการเปิดทำการสอบด้วยนะครับที่วัดไทยลอสแองเจลิสนะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศของการสอบนะครับก็ขออนุญาตให้ย้อนไปนิดนึงนะครับก็ทำการสอบไปด้วยความเรียบร้อยตามระเบียบของสำนักงานแม่กลองบาลีสนามหลวงทุกประการนะครับข้อสอบนั้นนะครับนำมาจากประเทศไทยนะครับโดยพระเดชพระคุณแม่กลองบาลีเป็นคนออกนะครับข้อสอบแล้วก็กรรมการที่นำข้อสอบมาก็มาจากประเทศไทยนะครับแล้วก็สอบเสร็จก็นำไปตรวจที่ประเทศไทยนะครับไม่ได้ตรวจที่อเมริกาเพราะฉะนั้นมาตรฐานทุกอย่างเหมือนประเทศไทยทั้งหมดนะครับที่อเมริกาเพราะนั้นก็นิมนต์นะครับรูปไหนที่ต้องการจะสอบปีนี้ก็เป็นปีที่12แล้วนะครับดำเนินการเรียนการสอนตามแผนที่ได้ประชุมกันแล้วก็วางแผนนะครับนี้ก็ให้ได้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นครูสอนที่ช่วยกันทำการสอนนะครับดังที่ได้รับใบประกาศไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ทำการเรียนการสอนเป็นการเรียนการสอนแบบประยุกต์นะครับไม่เหมือนที่ประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยนั้นเป็นสำนักเรียนประจำนะครับแต่ว่าของเรานี้เป็นสำนักเรียนแบบรวมนะครับหมายความว่าครูสอนบางทีก็อยู่อีกวัดหนึ่งนะครับนักเรียนก็อยู่อีกวัดหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ไกลกันด้วยนะครับเพราะนั้นการเรียนการสอนนอกจากจะไปพบปะกันเป็นบาลีสัญจรนะครับก็มีการเรียนการสอนออนไลน์นะครับสอนออนไลน์ทุกวันนะครับอย่างเช่นท่านพระอาจารย์พระมหาดุสิตก็จะสอนตอนเย็นนะครับเวลา5 โมงเย็น6 โมงเย็นนะครับทุกๆวันนะครับนอกจากนั้นก็ไปสัญจรประจำสัปดาห์นะครับประมาณ15 ครั้งเวียนไปตามวัดต่างๆนะครับแล้วก็สัญจรประจำเดือนนะครับเดือนละ1 สัปดาห์นะครับครั้งละ1 สัปดาห์นะครับอันนี้ก็ขออนุญาตผ่านไปไวนะครับก็ทำการเรียนการสอนมาจนถึงปัจจุบันนะครับได้ทำการสอบตั้งแต่ชั้นประโยค 1-2 ถึงประโยคป.5 สอบที่สหรัฐอเมริกานะครับสอบผ่านไปแล้วดังที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อประธานฝ่ายการศึกษาได้ปรารภนะครับรอบแรกนั้นนักเรียนสอบผ่านแล้วจำนวน9 รูปคนนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังติวเข้มอยู่นะครับนักเรียนบางส่วนก็เดินทางไปติวนะครับที่สนามอบรมวัดสุทธาวาสเมืองฮารุปาวันเล่นะครับและจะทำการสอบในวันที่19 20 21ที่จะถึงนี้นะครับที่วัดไทยลอสแองเจลิสนะครับแล้วก็มีคณะกรรมการนำประโยคข้อสอบมาจากประเทศไทยนะครับโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิราจารย์แล้วก็หลวงพ่อพระราชวชิรโมลีนะครับอาจารย์พระครูศรีวัชรศาสตร์บัณฑิตนะครับเลขานุการแม่กลองบาลีสนามหลวงก็จะนำข้อสอบมาเปิดสอบนะครับในวันที่19 20 21ที่จะถึงนี้นะครับอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศของการสอบนะครับที่ผ่านมานะครับแล้วก็ผู้ที่สอบได้ก็จะมามอบพัดประเรียนแล้วก็ใบประกาศนียบัตรที่วัดไทยลอสแองเจลิสในวันเปิดสอบด้วยนะครับผมนอกจากนั้นก็มีการตรวจข้อสอบนะครับทางสำนักเรียนคณะสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกานั้นได้เป็นตัวมีตัวแทนไปเป็นกรรมการตรวจที่ประเทศไทยทุกๆปีนะครับปีละ2-3 รูปนะครับได้โควต้ามาอันนี้เป็นนักเรียนที่สอบผ่านนะครับปี 2566 มีผู้สอบผ่านจำนวน9 รูปคนนะครับ 2567 มีจำนวน8 รูปคน68 ปีที่ผ่านมานั้นมีจำนวน17 รูปคนนะครับถือว่าได้ผู้มีสอบผ่านเยอะในที่สุดที่เท่าสอบมานะครับแล้วก็ปีนี้ก็ได้มาแล้ว9 รูปคนนะครับ
แล้วก็จะซ่อมอีก 28 รูปคนนะครับสอบครั้งที่2นะครับก็ขอชี้แจงไว้สำหรับการเรียนการสอนการสอบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับลำดับต่อไปจะได้มอบถวายพระอาจารย์พระมหาดุสิตญาณภูสิโตจะได้มาชี้แจงเกี่ยวกับการจัดหาทุนการศึกษานะครับขอกราบรัตนาพระอาจารย์ครับ ครับกราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระมหาเถรานุเถระก็พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับนะกล่าวกับผมพระมหาดุสิตญาณภูสิโตขอกราบเรียนเกี่ยวกับการจัดการศึกษาของคณะสงฆ์ไทยความจริงแล้วพระอาจารย์สุวัฒน์ท่านก็ได้พูดในรายละเอียดทั้งหมดแล้วแต่การเรียนการสอนหรือว่าโรงเรียนสำนักเรียนคณะสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาของเราจะดำเนินการไปอย่างเดียวโดยปราศจากกองทุนหรือว่าทุนนั้นเป็นไปได้ยากนะฮะเพราะฉะนั้นสำนักเรียนของเราจึงได้มีโครงการจัดหาทุนและสนับสนุนธรรมและบาลีเกิดขึ้นตลอด3 ปีที่ผ่านมาเราได้งบประมาณในการใช้จ่ายในส่วนนี้ประมาณ120,000พอมาถึงเทอมที่2ตั้งแต่ปี 2025 ซึ่ง3 ปีก็ไปถึง 2028 ปีนี้เป็นปีที่4ก็ตลอด1 ปีที่ผ่านมาในขณะที่เราทำการศึกษาไปด้วยในขณะเดียวกันก็หาทุนไปด้วยโดยมีคุณตรีรัตน์เอี่ยมอุไรรัตน์แล้วก็คุณตันพัฒนะคุณจีน่าปรีชาความจริงแล้วทั้งสองท่านมาฟังการประชุมอยู่ตอนนี้ฝนตกว่าจะมาเข้าร่วมประชุมด้วยว่าฝนตกอยู่ติดอยู่ที่โรงแรมบอกว่าอย่างนั้นคุณตรีรัตน์ก็เลยฝากข้อความมาบอกว่าจะช่วยเหลือในโครงการเต็มที่ถ้าโครงการต้องการให้ประสานงานหรือว่าติดต่อเรื่องอะไรก็ยินดีทุกประการนั่นก็คือในฐานะที่เป็นประธานจัดหาทุนท่านก็อยากจะมาร่วมเหมือนกันแต่ติดภารกิจนั่นเองตลอด1 ปีที่ผ่านมาเราหาทุนยังไงครับทีนี้แน่นอนได้รับการบริจาคจากวัดต่างๆเวลาหลวงพ่อกุ๊กไก่ท่านไปเทศที่ไหนท่านก็ช่วยประชาสัมพันธ์ไปด้วยแล้วก็ในขณะที่เราไปสัญจรที่อื่นๆครูบาอาจารย์ที่เป็นเจ้าวาดท่านก็มอบเป็นทุนจตุปัจจัยมาในขณะเดียวกันที่วัดไทยก็ได้จัดผ้าป่าเตรียมผ้าป่าเป็นประจำทุกปีเพื่อที่จะหาทุนในส่วนนี้ถึงปัจจุบันนี้คือเราได้กองทุนสำหรับปีนี้ 30,314 เหรียญถึงปัจจุบันนี้ตลอด3 ปีเราตั้งใจว่าเราจะใช้งบในการใช้จ่ายในแต่ละปีนั้นประมาณ 30,000 กว่าแต่พอถึงตอนนี้ปีนี้ใช้ไปแล้ว 34,500 เหรียญครับใช้จ่ายไปในส่วนไหนบ้างครับทีนี้ใช้จ่ายไปในส่วนถวายรางวัลนักเรียนผู้สอบได้บาลีสนามหลวงถวายเป็นนิตยพัฒน์ครูบาอาจารย์ครูสอนที่เดินทางไปสอนตามวัดต่างๆแล้วก็ใช้จ่ายในการเป็นค่าพาหนะถวายนักเรียนที่มาเรียนตามสถานที่ต่างๆหรือว่าตามโครงการบาลีสัญจรใช้จ่ายถวายเป็นค่าตั๋วเดินทางสำหรับคุณครูที่ไปปฏิบัติศาสนกิจที่ทางคณะกรรมการพิจารณาเห็นแล้วว่าเป็นไปในนามของสำนักเรียนคณะสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ใช้จ่ายไปในค่าอุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อใหญ่พระธรรมมงคลวชิรวิเทศเจ้าวาดวัดไทยลอสแอนเจลิสโดยผู้ช่วยเจ้าวาดก็คือพระอาจารย์พระครูพิสิทธิ์ญาณวิเทศท่านเป็นแผนกเฮรัญยิกทุกครั้งที่เรามีการจัดการเรียนการสอนหรือว่าการอบรมทางวัดก็ได้เอาปัจจัยส่วนที่เป็นของวัดเราได้ถวายซึ่งแต่ละปีนั้นประมาณ 15,000 ถึง 20,000 เหรียญในการจัดการ
อบรมแล้วก็จากการเรียนการสอบทั้ง2 ครั้งรวมทั้งการสอบธรรมด้วยการสอบบาลีครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่2ด้วยซึ่งเป็นปัจจัยส่วนนี้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ท่านได้เมตตาให้ทางฝ่ายเหรัญยิกได้มอบถวายให้กับครูแล้วก็นักเรียนครับทั้งนี้ทั้งนั้นพระอาจารย์สุวัตท่านบอกว่าวัดสำนักเรียนคณะสงฆ์ไทยของเราทำงานมาถึงปีที่12ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจะเป็นไปในนามของครูบาอาจารย์ก็ดีฝ่ายบริหารก็ดีเราได้ยินได้หลายอย่างว่าเรามาทำการศึกษาภาษาบาลีในต่างประเทศพระสงฆ์ที่ท่านเป็นพระธรรมทูตยังจะต้องมาเรียนบาลีอยู่อีกหรือทำไมไม่ไปเรียนภาษาอังกฤษไปข้างหน้าต่างๆแบบนี้หรือว่ามันจะประสบความสำเร็จได้หรือเราได้ยินคำแบบนี้นะซึ่งพวกเรารู้สึกบั่นทอนจิตใจไหมก็ไม่ได้รู้สึกบั่นทอนจิตใจอะไรเพราะว่านึกถึงเรื่องปาติกาชีวกนะปาติกาชีวกพระพุทธเจ้าได้ให้กำลังใจอุบาสิกาบอกว่าเอวรูปัสสะวิสภาคชนัสสะกัทิตังกัทนังนามะอาวัชิตุงนวัตติแปลว่าบุคคลไม่ควรคำนึงถึงหรือว่าไม่ควรหวั่นไหวคำพูดที่คนไม่ปกติเช่นนี้พูดกันบอกว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นงานของเรามาถึงปัจจุบันนี้ได้ก็เชื่อว่าครูบาอาจารย์ทุกรูปนะมีกำลังใจแล้วก็ได้กำลังใจที่สุดนั่นก็คือพระเดชพระคุณทุกท่านนะที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราขอกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณทุกท่านแล้วก็คณะสงฆ์พระธรรมทูตทุกรูปนะครับนะที่ได้ถวายกำลังใจฝ่ายการศึกษาขอกราบขอบพระคุณครับกับขอกราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เป็นประธานในที่ประชุมกรรมการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาพระสังฆาธิการพระมหาเถรานุเถระรูปครับผมขอเสนอผลการสอบนักธรรมสั้นๆครับผมใช้เวลาไม่นานสำหรับผลสอบการสอบนักธรรมนักศึกษาในปี 2568 นะที่มีการจัดสอบในสหรัฐอเมริกาก็วันนี้ก็จะได้นำเสนอในรายงานของการดำเนินงานการจัดสอบธรรมศึกษาแล้วก็นักธรรมในสนามสอบสหรัฐอเมริกาให้คณะสงฆ์และผู้เกี่ยวข้องได้รับทราบความคืบหน้าและผลการดำเนินงาน2ก็เพื่อสรุปข้อมูลเชิงสถิติที่สำคัญเพื่อนำเสนอสถิติจำนวนผู้เข้าสอบอัตราการสอบผ่านไม่ผ่านแล้วก็ข้อมูลเปรียบเทียบแยกตามระดับชั้นแล้วก็แยกตามสนามสอบนะครับในส่วนของจำนวนสนามสอบนะครับก็จะมีอยู่4 สนามสอบด้วยกันนะครับก็มีวัดอตัมมยตารามรัฐวอชิงตันวัดพุทธประทีปซานฟรานวัดไทยลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียแล้วก็วัดปากน้ำมิชิแกนรัฐมิชิแกนมี4 สนามสอบใน3 รัฐครับสำหรับในการสอบที่ผ่านมานี่ก็เป็นภาพสนามสอบของวัดไทยลอสแองเจลิสในปีนี้ก็ส่งเข้าสอบทั้งหมด45รูปแล้วก็อาคารสอบ24ก็เข้าสอบจริง21แล้วก็สอบได้21ครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นสนามสอบของวัดอามยตารามรัฐวชิงตันปีนี้ก็ส่งรายชื่อเข้าสอบ85เข้าสอบจริงๆก็37แล้วได้ทั้ง37ครับผมในสนามสอบของวัดพุทธประทีปซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียปีนี้ก็ส่งเข้าสอบ28รูปท่านแล้วก็
โครงเข้าสอบจริงๆก็มี 21 แล้วก็สอบได้ทั้ง 21 ครับ แล้วก็นี่เป็นสนามแล้วก็สนามสอบวัดปากน้ำมิชิแกนรัฐมิชิแกนก็ปีนี้ส่งเข้าสอบส่งรายชื่อเข้าสอบ 21 แล้วก็เข้าสอบจริง 15 แล้วก็สอบได้ทั้ง 15 แล้วก็มีสถิติสถิติส่งเข้าสอบทั้ง 4 สนามสอบในปีนี้นะครับก็มีวัดไทยลอสแองเจลิสส่งเข้า 45 ขาดแล้วก็เข้าสอบ 21 สอบได้ทั้ง 21 สนามสอบวัดอตมยตารามก็ส่งเข้าเยอะมากที่สุดครับ85แต่ว่าเข้าสอบจริงก็ 37 แล้วก็สอบได้ทั้ง 37 วัดพุทธประทีปส่งเข้าสอบ 28 แต่ว่าเข้าสอบจริง 21 แล้วก็สอบได้ทั้ง 21 วัดปากน้ำมิชิแกนส่งรายชื่อเข้าสอบ 21 แต่ว่าเข้าสอบจริง 15 แล้วก็สอบได้ทั้ง 15 ครับแล้วก็นี่เป็นหน้าถัดไปครับก็เป็นสถิติก็สอบปีนี้ทั้งหมดนะครับมีที่เป็นแสดงให้เห็นกราฟแท่งนะครับเป็นผู้สอบผ่านรวมคิดเป็น 100% นะครับของผู้ที่เข้าสอบทั้งหมดโดยระดับธรรมศึกษาชั้นตรีมีผู้เข้าสอบมากที่สุดรองลงมาก็คือธรรมศึกษาชั้นโทและเอกตามลำดับก็สะท้อนให้เห็นถึงความสนใจของคฤหัสถ์และก็เยาวชนในสหรัฐอเมริกาที่มีความสนใจในการศึกษานะครับสรุปสถิติการสอบธรรมศึกษาสอบธรรมสนามหลวงในปีพุทธศักราช 2568 ส่งเข้าสอบทั้งหมด 179 มาสอบ 94 ขาดสอบ 87 สอบได้ 94 อัตราการสอบผ่านคิดเป็น 100% เต็มนะครับผมครับในส่วนของกระผมก็ขอแจ้งในส่วนของการสอบธรรมศึกษาให้ทุกท่านได้ทราบไว้พอสังเขปเพียงเท่านี้ครับก็กราบขอบพระคุณครับครับขอบพระคุณครับท่านอาจารย์พระครูสุนทรวชิระวิเทศนะครับตอนนี้เวลาที่เราจะพักการประชุมได้มาถึงแล้วนะครับขออนุญาตพระเดชพระคุณผู้เป็นประธานครับผมเนื่องจากว่าในเวลาต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นการทำพิธีสวดพุทธมนต์รับทักษิณานุประทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระพุทธาจารย์เสงี่ยมจันทสิริสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วีระพัทจารีพระมงคลเทพโมลีสุพุทโธติปาโลประธานอำนวยการสร้างวัดมงคลรามณอุโบสถวัดมงคลรัตนารามแชมป้าฟลอริดาครับเวลาต่อจากนี้ไปขอให้พระธรรมทูตพระสงฆ์ที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับนิมนต์ไปที่อุโบสถนะครับเพื่อรับทักษิณานุปทานส่วนพระธรรมทูตที่เหลือนะครับขอให้นั่งอยู่ในห้องแอร์เย็นๆนี้นะครับไม่ต้องไปไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากที่ทางนู้นถวายเครื่องไทยธรรมเสร็จปุ๊บนะครับก็จะได้เดินไปรับไทยธรรมเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าอุโบสถของเราจำกัดนะครับนิมนต์พระเดชพระคุณที่มีรายชื่อต่อไปนี้นะครับพระเดชพระคุณพระธรรมวชิราจารย์ครับเดินนำหน้าเลยครับผมพระเดชพระคุณพระเทพวชิรวิเทศพระเดชพระคุณพระเทพวัชระสารบัณฑิตพระราชธรรมเวทีพระราชวชิระคณีพระราชวชิรวิสุทธิ์พระราชวชิรวิเทศพระราชมงคลวิเทศพระราชภาวนาวิเทศพระมงคลรัตนวิเทศพระวิเทศสิทธิธรรมาภรณ์พระวิเทศรัตนาภรณ์พระศรีญาณวิเทศพระสิทธิวชิรบัณฑิตพระวิเทศวิสุทธิคุณพระวิมลพุทธิวิเทศพระสุธีธรรมโสพลพระกิตติยานวิเทศพระครูรัตนปัญญาวิเทศ
เสร็จแล้วพักประชุมนะครับผมพระครูวรสิทธิวิเทศพระครูปิยธรรมวิเทศนะครูธรรมวิเทศนะครับครูอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับที่นั่นก็เดี๋ยวท่านอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งครับโสพลศาสนพิเทศพระครูเมธีสิริธรรมบัณฑิต พระครูสมุวชิระวิทย์ทิตาวังโสพระมหาสมชายกิติปัญโยพระครูสิริคณาภิรักษ์พระมหาคำตันพุทธังกุโรพระมหาเศรษฐาเศรษฐมโนพระครูสุพัฒธรรมบัณฑิต พระมหาสวัสดิ์เกศรเมธีพระอาจารย์สุชนสุชโนพระศรีวัชรสารบัณฑิต พระศรีวัชรบัณฑิต พระสุธีวัชรบัณฑิต พระโสพลวชิรวาทีพระวชิรธรรมานุสิทธิ์พระครูสิริสุตานุยุตพระครูสุทธิธรรมพิทักษ์พระมหาจิรวัตรกันตวันโนพระครูสุตตรัตนบัณฑิต พระครูสุตตวีระคุณาทาน และพระครูศรีรัตนธรรมวิเทศนะครับ43รูปนะครับทดสอบโอเคได้ แล้วก็อาจารย์ปีที่3วันนี้ ไปนะ รอก่อน ที่ปูน
นนี้คนค่ะมันเป็นตัวคนที่คุณไปโบสถ์ครับ ฮะแมนขอทางในเด้อจักใดบ่ได้ละลองเบิ่งเนาะมันเป็นแนวใดจะเป็นโอเค excuse meแข็งครับกลุ่มนี้ไม่ได้หลับได้นอนครับผมนะไม่หลับไม่นอนเพราะว่าต้องนิมนต์ใครที่ขับรถอาจารย์พระครูสงวนไปนะไปด้วยเพราะว่าท่านต้องทำงานตรงนี้นะไปโชว์หน่อยไปไม่หมดนี่เอาคณะบันทึกภาพด้วยคณะบันทึกภาพสื่อสารมวลชนนะนิมนต์เลยครับสื่อสารองค์กรไปบวชเลยเหรอไม่เป็นไรพวกเราอยู่นะพวกเราจะไปบวชใช่ไหมเอารีบไปเลยงั้นนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้รูปนะอันนี้เป็นฝ่ายยานพาหนะนะครับไม่ใช่มีแค่3นะครับจริงๆมีเยอะมากนะแต่ว่าภาระท่านอยู่ข้างนอกหลายเรื่องหลายอย่างนะครับก็ขอเป็นตัวแทนครับท่านอาจารย์พระมหาธีรวงศ์นะครับนะเจ้าวาดวัดสมเด็จพระมหาธีราจารย์นะที่บอสตันนะครับประเรียนธรรม8ประโยคครับมาขับรถให้เรานี่ไม่ธรรมดาครับแล้วก็ท่านอาจารย์วิชัยจากไหนครับมินนิโซตานะจากวัดอะไรนะครับวัดพรหมวชิรยานนะสาขาของหลวงพ่อสมเด็จทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์พระมหาปัญญานะอาจารย์เพชรนะรูปนี้นะบริการตั้งแต่เช้าจนถึงนู่นละยันเข้านอนนะใครที่ต้องการที่จะบริการท่านอยู่ที่วัดวชิระธรรมประทีปนะสาขาเมาเวอร์นอนนะซึ่ง3รูปนะครับให้โชว์ก่อนส่วนรูปอื่นๆนะครับเราก็ขออนุโมทนาครับสาธุเลยครับผมครับขอบพระคุณครับท่านพระเถระรูปใดที่ยังไม่มีสติกเกอร์นะครับขอความเมตตาขอสติกเกอร์จากเจ้าหน้าที่เลยนะครับเพราะว่าอาจารย์อุดมยังไม่ได้นุ่นผ่านไปได้ยังไงพวกคุณนะเดี๋ยวอาจารย์อุดมกันอาจารย์อุดมเอาไปด้วยนะครับครับรออยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวได้ทุกรูปนะครับวันนี้เราจะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมงคลรัตนวิเทศท่านจะถวายปัจจัยถวายเครื่องทายธรรมทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการบูชาธรรมกับพวกเรานะครับนิมนต์ท่านอาจารย์โอรันบริการตรงนี้นะครับผมครับผมสำหรับสติกเกอร์ที่ใครยังไม่ได้รับนิมนต์มารับที่ครับผม
ส่วนวิธีที่จะเข้ารับถวายทายทานแล้วก็จตุปัจจัย ซึ่งจะมีเจ้าภาพร่วมทำบุญหลายท่าน ซึ่งระเบียบในการเข้ารับเครื่องทายทานพระสงฆ์จะเข้าลายตรงที่หน้าเวทีนะครับ แล้วก็จะเดินออกที่หลังพระพุทธรูป จะมีทายธรรมอยู่ตรงที่ประตูกระจก แล้วก็ญาติโยมจะยืนรอรับถวายอยู่ที่ตรงนั้น รูปใดที่รับทายทานเสร็จแล้ว ผมก็จะได้เก็บสติกเกอร์จากท่านนั้น ถ้าท่านไม่มีสติกเกอร์ก็คือท่านได้รับทายทานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนท่านใดตอนนี้ขณะนี้ยังไม่มีสติกเกอร์นิมนต์ท่านมารับที่กับผมได้นะครับ เพราะว่าการเบิกจ่ายก็จะได้มีรันนัมเบอร์ว่ามีพระกี่รูปทายทานกี่ชุด ก็จะได้ส่งรายงานหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ ขอให้ท่านได้รับทราบ แล้วก็กราบเรียนเพื่อนๆสาธมิกที่มาด้วยกัน รูปใดที่ยังไม่ได้รับสติกเกอร์ ก็มารับที่ผมได้ หลังจากที่เรารับสติกเกอร์รับทายทานเสร็จแล้วก็นิมนต์พักตามอัธยาศัยนะครับผมก็เป็นการเสร็จพิธีในวันนี้ ส่วนพระสงฆ์ที่นั่งรออยู่ในฮอลล์แห่งนี้อย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับ เพราะว่าเราจะปิดประตูทุกด้านเป็นการ เซฟตี้กลัวไม่ได้รับทายทาน หรือท่านใดที่อยู่ข้างนอกก็นิมนต์เข้ามาในรอที่อุโบสถนะครับในที่ฮอลล์นะครับเพราะว่าส่วนที่ในอุโบสถนั้นก็จะเป็นพิธีกรรมทางศาสนพิธี ซึ่งทางมจรจะทำหน้าที่ให้ดูสวยงาม เพราะว่าหลวงพ่อท่านขอให้เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็สวยงามท่านพิธีพิถันในเรื่องแต่ว่าวันที่ท่านเรียกว่าเราก็คือได้เป็นสภาพความเป็นต่างๆในการต้อนรับดูแลพระธรรมทูตในพื้นที่ของสถานที่ต่างๆในจำนวน128 วัดแต่ที่ต่อเนื่องเป็นพิธีแล้วก็พิธีพระพุทธได้ดำเนินการพิธีกุศลพระอภิธรรมปัฏฐานที่ต้องเป็นเวลานี้เพื่อพิธีต่อให้แด่พระพุทธเจ้าสมเด็จพระพุทธาจารย์พระเดชพระคุณเด็จคุณพระพุทธสมเด็จพระพุทธเจ้าพระพุทธโฆษาจารย์ที่รับพระราชทานและพระพุทธพระองค์ประเทศไทยสุดสุดความประทานในการสร้างวัดพระโสดาครับ Of course, we are much appreciated by hosting the Municipal Case, and also we have the Assistant Professor Dr. Pamela Singh, Executive Foundational Office of Muslim from Thailand. Now, she and group biggest is the organization of today. สักครู่หนึ่งนะครับรายงานพระสงฆ์ส่งสมณศักดิ์ส่วนพระพุทธมนต์ให้เกี่ยวกับการถ่ายแต่ตอนสักครู่จะได้ช่วยตามสมณสงฆ์นะครับรบกวนผมได้นำบ้านออกจากของให้เรียบร้อยซึ่งออกพร้อมให้ส่งไปไปว่าสิ่งที่พูดกับสิ่งโรคที่หนึ่งจะทำเราจากพักหลวงเป็นเจอพระสิ่งและกำลังจะมีถึงสายก็จะได้ดีสุดSo we are one of all months who are going to Acharya Mantra in the marriage making ceremony in the rites of relief in first of Asupati or of Vatanamottara and of the Brahmakoratna Vite. Namely, first Assistant Professor Dr. Prasi Vachara Sarabandita Dean of Faculties of Education of HCU. รูปที่สองพระเดชพระคุณพระโสพลวชิรวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุนวงศาวาสวรวิหารท่านเจ้าคุณพระโสพลวชิรวาที Assistant Boss of วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารรูปที่สามพระเดชพระคุณพระวชิรธรรมานุสิทธิ์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย and most venerable พระวชิรธรรมานุสิทธิ์from Chiang Rai, who is
Sangha Governor of Chiang Mai. รูปที่ 4 พระเดชพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพระสุธีวัชรบัณฑิต รองที่การบดีวิทยาเขตเชียงใหม่ Assistant Professor Dr. Prasuthi Vajra Bandit, Director for Chiang Mai Campus of MCU. รูปที่ 5 พระเดชพระคุณพระครูสุทธิธรรมาพิทักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ And Prabhu Suthi Thamma Pitak from Sisket Province. รูปที่ 6 พระเดชพระคุณรองศาสตราจารย์ดรพระครูสิริสุตตานุยุทธผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ลำพูนจังหวัดลำพูน Associate Professor Dr. Prabhu Sri Sultan, Directors of Buddhist Sangha of Lampung Province. รูปที่ 7 รองศาสตราจารย์ดรพระมหาจิรวัตรกันตะวันโนผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย Next, Associate Professor Dr. Pramaha Jirawat Kantawando, Directors of the ASEAN Study Center from MCU. รูปที่ 8 พระเดชพระคุณพระครูสุตตาวีรคุณาทานเจ้าคณะอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี Next, Prabhu Sutta Virakunathan from Udon Rajasthani Province, the Chief Governor of Nong Han District. รูปที่ 9 พระเดชพระคุณพระครูศรีรัตนธรรมาวิเทศไอร์แลนด์เจ้าอาวาสวัดศรีรัตนารามเมืองแมนเชสเตอร์ Next, Prabhu Siratana Thamavithe from Ireland, to the Abbot of Wat Siratanaram, Manchester City. และรูปที่ 10 ดรพระครูสุตตะรัตนบัณฑิตผู้อำนวยการวิทยาลัยพระธรรมทูตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ Lastly, Dr. Prabhu Sutta Ratana Bandit, the Directors of Dhammadutta College from MCU. พระเดชพระคุณพระสงฆ์สงฆ์นักศักดิ์ทั้ง 10 รูปพระเดชพระคุณได้เตรียมตัวในเบื้องต้นนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตได้เดินทางมาถึงนะครับก็ผมก็จะได้กราบรัตนนิมนต์พระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับครับนิมนต์เลยครับทั้ง10 รูปครับถ้าพร้อมแล้วนะครับนิมนต์ด้วยความเคารพก็คือป้ายการประชุมได้นิมนต์ได้รับเอาออกนะครับแล้วก็ญาติโยมที่มาร่วมงานรบกวนมือถือปรับเป็นโหมดไม่มีเสียงนะครับ Yes, now we are waiting for the arrival of the presidents of the ceremony. So by now, I would like to call upon the Mahasangha, the bhikkhus and monks who have the duty to chant Pramata, proceed to the monks of asana before the arrival of president of the ceremony. And may I have your attention, please? While the ceremony proceeding, please you refrain from making noise and walking around, and especially please switch off your mobile phone or set it in the silent mode. Thank you very much. ก่อนที่พิธีกุศลทักษิณานุปทานจะได้เกิดขึ้นซึ่งพระเดชพระคุณพระมงคลรัตนวิเทศพระเดชพระคุณท่านได้ปรารภในเรื่องของการทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เสงี่ยมจันทศิริพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วีระพัฒจารีและพระเดชพระคุณพระมงคลเทพโมรีสุพจน์โชติปาโรซึ่งทั้ง3 รูปนั้นพระเดชพระคุณได้ปรารภทำอุทิศถวายครับผมครับ This ceremony today in the Buddhist liturgy called Dakshinanupatan may be called in Japanese names. The Buddha marriage making ceremony in remembrance of the late benefactors. But propose today the most honorable Mongratana to dedicate the marriage to his benefactors, preceptors, such as the historian Somdet Praputtajan Sinyam Jankasuri and historian Praputtakosajan Virapatachari and Pramongkon Tekmori Supotchoti Palo, the initial Sangha presidents of Wat Mongkol Ratana.
โดยเฉพาะพระเดชพระคุณพระมงคลเทพโมรีสุพจน์โชติปโรนั้นพระเดชพระคุณจะได้เป็นประธานอำนวยการก่อสร้างวัดมงคลรัตนารามที่เริ่มแรกจนถึงณปัจจุบันครับท่านอาจารย์ครับ Yes, all right. Really honestly, in the Giuseppe is a pioneer to bring the Buddhist monastery over here. Includes Wat Mokulatanara as well. พระเดชพระคุณที่เคารพครับแล้วก็ขอเจริญพรคุณโยมเพื่อให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับช่วงที่เรารอพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตได้เดินทางมาถึงเมื่อพระเดชพระคุณได้เดินทางมาถึงด้านในเรียบร้อยแล้วเราก็ยืนถวายความเคารพครับถวายการต้อนรับก่อนที่พิธีจะเริ่มเกิดขึ้นครับ As of course, when the president of ceremony, Professor Dr. Prabhu Mobandit arrived here, I would like to invite all of us here to stand up to welcome the respect to him. พระเดชพระคุณศาสตราจารย์ดร.พระพรหมบัณฑิตณปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งอุปนายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกรรมการมหาเถรสมาคมประธานสภาสากลวันวิสาขบูชาโลกประธานการประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาครั้งที่48/2569และเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารครับ Our president of ceremony today, only his position is vice president of University Council of Mahachulalongkorn Rajvidyalaya University or MCU, and a member of Sangha Supreme Council Thailand, and the president of International for the Day of Vesak or ICDV, and here was of Wat Prayurong Savat, of course, and there's so many positions cannot mention in over here. อีกคำรบหนึ่งครับทักษิณานุปาทานในการสวดพระพุทธมนต์ในครั้งนี้พระเดชพระคุณพระมงคลรัตนวิเทศได้เมตตาได้รัตนานิมนต์รายชื่อพระสงฆ์ทรงธรรมศักดิ์อีกคำรบหนึ่งรูปที่หนึ่งพระเดชพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระศรีวชระสารบัณฑิตคณบดีคณะครุศาสตร์รูปที่สองพระเดชพระคุณพระโสพลวชิรวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปรีนวงศาวาสวรวิหารรูปที่สามพระเดชพระคุณพระวชิรธรรมานุสิทธิ์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายรูปที่สี่พระเดชพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระสุธีวชรบัณฑิตรองที่การบดีวิทยาเขตเชียงใหม่รูปที่ห้าพระเดชพระคุณพระครูสิทธิธรรมมาพิทักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษรูปที่หกรองศาสตราจารย์ดร.พระครูสิริสุตตานุยุตผู้อำนวยการวิทยาลัยลำพูนจังหวัดลำพูนรูปที่เจ็ดรองศาสตราจารย์ดร.พระมหาจิรวัตรกันตะวันโนผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยรูปที่8พระเดชพระคุณพระครูสุตตะวีระคุณาทานเจ้าคณะอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีรูปที่9พระเดชพระคุณพระครูศรีรัตนธรรมวิเทศไอร์แลนด์เจ้าอาวาสวัดศรีรัตนารามเมืองแมนเชสเตอร์และรูปที่10ดร.พระครูสุตตะรัตนบัณฑิตผู้อำนวยการวิทยาลัยพระธรรมทูตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับจำนวนทั้งหมด10รูปครับ พุทธเจ้าปีพุทธเจ้าเป็นคนเล่นไปทำ And once again, may I remind all of us over here before the ceremony begins, would you please switch off your mobile phone or please in the silent mode. And don't make any noise and refrain from doing anything to disturb during the ceremony is proceeding. Thank you very much.
มูลนิธิแล้วยังจะร้องครบ45 ปีวัดมงคลรัตนารามนอกจากจะทำพิธีบำเพ็ญกุศลทัศนานุปทานแล้ว จะได้ทำบุญครบ 45 ปีของวัดรวมไปถึงเมื่อวันนี้เริ่มจากวันนี้และวันพรุ่งนี้มีการประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาครั้งที่ 48 ด้วยนะครับ วัดมงคลรัตนาราม from 1981 to 2026 completely 45 years already and also today just only make a month-making ceremony but also to celebrate complete 45 years anniversary of วัดมงคลรัตนาราม พระพุทธมงคลรัตน์ภูมิพัฒน์มหามุนีเป็นชื่อพระพุทธรูปในอุโบสถของเรานะครับ The principal Buddha image in this ordination hall named is พระพุทธมงคลรัตน์ภูมิพัฒน์มหามุนี named by the late King of Thailand according to the story of the temple and brought to here from Thailand as well. การประชุมสมัชชาสงฆ์ในสหรัฐอเมริกาวันนี้เป็นเริ่มวันแรกเป็นวันเริ่มการประชุมแห่งการมงคลวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มอีก1 วันที่จะมีการประชุมวันสุดท้ายครั้งที่ 48 ทับ 2569 ครับ Right, today's annual general meeting 48 of the Council of Thai Bhikkhus in USA commence officially today already. And today this is the first day. Yes. And tomorrow is another day. So yes, let me there are a few over here one thing about the most venerable หลวงพ่อพระมงคลรัตนวิเทศ or หลวงตา Neighbors of วัดมงคลรัตนาราม he is quite strict and then he is very disciplined but he is simplicity and show his loving kindness and compassion ด้วยความเมตตาแล้วก็รวมไปถึงที่พระเดชพระคุณพระมงคลรัตนวิเทศท่านได้มีความเมตตากับญาติโยมทุกคนรวมไปถึงพระธรรมทูตเมื่อวันที่11ที่ผ่านมาและก็12ที่ผ่านมา2 วันพระเดชพระคุณท่านได้เมตตาสนับสนุนการประชุมอบรมคฤหัสถ์ธรรมทูตวิถีพุทธภาคพื้นสหรัฐอเมริกานะครับก็ยังได้เพาะเม็ดงามขึ้นมาทำให้ธรรมทูตเหล่านั้นได้เรียนรู้พระพุทธศาสนาครับ Today's lunch the fourth annual what to say I forgot for a moment sorry this is the fourth annual meeting of the lay minister of Buddhist religions in the North America regions for 2 days. Yes. From each movement. And concluded successfully. But today and tomorrow there will be the 48th annual general meetings of the Council of Thai Bhikkhus in USA. And they complete 50 years already of the
Afro-Caucasian Bhikkhus in UCSA. I am the Dhammachuta Bhikkhu Part 6, in the house of Dhammachuta over here. And I very much appreciate to you all who satisfy your time and your honesty to propagate Buddhism, the teaching of the Buddha. การอบรมคฤหัสถ์ธรรมทูตวิถีพุทธรุ่นที่ 4 ประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาครั้งที่ 48 แล้วก็รวมไปถึงการฉลองวัดนะครับแล้วก็นอกจากเราได้มาร่วมงานวันนี้แล้วทั้ง 3 งานในวันเดียวกันนะครับ Okay, not serious, but just relax, okay? Yes, look serious, but it's only relax. And especially the Puttramanta, so the Tamon look so serious. Because the timetable or schedule subject to change all the time. So we have to manage. Okay. I think we have some more time. So while we are waiting, so ท่านพระอาจารย์มหาคำตัดชุดคังโกปาลีนะ you have some special words to say to the community over here, please. ยกอย่างที่โดยสิโอเค กราบโดยความเคารพในพระคุณพระธรรมพระวชิราจารย์ในพระคุณพระเทพวชิรวิเทศและท่านพระมหาเถระพระเถระพระเถระพระธรรมทูตด้วยความเคารพนับถืออย่างสูงยิ่งขอเจริญพรท่านผู้มีเกียรติคณะผู้บริหารคณาจารย์เราจะได้มาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยผู้แทนเจ้าหน้าที่พุทธศาสนาแห่งชาติและคณะศิษยานุศิษย์วัดมงคลรัตนารามปาทุกท่านในช่วงที่รอความพร้อมพระเดชพระคุณผู้เป็นองค์ประธานซึ่งได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระบรมบัณฑิตศาสตราจารย์ดร.กรรมการของคณะสมาคมเจ้าวัดพระยุทธวงศาวาสวรวิหารซึ่งได้เมตตามาเป็นองค์ประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานกิจและฉลอง 45 ปีวัดมงคลรัตนารามแห่งป้าพิธีฉลองวัดมงคลรัตนารามระบือนางามสง่าบุญราศีหลวงพ่อเจ้าคุณปรีชาธรรมจารีพระมงคลรัตนวิเทศดีปรีชีวัน45 ปีปลื้มชีวิตสถิตล่าสหรัฐอเมริกาอาสร้างสรรค์เมืองแทมปาฟลอริดาได้ฝ่าฟันรุ่งเรืองพลันดำรงธรรมพระสัมมาพิธีบำเพ็ญกุศลดลตั้งจิตทักษิณานุปทานจิตบุทิฐาระลึกวันกตัญญูน้อมบูชาน้อมสักการะสมเด็จพระพุทธาจารย์พระอุปัชฌาย์บารมีที่ยิ่งใหญ่เป็นธงชัยวินัยธรรมนำสืบสารเจ้าพนักงานคนเหนือหนุนบุญโบราณเก่งบรรหารการครองตนคนครองใจสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ยอดสมภารวัดสุทัศน์จังหวัดสวัยเมตตาบุญคุณความดีที่เกรียงไกรศรีสมภัยธงชัยมั่นมิ่งขวัญชนยอดพระสงฆ์องค์ปฐมสมปูชนีพระมงคลเทพโมลีศรีโกศลสุพจน์โชติปาโลงามโสพลหลวงพ่อโอป้อคนดนปรีดาประธานอำนวยการสร้างวัด
เรือมนัสจรธรรมนำศาสนาสงเคราะห์โลกสงเคราะห์ชนล้นเมตตา วัดแถมป้ามงคลรัตนารามนะครับนี่ก็เป็นบทกลอนที่ดีมาเป็นกุศลเพื่อพิจารณาอดีตบูรพาจารย์สิ่งที่ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระมงคลรัตนวิเทศหลวงพ่อเจ้าคุณปรีชาธรรมจารีสิ่งที่ว่าเป็นยอดพระผู้ใหญ่ใจขุนพลนะพระผู้ใหญ่ใจสปอร์ตยอดขุนพลสิ่งที่ว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่เสียสละเพื่องานพระศาสนาในต่างประเทศนะครับดังนั้นในวันนี้จึงถือว่าเราท่านทั้งหลายจะได้มาร่วมรำลึกถึงพระมหาเถระผู้เป็นปูชนียบุคคลปูชนียาจารย์ในการสร้างวัดมงคลรัตนารามแห่งนี้นะครับว่าเห็นญาติโยมนั่งกันนิ่งนะก็เอาบทกลอนมาให้ญาติโยมได้รีแลกซ์ได้ผ่อนคลายวันนี้เราจะได้เก็บยิ่งโยมยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งใช้ยิ่งมียิ่งดียิ่งดำยิ่งฟังยิ่งรู้ยิ่งดูยิ่งเห็นและก็ยิ่งเย็นยิ่งสบายยิ่งให้ยิ่งได้ก็คือบุญกุศลซึ่งพระมหาเถระนำโดยพระเดชพระคุณพระธรรมบัณฑิตพระเดชพระคุณพระธรรมวชิราจารย์พระเดชพระคุณพระเทพวชิรวิเทศได้นำคณะสงฆ์หมู่ใหญ่จากประเทศไทยและสหรัฐอเมริกายุโรปทั่วโลกได้เป็นเนื้อนาบุญให้เราได้สร้างมหากุศลมหาทานนี่นะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งใช้ยิ่งมีก็คือปัญญายิ่งดียิ่งดังก็คือตรองยิ่งฟังยิ่งรู้ก็คือธรรมะซึ่งในวันพรุ่งนี้พระเดชพระคุณพระบรมบัณฑิตศาสตราจารย์ดร.กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดพระยศบอกสั่งว่าซึ่งเป็นตามเป็นองค์ประธานในการเปิดประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยครั้งที่ 48/259และในวันพรุ่งนี้พระเดชพระคุณจะได้เมตตาเป็นองค์ปาฐกถา 50 ปีสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาในช่วงเวลา 13 นาฬิกาในวันพรุ่งนี้นายกเรียกได้ว่ายิ่งฟังยิ่งรู้ยิ่งดูยิ่งเห็นก็คือสังขารของเราได้แหละเกิดแก่เจ็บตายเรียกว่าเราไม่ประมาทในการใช้ชีวิตแล้วก็ยิ่งเย็นยิ่งสบายก็คือจิตใจเพราะฉะนั้นในวันนี้จึงขอกราบขอบพระคุณในเมตตาพระมหาเถระพุทธเถรานุเถระนะครับซึ่งได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญให้กับชาววัดมงคลรัตนารามอย่างป้าฟลอริดาไว้ณโอกาสนี้ครับเช่นนั้นให้จบท่านสามครั้งนะสาธุสาธุสาธุ Thank you very much. Where are you from? From state probably. Very much appreciate. Okay. He is a good speaker, really, and a good poet as well. So if you want to offer something to him, I'd like to invite you to offer him microphone. That's right. Just kidding. ครับ just kidding ท่านอาจารย์พระมหาคำตัน พุทธังโตเป็นธรรมก็ประโยชน์ว่าท่านเป็นพระเถระที่อยู่ในยุสเอยาวนานรับใช้เป็นสกุลพระมหาเถระผู้ใหญ่และเป็นที่รักของพุทธศาสนิกชนในอาศัยเมธีเป็นเพราะอย่างยิ่งเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษนะครับปัจจุบันก็จะเป็นรองเจ้าหน้าอำเภอเมืองศรีสะเกษผู้ช่วยพระอารามหลวงวัดเชียงอีศรีมงคลวรารามจังหวัดศรีสะเกษครับครับผมครับ
ก็พูดหน่อยว่าวันนี้มีการประชุมประชาชนเลยมาไปประชุมอยู่วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับของการประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาครั้งที่ 48 โดยเป็นพระคุณประธานสมัชชารองประธานสมัชชาและก็เลขาธิการสมัชชาทุกแผนกผู้บริหารของสมัชชาก็ร่วมประชุมกันนะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเบรกนะครับเพื่อจะได้ประกอบพิธีทักษิณานุปถัมภกิจที่ถวายให้กับบูรพาจารย์เป็นผู้มีพระคุณของวัดสุทัศน์เทพวรารามของวัดมงคลรัตนารามและของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมงคลรัตนวิเทศวัดมงคลรัตนารามแก่นป่าแห่งนี้ก็เลยได้กล่าวรัตนาพระเดชพระคุณทั้งหลายครับธรรมเถระทั้งผู้บริหารและก็พระธรรมทูตครับทั่วโลกไม่เฉพาะเพียงแต่ในสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะครับยังมาวิทยุนะครับที่สหราชอาณาจักรจากสกอตแลนด์นะครับจะไปในจากจีนจากญี่ปุ่นด้วยนะครับที่ว่าญาติโยมที่เป็นผู้มีส่วนในการได้ร่วมสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในส่วนใดก็ตามนั้นถือว่าได้ทำบุญใหญ่ถวายเป็นมหาสังฆทานกับพระทั่วโลกและโดยเฉพาะเป็นพระธรรมทูตผู้เผยแผ่ประทานคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอานิสงส์ก็ยิ่งจะทวีคูณขึ้นไปและบุญนั้นจะประมาณไม่ได้และก็ขอให้ได้ตั้งใจอนุโมทนาบุญในข่าวครั้งนี้ด้วยโดยเฉพาะญาติโยมซึ่งถือว่าเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำ behind the scene คือพ่อครูแม่ครูญาติโยมของวัดมงคลรัตนารามดูแลเรื่องข้าวปลาอาหารเรื่องน้ำดื่มทุกอย่างเป็นอย่างดีนะครับในนามเจ้าภาพในนามเจ้าของที่ในนามพระเดชบุญหลวงพระมงคลรัตนวิเทศด้วยและนอกจากนั้นน้ำใจจากพระเถระเจ้าคณะสังฆปฏิการผู้บริหารสมัชชาก็ได้ช่วยกันนะครับผมได้สังเกตได้อะไรก็รู้สึกว่าเห็นความสมัครสมานสามัคคีนะครับก็ถือว่าเป็นนโยบายหลักที่สำคัญที่พระเดชพระคุณองค์ประธานในพิธีเปิดพิธีได้พูดถึงเช้านั่นก็มีความสามัคคีที่แทนพระเดชพระคุณได้อ่านพุทธพจน์นี่แหละครับว่าสุขาสุขสัพสามัคคีความพร้อมเพรียงนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จพระสงฆ์240 กว่ารูปท่านฉันภัตตาหารเช้าแล้วก็เพลเมื่อตอนกลางวันก็ถ้าพูดถึงในต่างแดนแบบนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นง่ายๆในแง่ของญาติโยมที่มาร่วมด้วยช่วยกันถวายภัตตาหารเช้าเพลการเตรียมวัตถุดิบนะแม่ครัวอย่างน้อยต้องตื่นประมาณตี 4เป็นอย่างต่ำนะแล้วก็ต้องเตรียมภัตตาหารเพลอีกฉะนั้นบุญกุศลที่คุณโยมได้มาร่วมถวายเช้าถวายเพลกับพระสงฆ์ทั้งนั้น200 กว่ารูปท่านที่มาจากทั่วสหรัฐอเมริกาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทั้งหลายทุกคนก็ยังเหลือพรุ่งนี้ภัตตาหารเช้าแล้วเพลอีก1 วันเพราะฉะนั้นความสามัคคีเท่านั้นแหละโยมที่จะทำให้เราอยู่ด้วยกันในอยู่ต่างประเทศแล้วก็ทำเป็นสมาคมเป็นเรื่องที่สวยงามครับขณะนี้พระเดชพระคุณศาสตราจารย์ดร.พระพรหมบัณฑิตพระเดชพระคุณได้เมตตาเดินทางกำลังจะใกล้จะถึงนะครับเพื่อจะได้เป็นประธานในการบำเพ็ญทักษิณานุปทานในวันนี้ครับ
Now, the arrivals of the President of Ceremony, Professor Dr. Prabhupada Pandit, Vice President of University Council of Mahachulalongkorn Ratchavidyalaya University of MCU, members of Sangkas Supreme Council of Thailand, the President of International for the Day of Vesak or ICDV, and the board of Wat Payurung Sawat. So now I would like to welcome us over here in raise and express our warmest welcome and respect to the most venerable the President of ceremony together. นิมนต์ทุกรูปยืนขึ้นเพื่อถวายสักการะครับ Now may I invite most venerable Professor Dr. Prabhupada Pandit, Vice President of University Councils of MCU, and a member of Sangkat Supreme Council of Thailand, the President of Ceremony to write a candle and incense stick in front of the altar and pray Om to Jim. ถวายความเคารพพระเดชพระคุณศาสตราจารย์ดร.พระพรหมบัณฑิตได้จุดธูปด้านหน้ากราบขอบคุณนะครับพระเดชพระคุณอุปนายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกรรมการมหาเถรสมาคมประธานสภาสากลวันวิสาขบูชาโลกประธานการประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาเจ้าอาวาสวัดปีวงศาวาสวรวิหารครับลำดับต่อไปกล่าวขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระมงคลรัตนวิเทศได้จุดธูปเทียนเฟืองทองน้อยหน้ารูปสมเด็จพุทธาจารย์สมเด็จพุทธโฆษาจารย์พระมงคลเทพโมรีครับ Next, would humbly invite the most venerable Mongkol Ratana Vithe, Assistant Apostle of Wat Sunati Phamararam, the Apostle of Wat Mongkol Ratanaram, to write the notes and incense and chant to pay respect. And before the pictures of His Holiness Prabhupada Singam Chatasuri, His Holiness Prabhupada Virapatachari, and also the most venerable Mongkol Tep Mori support Choti Palo, the initial Sangha presidents of Wat Mongkol Ratanaram respectively. กล่าวกับผมดร.พระครูสบุวชิรวิทย์กิตวังโสผู้อำนวยการวิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติขออนุญาตพระเดชพระคุณทำหน้าที่เป็นพิธีกรภาคภาษาไทยเพื่อให้เป็นไปตามขั้นตอนพิธีกรรมตามกำหนดการพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานครับ Respected the most venerable Professor Dr. Prabhupada Pandit, Vice President of the University Councils of MCU, member of Sangkat Supreme Councils of Thailand, the President of International for the Day of Vesak, CDV, and the boss of Wat Payurung Sawat Varavihan, the President of the ceremony today. I am Dr. Brahma Sunchai Kiti Padyo, Head Department of Foreign Languages, Faculties of Humanities of MCU. I am very privileged and honored to be your Master of Ceremony today. ลำดับต่อไปขอเจริญพรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไพรัตน์ชิมหาดผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไปวิทยาเขตนครศรีธรรมราชได้ปฏิบัติหน้าที่ศาสนาพิธีกรอาราธนาศีลและอาราธนาพระปริตรต่อไปครับ Next, may I invite Assistant Professor Dr. Phairat Chimha, Assistant Director for General Affairs from Nakhon Sri Thammarat campus of MCU, representative to request the 5 precepts and then request the Dhamma in order, and then we respectfully invite the monks to perform the Buddha mantra chant also in order. Please.
มะยังพันเตวิสุงราคณทายาติสรเนนาสหะปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงราคณทายาติสรเนนาสหะปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงราคณทายาติสรเนนาสหะปัญจศีลานิยาจามาอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสนะเจวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายะปริตังพรูธมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะพยาวินาศายาปริตังพรูธมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะโรคาวินาศายาปริตังพรูธมังคลัง
รูปที่สามรูปที่สามรูปที่สามเกิดพบซ้อนอีกรูปสองเกิดเครื่องตัดคนตัดอาระอาจุชีวิตที่ชีวิตที่ดีกว่าชีวิตที่ดีกว่าได้เงินที่คุ้มได้ได้แบบต่อไปสำหรับคนที่เกิดขึ้นในวันนี้แต่เป็นในคำสอนเสร็จแล้วทุกก็ก่อนก็จะไปเกิดปีรูปเป็นบูรณาต่อไปนี้พอไปก็ต่อแล้วขึ้นมาก็ต้นโพธิ์ทำก็จะเปลี่ยนไปปีรูปก่อนเลยนะใจไปเพื่อจะมาปตาสมันตาอนุปริยายโยเมโพเดชาจะโตติสาเอวันจะลาจะวันจุจะติวันตาติปาติโนปาติเยปาปะเทเชโสเดจันนาระโกกุเสนกิจิปริวาเจติสัมมเมวะติปาจติตตาธรรมาตินังโอมินารัตานังตินาก่อนหรอกติปาตาโยมดูไว้หน่อยเอ๋ตอนนั้นนั่งเอ๋นั่งจะมาอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ก็ไม่ให้ใครทำเป็นอัตตมาตันโลโอเดตังเปจะสังเกจะเทียนโลสัตตาคิเมสเยโยตัมปัจจานิกายเยนวาจายะสุนเจตัสสะอิเตวันนาปัสสังอิเปจัสสะเกณปัมโมตันติยังสัสสะทาเตปัญจราสุปฏิทิตาเตนะยะสัมภะยานาภริยปันตังปัสสังสิตังสัมเภปัสสะโตยาสันติโอชุโพตันจัตตาสัตตังอัตเรียโตติตังอัมโมกัสสะเจมิตังตัตตมะปานิโตโพโสสัมปัสสังอะโนกัสสังเกตติโรสัทธามิเวสเยโยธรรมจาริกาจายอุทเจตสาอิเทวนังปัสสังติเปจะสักเคปโมทัตติยายังเวนิพพานายานัสสัญญาณังอุเพปวาตเตตัสเสวะวิสยภูตายายังธรรมนิยามนาอนิจจตาทุกขตาจะสัพเพสังจะอนันตตาตัสสะปะกาสตังสุตังยังสัมพุทเทนะภาสิตังสาธุนังยะจาเลนะยัตถาพุทเทนะเทสิตังโยนิโสปัตปัตติยัตถังตังสิตันตัง
เวทังสุนุยังภวาสาวันวิหารติเชตวันเนอนาตปินอารามิตันตระโคภควาอันเตสิปิกวติปทันติเตปิกุวะโตปัจจโสสุงภควาตถะโวจาเอกเวทถาคตานังอนุปปาทถาคตานังทิตาวสัทธาตุทิตตาธรรมนิยามตาสัมเปสังอนิจจันติตังตถาคตอภิสัมจติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธอภิสัมเมตวาอาจิกติเตปัญญาเปนติปัฏฐเปนติวิวรติวิปัสสติอิสัมเปสังขาราอนิจจติอุปอาภิกขเวตถาคตานังอนุปทิตาวสัทธาตุธัมมาทิตตานิยามตาสัมเปสังราทุกขาติตังตถาคตโพชติอภิสัมเมติอภิสัมโพจิตวาคาจิงกติเทเสติปัญญเปติปัสวิวรติวิภัสสติอุตานิกรณสังขารันทุกขันติอุปาทานอนุปาทาวันตถาคตานังทานตุธรรมาทิตตาธรรมนิยามตานเอสังฆานันตาติตังตถาอภิสัมพุจติอภิสัมเมติอภิสัมเมตวาจิงกติเทเสติจติอุตานิกรณเอธัมมาอนัตตาติธัมมโวยธัมมนาเตภิกขุภควโตสิตังอภินันทุนเตราอเนจจันติยถาปัญญายปัสสติอัตถนิทุเกเอสมาโควิสุทธิยาสัพเพคารันทุกขาติยถาปัญญายอัตถนิพินทติทุเกเอสมาวิสุทธิยาสัพเพธัมมาตาติยถาปัญญายปัสสติอัตถนิสมาโควิสุทธิยาอาปกาเตมโนเตชนาปารคามิโนอัฏฐายังอิตรามติระเมวานุทาวติเยจะโคสัมภาเตธรรมเมธรรมานุวัตติโนปารเมตสันติมาจุทัยยังสุทุตกันหังธรรมังเวปหายสุขภาเวทปันดิโตโอกาอโนคัมมวิเวเกยันตทุรมังปิรติเมชัยยหิตวาเมอากินจโนปริโยทัปปายะตานังจินตะกะเลเสหิปัน
สัมโพธิยังเกสุสัมมาจิตตังสุภาอาทานปติเนสักเคอนุปายะเยรตาขีนาสวาชุติมันเทโลเกปรินิพพุตาเตอาราสังขารปัจจยาวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรูปังมรูปปัจจยาสรายตนังยนปัจจยาภัสโสภัสสะปัจจยาตนาเวทนาปัจจยาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาเนยาภวะภวะปัจจยาชาติชาติปัจชรามรณังโสกปริเทวทุกข์สุปายาสาสัมภวันติเอวเมกัสสะวราสะทุกขขันธาสสะมุทัยโยวายเสสวิราคะนิโรธสังขารนิโรธสังขารนิโรธาญาณนิโรธวิญญาณนิโรธามรูปนิโรธนามรูปยตนะนิโรธสรายตนะนิโรธาภัสสะภัสสะนิโรธาตาตนานิโรธเวทาตัณหานิโรธตัณหานิโรธาอาจารย์ฟุกไม่มาร่วมงานเรื่องที่เป็นไม่กลับเรื่องมาสะทะสะกังขาวปยันติอายตัวปัจจานาติสเหตุธัมมังยตาหเวตวันติธัมมาอาตาปิโนยะตัวพระมนาสะทัสสะกังวปยันติสัมภายตัวกยังปัตนางอเวทิยธาเวปาตุปวันติธรรมอาตาปิโนชายตัวยังติทติมารเสนังสุโรวะโอสยมันตเรกันติขมายนาปฏิกังเขอนาคตังตัมปะหินันตังอาปาตัญจะอนาคตังปันนันจะโยธรรมังตัตถะตัตถะวิปัสสังหิรังสังกุปปังตังเวทมนุพรูหเยอาเจวะกิจมาโกชัญญามรณังสุเวนะหิโนเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตติตังตังเวพัทเทกรัตโตติสันโตคเตมุนิเต
ภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาสวัสดิภวันตุเต ลำดับต่อไปกล่าวกับผมขอกราบรัตนาพระเดชพระคุณพระมงคลรัตนวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทวรารามเจ้าคณะศิษย์เจ้าอาวาสวัดมงคลรัตนารามถวายสักการะพระมหาเถระดังมีรายนามดังต่อไปนี้ Next, I would like to introduce the most valuable Dr. Ram Koratnavite, Assistant of Futate Torara, and also Wadu Koratnavite to present offerings to the four seniors moms consisting of พระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตพระเดชพระคุณพระธรรมวชิราจารย์พระเดชพระคุณพระเทพวชิรวิเทศและพระเดชพระคุณพระเทพวชิรสารบัณฑิต First, the most valuable Professor Dr. Prabhuma Pandit. And the second is Associate Professor Dr. Pratham Vachirajan. And third, the most valuable Patel Vachiravite. Lastly, Associate Professor Dr. Patel Vachira Sara Pandit. เจ้าหน้าที่เทียบเครื่องเรือต่ำรอสักครู่หนึ่งเจ้าหน้าที่เทียบเครื่องเรือต่ำ ลำดับต่อไปเจ้าหน้าที่เทียบเครื่องทยธรรมจำนวน10 รูป 10 ชุด Next, who the staffs please arrange the offerings in front of the monks. รายนาม10 รูปท่านถวายเครื่องทยธรรมลำดับที่1พระมหาบุญมีปุญญสิริรูปที่1รูปที่2คุณมงคลจรุงสินทรัพย์รูปที่3คุณอรไทยอินทรวิเชียรรูปที่4คุณรัฐวลีเปี่ยมเจริญรูปที่5คุณกิจราพรคาบิโนรูปที่6คุณอวยพรไพฑูรย์รูปที่7คุณช่อนุสรณ์ลายวงศ์รูปที่9คุณเกษรโฮเดนและรูปสุดท้ายผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ฐานิดามั่นคง May I now invite the most honorable and distinguished guest to present offerings to the mount. Take persons. คุณสวรัตน์เฮิร์ตSo, to be choice in your modest. ขอเชิญเจ้าหน้าที่ถอดเครื่องทยธรรม Now to the start. Take off the offerings in front of the monks. ลำดับต่อไปเจ้าหน้าที่เตรียมลากภูสายโยง The next sequence of the ceremonies is the presentations of Sikula robes to the monks consist of incense. ล
ขอเชิญเจ้าหน้าที่เทียบผ้าไตรจำนวน10 ไตร กลับอาราธนานิมนต์พระเถรานุเถระจำนวน5 รูปอุบาสกอุบาสิกาอีก5 ท่านเพื่อทอดผ้าบังสกุลลำดับที่ 1 พระพรหมบัณฑิตศาสตราจารย์ดร. May I now respectfully and humbly invite the most honorable and distinguished guests to lay the Bangsun Court on the name list. First, Professor Dr. Most Honorable Prabhu Pandit. ลำดับที่ 2 พระเดชพระคุณพระธรรมวชิราจารย์ The second is the Most Honorable Patham Vajirachan. ลำดับที่ 3 พระเดชพระคุณพระเทพวชิระวิเทศครับ Next, Most Honorable Patham Vajirachan. ลำดับที่ 4 พระเดชพระคุณรองศาสตราจารย์ดร. พระเทพวชิระสารบัณฑิต Next, Most Honorable Assessor Professor Dr. Patham Vajirachan Sara. ลำดับที่ 5 พระมหาบุญมีบุญญสิริ Next, Most Honorable Ramahami Bunyasiri. ลำดับที่ 6 คุณโยมสวรักษ์เคิร์ต And next, distinguished guest, Kun Savalak Kurt. ลำดับที่ 7 คุณมงคลจรุงสินทรัพย์ Next, Kun Jarung สินทรัพย์ Insap Insap. ลำดับที่ 7 คุณสนองปานศรีลา Kun Sanong Pansila, please. ลำดับที่ 9 คุณสมจองและลงชัย Yes, Kun Songjong, please. ลำดับสุดท้ายคุณโยมอูไรแมคเคนซี่ครับ And the last one, led by the Most Honorable Professor Dr. Prabhu Pandit, the President of the ceremony, along with the Most Honorable and the distinguished guest in the ceremony. ต้องยกตัวไว้อยู่นะ ต้องผ่านปัจจัย เจ้าหน้าที่ถอนผ้าไตรครับเรียบร้อยแล้วพระสงฆ์อนุโมทนาครับ Next, we would like to invite all distinguished guests and attendees to perform the most flowing ceremony to dedicate the marriage and the seed ranging from the assembly of monks or Mahasankar. ยะถาวะริวะปุราปริปุเรนติสังกรังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิติตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโยติราโสยะถาอิโตเมวะจันโทสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขิติอายุโกภวะสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค
อาจารย์ไพรัตน์นะครับนี้การสืบอาจารย์ตั้งดาวนี้หลักการเสมอพวกเราจะได้รับความผมวัฒนจากโปรเทศเสืออ่านประกาศว่าก็ท่านจะอ่านคำสั่งเพื่อให้ชัดคำสั่งมันไม่ต้องให้คนออกขึ้นนี่การเขียนทั้งหมดโยมมันได้ว่าจะต้องเป็นสองคือจะปฏิบัติหลายเทศหลายจันทร์ก็คือจะเป็นถวายที่ทำที่เหลือจะได้หลังจากนั้นก็จะสุภาพเทียบกับเราพูดอย่างนั้นบอกรักว่าเตะเสร็จก็สวายกับใจกับข้าที่ครับสาธุครับลำดับต่อไปกราบพระราชนิมนต์พระเดชพระคุณรองศาสตราจารย์ดร.ประเทศปัชรสารบัณฑิตรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและท่านอาจารย์พระมหาบุญมีปัญญสิริประธานสงฆ์และเลขานุการวัดมงคลรัตนารามได้ถวายจตุปัจจัยไทยครับ of the most venerable Dr. Pramangkol Ratana Pithe, neighbors of Wat Mongkol Ratanaram, and signed the Associate Professor Dr. Patih Pasarasa Ratnabhi Sukatyara Bit at Rajanwa Yasmi, the Sangha President of Sangha. On behalf of good attendees, when you are sitting, you have to say something in your mind, or you have a choice in marriage, which making marriage. So after offering to Jatu Pachaya Jayatama already, so a special has been from most of the Dr. Pramangkol Ratana. I would like to request of India to be for some time. The marriage making ceremony in remembrance of the dead benefactors, peace setters of Vasutate Pavarara of Wat Mongkol Ratanaram and of most honorable Wat Mongkol Ratana Pithe of Pasidamupata to the monks Mahasangha of the 2000s.
months for all over the world, and all of them are Tamil Buddhas. ทั้งในส่วนที่อยู่ในอุโบสถหลังนี้นะครับเป็นพระมหาเถรวิทยาลัยนะครับแล้วก็ในส่วนของธรรมทูตอีกส่วนหนึ่งนะครับได้รองรับจตุปัจจัยจริยธรรมจากพระเดชพระคุณในงานทักษิณานุปทานกิจที่ถวายให้กับบุรพาจารย์และผู้มีพระคุณต่อวัดสุทัศน์เทพวรารามต่อวัดมงคลรัตนารามและต่อพระเดชพระคุณพระมงคลรัตนวิเทศอันมีพระเดชพระคุณพระบรมสมเด็จพระพุทธาจารย์เสงี่ยมจันทศิริพระบรมสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วีระอาจารย์ดีและเป็นพระคุณครับมงคลเทพโพธิสุพจน์ชุติปาโรผู้ริเริ่มก่อตั้งวัดมงคลรัตนารามในสหรัฐอเมริกาและวัดมงคลรัตนารามแห่งนี้ก็เป็นหนึ่งในจำนวนคณะที่ให้พระคุณพระมงคลเทพโพธิสุพจน์ชุติปาโรที่สร้างด้วยและประกาศวัดแล้วก็รีบเอาใหม่นามสุขศาสตร์เป็นวัดมงคลรัตนารามครับ Anything else? ท่านจะอ่านคำสั่งก่อนสั่งประกาศก่อนประกาศก่อน May I have your attention, please? Now this special announcement from Wat Mongkol Ratanaram, led by the most honorable Mongkol Ratanaram, giving to read the orders from Wat Sudatepa. I have your attention. ครับลำดับต่อไปพระเดชพระคุณพระมงคลรัตนวิเทศจะได้อ่านคำสั่งของวัดสุทัศน์เทวรารามครับ ได้รับคำสั่งเห็นด้วยจริงไหมจริงไหม สั่งอ่านได้บริสุทธิ์คำสั่งเจ้าว่าบริสุทธิ์จากเจ้าว่าพระสัจเจปดาเนื่องจากพระบาทได้สวรรคตมีคำสั่งบวชในเจ้าคณะศิษย์ที่ช่วยเจ้าวัดพระสัจเจปดาหลังจากหลวงพ่อทูลบัณฑิตปาฐถาธรรมเรียบร้อยแล้วให้เจ้าคณะหรือเจ้าอาวาสจัดพิธีถวายที่สูงสุดในพระองค์การให้ญาติโยมของเราทุกท่านแต่งไว้ทุกโดยการนับของเด็กคุณพ่อปรุงบัณฑิตนำความเป็นกุศลถวายให้พระองค์เป็นคำสั่งด่วนที่สุดให้โยมแต่งตัวไปทุกถ้ามีโรคคงลำบากเพราะว่าในเดือนสิงหาคมเป็นคำสั่งให้เจ้าคณะศิษย์ก็ทำถวายในเดือนสิงหาแต่เมื่อคืนนี้ได้รับคำสั่งด่วนที่สุดคำสั่งเจ้าว่าให้เจ้าว่า
วัดเย็นบ้านให้ประชาชนหลายและพระภิกษุสงฆ์ให้บำเพ็ญคุณถวายแด่พระองค์ตอนนี้ก็ตั้งพระโพธิที่ปัจจุบันสิทธิ์ฉะนั้นพวกเราทุกคนทุกท่านแต่งตัวไปทุกแล้วหลังจากที่เด็กคุณพ่อพาจะผ่านเสร็จแล้วองค์ท่านจะเป็นประธานนำพิธีวันละพรในพระองค์เป็นคำสั่งของเจ้าว่าด่วนมากและด่วนที่สุดเพราะว่าอยู่ในฐานะช่วยเจ้าว่าได้รับสิทธิ์แต่คำสั่งก็คือขอให้ทุกท่านแจ้งให้มามากที่สุดที่จะมากได้หลังจากแชมเปญแล้วจากบาปผิดแล้วก็คงเป็นองค์ประธานนำจะพิธีถวายที่ถือเป็นถวายในพระองค์ท่านพอเมื่อสารแล้วจะมาเป็นพวกโรคผ่านทางศึกษาบัณฑิตทัพนั้นให้ข่าวคนนี้ไม่ได้เพราะเป็นคำสั่งว่าที่ติดขาดและดำเนินที่สุดก็ให้อยู่ทุกท่านแจ้งทั่วกันมากที่สุดที่จะมาได้ก็ต้องไปพอได้ทราบอันนี้ก็ต้องสื่อดีกว่ามีเพียงแบบนี้ต้องแต่ทุกเรื่องมาให้เยอะที่สุดโดยพ่อมันมีประธานในพิธีการท่านไปทำตามบอกกันต่อไปเยอะไปทุกอันนี้มีคำสั่งด่วนนี้ทางยืนลงไปคงยังเราจะทำไม่ได้คำสั่งเจ้าว่าติดขัดพ่ออันนี้ทำยามเป้าหมายเยอะที่สุดพ่อพวกเราเลยส่งไปพระพรเอาไว้พิธีแบบที่นานๆเนี่ยนั่นจะพลาดไม่ได้จะพลาดกำลังเป็นคำสั่งเจ้าว่าไม่ได้เป็นความไม่ทราบกันไปโอเคเลยพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เสงี่ยมจันทศิริพระเดชพระคุณสมเด็จพุทธโฆษาจารย์วีระพัฒจารีและพระเดชพระคุณพระมงคลเทพโมรีสุพจน์โชติปาโดได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วกลับขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกๆรูปนะครับแล้วก็ขอเจริญพรคุณโยมลำดับต่อไปจะได้กราบลาพระ Lastly, memories making ceremony in friends of the best benefactors has completed successfully by on behalf of the most honorable Dr. Pramukhoratna Vithe, like to explain great gratitude to the most honorable presidents of the ceremony, Professor Dr. Pramukhoratna and all Mahasangha over here. อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ครับก็ขอประกาศประเรียนพระสงฆ์เพื่อทราบนะครับประหลัดที่รับอยู่ในห้องอุโบสถนะครับเมื่อออกไปแล้วจะได้รับเครื่องดื่มทางที่ทางวัดได้จัดเตรียมถวายนะครับในส่วนพระธรรมทูตที่ประชุมอยู่ในห้องประชุมศาลาพระบรมชนมนีก็จะ
มีการถวายทายทานหน้าที่นำโดยนะครับนี่เป็นข่าวแจ้งจากพระคุณนะครับในการนี้เป็นคุณศาสตราจารย์ดร.พรหมบัณฑิตจะได้พระรัตนตรัย 45 ปี แห่งศรัทธาส่องแสงทำรำงามตาแดนไกล วัดมงคลรัตนารามยิ่งใหญ่ เป็นดวงใจของชาวไทยในอเมริกา 45 ปีที่ส่องแสงแห่งศรัทธาเป็นที่พึ่งพาของสาธุชนทั่วลา วัดมงคลรัตนารามงามสง่าส่วนรวมศรัทธายุทธประชาทุกคนแม่น้ำปาม5306งามเด่นเมืองแทมป้าเป็นดังร่มเย็นแห่งกุศลรัฐฟลอริดาเรืองรองห้องกมลพุทธธรรมดลใจผู้คนทั่วแดนไกลเมตตาธรรมหล่อเลี้ยงหัวใจรวมพลังศรัทธาทาให้ยิ่งใหญ่วัดมงคลรัตนารามงามเหลือเกิน45 ปีดำสร้างบุญยิ่งใหญ่เป็นประทีปทองส่องทางหัวใจให้คนไทยและคนไกลได้พึ่งธรรมเสียสมาธิปัญญานำชีวิตเป็นแสงสว่างส่องจิตทุกเช้าค่ำพระไตรรัตน์เป็นชัดชัยประจำหล่อเลี้ยงทำคำจุนโลกเรื่อยมาพระมงคลเพลบโมลีศรีศาสนารวมศรัทธามหาชนทั่วทิศาสุพจน์โชติปาโลผู้เมตตาสร้างคุณค่าภาพุทธธรรมรุ่งเรืองหลวงพ่อปกผู้อบอ้อมและอารีรวมสร้างวัดแห่งนี้จนรุ่งเรืองจากวันแรกสู่วันนี้อันเฟื่องฟูเป็นความภูมิใจของไทยทุกแดนดินอุโบสถงดงามเด่นเป็นมิ่งขวัญพระมหามุนีคุ้มครองทุกแห่งถิ่นพระพุทธมงคลรักเรื่องร้องธานินเป็นที่พึ่งแห่งชีวิตทั้งไกลไกลโรงเรียนพุทธศิลป์สร้างเยาวชนสืบสานผลวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่
ดนตรีนาฏศิลป์วินไลปลูกต้นกล้าแห่งหัวใจให้เติบโตจิตอาสาร่วมแรงด้วยศรัทธาอาหารไทยเลื่องลือไกลทั่วโลกโตผู้คนต่างชาติกันมาสัมผัสไมตรีโอบโยงสุขใจโสมันนัดด้วยน้ำใจไทยงดงามวัดมงคลรัตนนานารามงามเหลือเกิน45 ปีดำสร้างความดีงามเป็นศูนย์รวมดวงใจใต้ร่มธรรมสืบอดคำพระศาสดาตลอดไปประทีปทองส่องสว่างนำทางจิตทั่วทุกทิศคิดพูดทำด้วยใจใสพระไตรรัตน์เป็นชัดชัยคุ้มครองไทยและชาวโลกทั้งไกลไกลปราบนานเธอ45 ปีแห่งศรัทธาวัดมงคลรัตนารามงามสง่าคู่พระพุทธศาสนาตราบนานเธอ